เจ้าเรียกเจ้ามีก็ศรัทธาวัดไฟหินเนาะก็ได้สูญเสียศรัทธาวัดไฟหินไปแม่นิดเนาะก็เป็นมะเร็งมั่งเห็นแม่ว่างั้นนะก็อุปถัมภ์วัดสะสงฆ์สามเณรเนาะใส่บาตรลูกพระลูกเนนเจ้าทุกวันนี้เช้าก็จะไปบวชเนาะที่วัดประแดง6 โมงเช้าก็จะส่งแม่พรุ่งนี้เนาะเจ้าแม่นิดแม่ก็ศรัทธาในพุทธศาสนาเนาะไตรบาตรถวายภัตตาหารเช้าเนาะอืมเข้าวัดเจ้าเข้าวาวันพระวันศีลวันสำคัญเจ้าก็ลูกภัยได้มาเบียดเบียนแม่ก็ตะวาก็เห็นตุลุงตุกโตบอกว่ามีศรัทธาได้เสียไปเนาะก็เลยถามตุลุงหนุ่มแต่ว่าตอนมื้อแดงก็หันพระอาจารย์เจ้าวาดนำโดยหันพระอาจารย์เจ้าวาดเนาะประธานสงฆ์เจ้าภาพตัวเนาะองค์เทศน์อาจารย์พระครูโอปอกะพระอาจารย์พระครูสมุทิรเศรษฐ์เนาะชื่อเต็มๆจะชื่ออย่างก่อนไผพระครูปอพระครูสมุทิรเชษฐ์พระครูสมุททีีรละเทศเชษฐ์เจ้าทีละทีละเชษหรือว่าทีละเทศธีรเชษฐ์อ๋อที่เป็นหนังเนาะจำผิดจำถูกนี่แล้วเป็นแปดเก่งเรื่องเป็นแปดทำชัดเจนมีแบบกับการประชาสัมพันธ์เจ้าเดี๋ยวนึกออกเลยบอกเนาะ กำลังไปนึกเนี่ยแต่มันนึกได้อันเดียวเนาะมันไม่ว่าเตรียมมามันจะไม่เลิกเลย เอาดูแป๊บหนึ่งก็ได้เนาะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเนาะเปิดประตูเนี่ยเจ้ามีหลายคนชอบจากสมัครนะคือคิดของถูกของเนาะเดี๋ยวนะเจ้าเป็นวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ22เนาะสองเอาสองตัวสองดักกี้วันที่30 เมษาก็มีสืบชะตาวัดป่าพร้าวนอกเนาะปลาเป้าหน่อวิโน เจ้าตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปเนอะ เจ้าเท่าที่จำได้ไปก่อนเนาะเจ้าเพราะว่า
พอดีหนังสือประชุมคณะสงฆ์จังหวัดถวายหลวงพ่อวัดบางสิงคำไปเนาะก็เลยไม่มีปากกระตือนดู อืมวัดสายหินเก็บเต็นท์หมดหรือยัง ไปเห็นตะวาก็เก็บหมดแล้วเนาะ อ๋อเก็บหมดเลยเนาะ ศรัทธาก็มาช่วยกันหลายเนาะ อืม พระสงฆ์สามเณรพระเถระ ก็ต้อง ส่วน ข ให อ ญ่ บคุณเจ้าวัดสายหินด้วยและเจ้าตีมาช่วยกันเด้อเจ้าเนาะ เจ้า ส่วนแรงห่วมใจมาช่วยกันสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะเจ้า จะเป็นใจกันแทบดีศรัทธาเนาะ ก็ช่วยกันหลายมันก็ม่วนเนาะ เจ้า ตามโบราณว่านะยากคนเดียวหิมตายช่วยกันหลายเป็นเล่นเนาะก็เก็บประมาณสักชั่วโมงมั้งชั่วโมงครึ่งเนี่ย ก็แล้วเนาะ เจ้า ก็พักแล้วตอนเย็นก็อาจารย์พระครูปอก็นิมนต์พระสงฆ์สามเณรได้คารวะเนาะอาจารย์พระครูสมุวิศววรกิจโจโมหิตาสักการะคารวะเนาะเจ้าในตอนมื้อแรง6 โมงมื้อแรงตะวันนะ เจ้า เจ้าอาจารย์พระครูสมุวิศววรกิจโจท่านเจ้าวาดก็ให้โอวาทเนาะ ก็ขอบพระคุณพระสงฆ์สามเณรเนาะที่ได้ช่วยงาน รู้ยัง เจ้า ผมนึกว่าเต็นท์ยังมีชั้นอยู่นี่นะ เต้น1 หลัง 2 หลัง 3 หลัง 4 หลัง ประมาณ5 หลังมั้ง อืม ก็โต๊ะเก้าอี้ก็โต๊ะชาวบ้านเลยเนาะมันก็อันเดียวกันน่ะเนาะ เจ้า โต๊ะวางลงทานนะครับวางกับข้าวกับปลาแล้วก็เต็นท์เนาะก็ติดกันนะวัดกับบ้านเนาะ ครูบาอาจารย์วัดไหนก็มีประชาสัมพันธ์ก็บอกมาได้เนาะบางพระอาจารย์ก็บอกว่ามีวิทยุมีกระบอกเสียงก็บอกมาได้เนอะครับเนาะจะเป็นสปอร์ตมาก็ได้จะมีหนังสือมาที่ท่านผอ.สถานีก็ได้เนาะฝากท่านสมัครมาก็ได้เนาะ แต่ถ้าทำสปอร์ตมาก็ยิ่งดีได้อย่างไอ้เกษตรเพื่อสำลีเนาะมันก็ทำสปอร์ตมาเพราะวันนั้นมาก่อนไอ้เกษตรเพื่อสำลี เมื่อวานกะนี่บอกหันเอาคนนักอะ เจ้ามาเอา ไม่แน่ใจฮะคนนักกันเนาะแต่ก่อนนั่นก็เจอที่วัดประแดงเนาะ ส่วนใหญ่จะไปอ่านข่าวหรือว่าไปที่วัดตาแดงเดียวนะ สนทนาธรรมกับหลวงพ่อบ้างแล้วก็คณะสงฆ์พ่องแล้วก็เกี่ยวกับวิทยุตัวหน้า อืม วิทยุที่วัดประแดงก็มีนะ จ้าเขียนไปอ่านข่าวอยู่ตรงเนี้ยตลอดบางทีกะผู้เรื่องพระพุทธศาสนาท่องตำเน่เรารักไปไหนเราไปรับเห็นแล้วก็ มาได้ไปด้วย
ทั่วเวลาดักปิ้ง ก็ฟังจากธรรมะ ยิบอ่อนหรือว่าเป็นลาบเวลาอีก ถ้าจะรับก็จะบอกไว้ค่ะเนาะ ถ้าบอกไว้ก็จะบอกไว้กันเนาะ จ้า ครับ สมัครมาพุทธประวัติวันนี้วันเสาร์นี่อยู่กัน2-3 คนเนี่ยนะ นะ ช่วงพุทธประวัติ ชาติบุพพิยเถราประธานที่ 8 ว่าด้วยผลแห่งการถวายดอกมะลิ ครั้งเมื่อพระผู้มีพระภาคพระนามว่าปาทุมุตตละผู้มีพระยศใหญ่ปรินิพพานนานแล้ว เราได้เอาผอบอันเต็มด้วยดอกไม้ไปบูชาพระสรีระเรายังจิตให้เลื่อมใสในบุญกรรมนั้นแล้วไปสู่สวรรค์ชั้นนิมาลดีเราถึงจะไปสู่ยังเทวโลกยังประพฤติบุญกรรมอยู่ฝนดอกไม้ตกจากฟากฟ้าเพื่อเราตลอดกาลทั้งปวงเราสมภพในมนุษย์ก็เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ในอัตภาพนั้นฝนดอกโกสุมะตกลงมาเพื่อเราทุกเมื่อเพราะอำนาจที่เราเอาดอกไม้บูชาที่พระกายของพระพุทธเจ้าผู้ทรงเห็นเหตุทั้งปวงนี้เป็นความเกิดครั้งสุดท้ายของเราพบที่สุดกำลังเป็นไปถึงทุกวันนี้ฝนดอกไม้ก็ตกลงมาเพื่อเราทุกเวลาในกับที่แสนแต่กับนี้เราเอาดอกไม้บูชาด้วยการบูชาเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการบูชาพระสรีระเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วพระพุทธศาสนาได้ทำสำเร็จแล้วถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ามีนามว่าอะไร คนไหนตอบได้ตอบอะไรเจ้า เอาตอบมา เลยนี่ไง ญาติโยมเนอะ153 226-058โทรเข้ามาว่าพระพุทธเจ้าที่เปิ้นสักการะบูชานั้นน่ะมีพระนามว่าอันหยัง เจ้า มีชื่อว่าอย่างไรเอาง่ายๆเนาะเอากำเมืองเขาเนี่ย เจ้า ตรงนั้นมีชื่อว่าอย่างแม่บุญถ้าเกิดความได้ก็ได้ไปตอบได้ก็ได้ตอบมาเลยว่าพระพุทธเจ้าที่นามที่เปิ้นองค์ที่เปิ้นบูชาเนี่ยพระโพธิสัตว์เจ้าทรงเอาดอกไม้บูชาเนี่ยมีชื่อว่าหยังเอานามทรงพระนามว่าอะไรมันจะเข้าใจยากนะว่าพระพุทธเจ้าองค์นั้นก็ชื่อหยัง เจ้า ได้ก็ป่ะ ตอบเกลือคำตอบเกลือเนาะ ตอบเกลือเขาอยากโยมตอบก่อนเปิดราคาคนฟังตอบก่อนมาไปมาแล้วใช่ไหมมาละจ้าพี่กรณ์จำไม่ได้หมดจำได้ว่าโลกุตละอันน่ะใจแค่นี้จ้ะจำไม่ได้หมดเนาะพี่กรณ์จำไม่ได้หมดอาจารย์ในร้านท่านสมัครอ่านรอบเดียวรอบเดียวยาวเป็น4 วาจำได้แค่นี้จ้ะไม่ยาวนะแม่1 2 3หมดแล้วมี4 ตัวบ่ได้มี4 ตัวบ่ได้ชื่อเปิ้นน้อยเดียว
ชื่อเปิ้นมายาว 1 ชื่อเปิ้นมา 2 3 เนาะ 4 จ้าจำได้แค่นั้น จำได้แต่ว่าพระพุทธเจ้า เออ เอ้าจะต้อง เพิ่นเลยชอบแถม แม่บูนมาเลยแม่บูนสู้เขาแม่บูนวันนี้ เออ เนี่ยอันก็น่าสมบูรณ์ก็จันปานที่ชอบแต่สมัครถามแล้วเราก็ไปแย้งเพื่อตลอดคำถามยาวไป4 ว่า 5 ว่าคำตอบน้อยเดียว พ่อแหนนตอบมาก็ได้เนอะพ่อแหนนพ่อจันสมบูรณ์เนาะโอ้บ่ได้ปากกันมันแต่ อืม ตอบมาก็ได้เนอะพ่อแหนนเนอะโทรมาก็ได้เนอะพ่อแหนนเนอะ วันนั้นก็มาเป็นอาจารย์ด้านปีหรอก แก เจ้า เออ ถึงว่าปีอันขึ้นทำเหมือนต่างเพิ่นก็เลยมาช่วย วันนั้นน้องก็ติดงานเดี๋ยวนั่นแหละว่าจะไปก็มาติดงาน มันขายแล้วไปดู มันก็มาติดงานสวยเพราะว่างานคนหล่อแต่งหนังพระ เจ้าสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าจะเดาเอาเถอะ เจ้า ที่ชัดโอ้ที่ชัดไม่ใช่ยังเดาเอานะ อันนี้คือ แม่บุญ ไอ้นี่ โอ้ที่ชัด แม่บุญว่าพระโพธิสัตว์นี่เนาะ แม่แน่ ยายพรกะ ชื่อพรหรืออ่ะ ยายพรสุมาเถอะยายพรก็มาเสียงไก่เอาไก่ไม้แล้วไปอ่ะยายพรเอาไก่โทรศัพท์แล้วไปเนาะ ก็เอาที่อื่นเนี่ยนะ ยายพรตอบว่าโพธิสัตว์นี่เนาะ รักแม่นะจ๊ะเดาเอา ล่างว่าแม่นะกะเดาเอา จ้า แต่เดี๋ยวฟังคำตอบหน่อยยายพร ล่างว่าแม่น ก่อนล่างว่า ก็ล่างว่าไอ้เหรอ ก็แสดงว่ายังบ่มั่นใจก็แสดงว่ายังบ่มั่นใจ ดาว100%ขอล่างว่า อืม ยายพรม่วนดีนะยายพรตอบ คนอื่นแล้วเจ้าใครจะตอบเจ้า จะตอบ ตอบไม่ได้ ตอบมาแถมเนอร์ มีชีวิตเลยชีวิตลงตอบแล้วเจ้า แม่สูพิษแม่บุญ พี่สารีพี่ตองเจ้าเป็นสมศรีลูกวัด สีรุ่งวัดป้าสุรี เลือดพลอย แม่พลอยแม่หลวง7 ยอดถ้ามีให้ตอบให้จะตอบปัทุมุตระเลยเจ้า พี่หมายตอบมาแล้วเนอะว่าพระพุทธเจ้าเปิ้นชื่อว่าปัทุมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้า ว่าโธ่องค์ที่เจ้าใดนี่ ผมว่าเป็นที่ตั้นใด เจ้าใดเนี่ยโมสังโฆปัทุมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่นะโอ้ไปทำไก่เยอะเนอะกว่าที่จะมาถึงพระโคตมะโคดมที่เฮาถือศาสนานี้นะ นี่ผมก็พยายามมาตัวข้าเจ้าก็เจอเนอะแต่มันจะถูกบ่ถูกนี่ก็บ่รับรอง บอกว่ากันนะอ้อ เจ้า โห จะรีบป้อน มัทธุมัทละ หลวงตากฤษ ไปแล้วมัทธุมัทละอาจารย์โจพิสมัย
ตาสิห หล ล ว ว ง งตาสิจากเชียงดาว เออ คุณผู้ฟังท่านไหนจะตอบเชิญเลยเจ้า มาเลยเนอะ นี่เหรอปีตอบว่าไหน ผมโดยปีนะคะเออโดยปีดีกว่าเอาปอพิษไงเออ ก็ไปรับใจความเมื่อหรอ เขาจับใจความได้อยู่ลูกเขาว่าเขาปอพิษละแน่ละ ว่าด้วยผลแห่งการถวายดอกมะลิเมื่อพระผู้มีพระภาคพระนามว่าปาทุมุตละ บอกตึงว่าเลี้ยว ได้ไป1 คะแนน ได้เป็น1 คะแนนเอาคน1เนาะ2 คนเขา3 คนหลวงตา เอา3 คนหลวงตาได้ละ ข้อที่2 นิมนต์ข้อต่อไปครับ ประวัติพระปาทุมุตละพระพุทธเจ้าประสูติเป็นพระปาทุมุตละราชกุมารในราชวงศ์กษัตริย์แห่งหังสาวดีนคร พระราชบิดาทรงพระนามว่าพระเจ้าอานันทะและพระราชมารดาทรงพระนามว่าพระนางสุชาดาเทวี พระปะทุมมุตละราชกุมารทรงพระเกษมสำราญอยู่10,000 ปีในปราสาท3 หลัง ชื่อนรวาหนะ ยะสาวาหนะ และวสาวัตตี มีพระมเหสีพระนามว่าสุทัตตาเทวี ทรงมีสนมนารีแวดล้อมเป็นบริวาร หน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสน120,000 นาง ถามว่าพระมเหสีพระนามว่าอะไร สุชาดา ที่มีบริวารแวดล้อมหน่วย10 ร้อยพัน สุชาดา 120,000 นาง น้องว่าเดี๋ยวคืออยากโยมเนอะอยากโยมก็ตอบก่อนนอไปจะเข้าใจนอว่า พระมเหสีพระนามว่าอะไรที่มีสนมนา จ้า รี ตามน้องไหมจ้า พี่กรณ์ พระนางสุชาดาจ้ะ พระนางสุชาดาอีเนาะ อันนี้ คำถามมันยาวเกินอ่ะ อันนั้น พระนางสุชาดานี่เป็นพระมารดา แต่ที่ถามนี่เป็นอันน่ะเขาเรียกว่าเป็น ผมว่าชื่อ มเห ผม สี ว่าผมว่าพระนางสุภัททาเทวี ไม่รู้นะนี่ผมเดาเอานะ มันน่าเกินใจฟังเหมือนตันอ่ะ อ้าว ศาสตร์คณะประชาติห้องจำไม่ได้สักอันอ่ะ กำลังจำไม่ได้สักอันอ่ะ ประสาทน้ำท่าว่ามันละ พี่กรณ์จ้ะอาจารย์จะมาอ่านให้ฟังอีกรอบได้ไหม เจ้า พระปาทุมุตละพระพุทธเจ้า
ประสูติเป็นพระปะโทมุตระราชกุมารในราชวงศ์กษัตริย์ แห่งหังสาวดีนคร พระราชบิดาทรงพระนามว่าพระเจ้าอานันทะ และพระราชมารดาทรงพระนามว่าพระนางสุชาดาเทวี พระปะโทมุตระราชกุมารทรงเกษมสำราญอยู่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นปี ในปราสาทสามหลังชื่อว่านรวาหนะ ยะสวาหนะ และวสาวัตตี มีพระมเหสี พระนามว่าสุทัศดาเทวี ทรง แล้ว มี คำตอบอยู่ตรงเนี้ยเจ้า ทรงมีสนมนารีแวดล้อมบริวาร พัดดาวเทวี หน่วยสิบร้อย จำได้แล้ว สุ หนึ่ง ทัศดา แส เท น วี 20,000 นาง เราจะอ่านต่อละมันยาว สุหัส เออ จำได้ละนั่นแหละอยากรู้ตรงนี้จ้ะจำชื่อไม่ได้ ตัวปีนะตัวปีแถ สุ มล่า หัส เด้อ ดาหรือว่าสุหัตตานะไหม ฮะ ที่หูอ่ะเนาะแต่ คนตัวเก้าเป็นต้นนานนะ เออ ไม่ตัวนี้ตัวนิ้วเดียวอ่ะ เดี๋ยว ตัวนี้เดียว ขยายก็บ่ได้อะ สุทัศดาเทวี บอกว่าตัวนี้นะบอกว่า ผู้หญิงน่าจะเป็น เทวี หัตดาเนาะ เจ้าสุทัศดาเทวีนะคะ ไม่มีตาเนาะแม่เนาะผู้หญิงน่าจะเป็นดาเนาะ สุทัศดาค่ะ เจ้า ตัวน้อยเดียวแม่ ตัว ตัวน้อยค่ะโอ้โห พ่อมดดำเลยก็ สุทัศดาสุทัศดา เอาตามแน่เนาะ ตัวหนังสือเฮาเส้นผมนะแม่ ตามที่ท่านสมัครอ่านนะคะสุทัศดานั้นแม่เพิ่นเนาะเจ้า ที่เป็นคนแม่ดอก อันนี้เป็นเมียที่สุทัศดาเนี่ยเจ้า นี่เป็นไม่มีสี ไม่ได้เป็นเมียนะเป็นพระมเหสีว่ะ เอามา เป็ เห็ น น ไม่ สิ มีสี ถ้าเป็นเมียนี่เรียกว่าอะไรนะ เอาเมียมึงก็คือนั่นแหละ ไม่เป็น อย่า ศัพ ส ท์ มัคร ศัพท์แล้วนะศัพท์อันเนี้ย เออ ศัพท์พระราชา ก็ไม่เห็นสีอ่ะ เอสีก็เมียเปิดนั่นแหละ ในนี้ไม่เห็นเขียนไว้นะ มีพระมเหสีพระนามว่าสุทัศดาเทวี ขอนั่นนะกะอันนี้แหละคือ เมี เมี ย ย เป็นนั่นแหละ อารวาสอ่ะ มี อันนี้เปิดเป็นคณะ มีสนมนี่เป็นลูกน้องหรือว่ามีบริวารหรือว่าจะไงครับ สนมนี่เป็นบริวารครับผม ครับ เจ้าเอ้ย หน่วยสิบ เดี๋ยวจะไปยืดเป็นยาคืนละ 120,000 นาง โอ้ไปอยู่กันยังไงเนาะรักแท้รักว่า ก็ได้ แม่นแล้วครับ มีพระมเหสีพระนามว่าสุทัศดาเทวีเนาะ เจ้าเฮ้ยพอต่อไปปะ ไปต่อเถอะจะโอ้ขี้หัวได้ยังไม่ทำสมาธิยากกว่าต้องมาไข้หัวแต่ว่า พระสารีบุตรนิพพานที่ใด งอระเบียงบ้าน ขอห้องที่เกิด ขอห้องรับแขก กอห้องครัว พระสารีบุตรนิพพานที่ใด ห้องที่เปิดเกิดออกไปอ้าวอัน ที่ นี้ แม่ เนี่ย ฉันไปขอ
อันนี้ นะ ง่าย อันนี้ง่ายแสนจะง่ายแล้วเอาไป ท่านสมัครเล่นเอางงมาก่อนอ่ะ เอาพอจะตัวอาตมาวันนี้นะข้อนี้เหมือนยังไงเจ้า ห้องที่เปิ้นพอละเอาคือญาติโยมคนบ้อง เจ้า ตัวท่านตัวในรักเนอ เจ้า ได้บุญ เจ้าตัวใน มาเนาะแม่บุญเมื่อวานใช่แม่บุญเนาะ เจ้า นั่งกงกเหมือนกับอันลุงหน่วย อย่างโกง อันที่นั่งห้ามใจอย่างอ่ะ สมัครแป๊บเดียวหายเชฟไหนก็บุบตัวมา ที่ว่าอย่างอาจารย์สมัคร เจ้า ได้บุญกันให้หน่วยเนี่ยกว่าโต๊ะหาง ก็ไปไหนนะเห็นนั่งกงกมันได้ไปไหนนะก็นึกว่ามาพอทางฟ้อนก็นึกว่ามา ตา กั ม บ จ้าตามจานในรักจ้าจานสมัครไปว่าแม่บุญนั่งกบงกเพิ่นถ่ายรูปส่งมาให้พองามออก พี่กรณ์เห็นอาจารย์สมัครเหมือนกับวิ่งอ่ะเขาใช้อะไรเปล่า วิ่งไปวิ่งมาตำนั้นนะพี่กรณ์ได้ดูหน่อยนึงทำงานเลยมันก็ได้ดูเต็มที่จะได้อนุโมทนาบุญด้วยจ้ะ เจ้าเนี่ยว่างก็รับชมที่บ้านก็ได้เนาะถ่ายทอดตลอดเนาะ053-226-058ภาษาลิบุตรปรินิพพานที่ใดที่ง่ายๆก็คือที่แม่ป่นไปรักพ่อมีพระอินทร์เนาะอินทร์ป่นมาดูจ้ะกับไผ่หลายท่านก็เรียนที่เป่นลงมาดูแล้ว อาจารย์แล้วหมายถาม แล้วก็อาจารย์ลิบูตเปิ้นหัวแม่เปิ้นก็ละแอบดูอะไรสวดจิโสได้ฟังเนาะ ครับ อันนั้นจับได้อยู่แต่เปิ้นได้ฟังแล้วก็ คือแม่ไปหอนหรอกที่แรกแม่ เปิ้นหัน แม่ระยิบระยับเนี่ยเป็นไผ่ แม่ ไผ่ ก็คือพระอินทร์เนาะ พระอินทร์โอ้แล้วพระอินทร์กับลูกเนี่ยฝ่ายใหญ่กว่ากันคนบอกว่าพระอินทร์เนี่ยเหมาะสามเณรองค์หนึ่งส่วนว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนตู้เจ้าอาวาสโอ้ลูกแม่ขนาดนั้นเลยค่ะแล้วก็ไปดูเทพมาแถมพรหมมาแถมแล้วพรหมเนี่ยลูกก็เปิ้นฝ่ายใหญ่เปิ้นเหมือนกับเด็กวัดเด็กพระพรหมเหมือนกับเด็กวัดแล้วก็ส่วนเฮาเนี่ยก็เหมือนเจ้าวัดเหมือนดูเอี้ยนนะในประวัติจริงๆเนี่ยนะมีเทพแล้วก็มีไผ่แถมคนตัวสี่ท่านด้วยกันเต้าตังสี่แถมเต้าจตุโลกบาลตังสี่อันนี้อาจจะผิดถูกไปสุมาอภัยเนอะเพราะว่ามันจะเหมือนแล้วเนาะอย่างข้าเจ้าเรียนมาเหมือนจับไม่ได้แต่รู้ว่าแม่เพิ่นแอบดูแม่เพิ่นไปอันอย่างเราเหลือมีแสงรัศมีเรื่องเราไม่เหี่ยวหาลูกเอามันอย่างห้องลูกเขาหั่นเนี่ยเอาปก็เลยไล่ถามว่าป่ออุปติสาจ๋าอันนี้เป็นถอยล่ำเหลือมาหาลูกเนี่ยแจ้งแว่นไว้
มันจะมีอย่างนี้นะเท่าที่ศึกษามาเนาะ จะถ้าอย่างภาษาเลยดูดเปิ้นหูพวกเลยสวดที่ปีสองให้แม่เปิ้นฟังแม่เปิ้นก็เลยบรรลุโสดาบันเลยเนาะ ลูกโสดาบัน จะ เพิ่นก็บอกว่าเปิ้นได้แทนค่าน้ำนมแล้ว อืม เพิ่นก็เลยปรินิพพาน ตอนแรกเนี่ยเปิ้นมาได้นับถือหรอกนับถือพุทธศาสนาเลย มาได้นั นั บบ ถื ถื อ ออย่างอื่นเจ้าน างสาลีเนี่ยมาได้นับถือแต่แม่ลูกจะเป็นอรหันต์ถึง7 องค์อ่ะ เจ้า ลูกเป็นอรหันต์7 องค์บ่เคยนับถือเลย มาเขาเล่าจัดเมินไหนมีให้ตอบบ้างไหม ก็มีไป1 เฮา 2 เฮา 3 เฮา มีแม่บูนเหียปิกรเหีย อันนี้นี่เป็นฟังให้แต่ว่า 1 เฮา 2 เฮา 3 เฮาได้กันเนาะ สวัสดีเจ้า สงสัยอย่างที่บ้านเนาะ โยงใต้โยงใต้เห็นท่านหนึ่ง หลวงพ่อ แม่นแล้วที่โยมพูดหมายว่านะ นมัสการหลวงตา ปรินิพพานที่บ้านน่ะ ปรินิพพานที่บ้านนะเนาะหลวงตาเนาะ ถ้าอย่าเพิ่งรับเพิ่งนอนเนอะเห็นบื้อแต่ไอ้อ้ออยู่นะ หมดแล้วกันคำถาม นี่ละ โอ้ เยอะแล้ว 4 ทุ่ม 39แล้ว เยอะแล้วกัน โอ้ อืม พระสารีบุตรนิพพานที่ห้องที่เกิด แม่นหู ชื่อเดิมอุปติสสถานที่เกิดนารันทาสถานที่บวชวัดเวรุวันมหาวิหาร วิธีบวชเอหิภิกขุอุปสัมปทา สถานที่ถ้ำสุกรสุการะชาดา ก่อนถึงพระมูลคันธกุติ บนบรรลุธรรมเขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์ตำแหน่งพระอัครสาวกเบื้องขวา เอกทัคคะผู้มีปัญญามากอาจารย์ชื่อพระอัจฉริเถระนิพพานวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 ก่อนพุทธปรินิพพาน สถานที่ท่านเกิดนารันทาชานะเดิม ชาวเมืองนารันทาแคว้นมคธ นามบิดานายวังคันตะพาม นามพระนามารดานางสาลีพามมณีวรรณะเดิมพามการศึกษาจบพระเวทสถานที่ลำลึกถ้ำสุกระชาดาก่อนถึงพระมูลคันธกุติบนเขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์นารันทาบ้านเกิดนิพพานของพระสารีบุตร จะได้ข้อก่อนหรือว่าใดก็ต่อเชื่อ พระสารีบุตรเป็นภิกษุชาวอินเดียเป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระพุทธโคดมได้การยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งปวงในด้านสติปัญญานอกจากนี้พระสารีบุตรยังมีคุณธรรมในด้านความกตัญญูและการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่พุทธศาสนาอีกด้วยจึงมียกย่องภิกษุนี้ว่าเป็นธรรมเสนาบดีคู่กับพระพุทธเจ้าท่านเกิดเมื่อพศ24
เสียชีวิตเมื่อพศ60บิดามารดาชาลิพี่น้องพระเลวตะการศึกษาจบพระเวทชื่อเดิมอุปติสสะชาวเมืองนารันทาแคว้นมคธถามว่าท่านทัสสารีบุตรเกิดพศใดพศ24เอาตัวสี่นั่นนะ และเสียชีวิตพศใดพศ เกิดพศ24และท่านเสียชีวิตมรณภาพปีพศใด60จ้าครับตามนั้นแหละ60แล้วอายุรวมได้เท่าใด24อายุ120 ปี120 ปีจ้า24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165 166 167 168 169 170 171 172 173 174 175 176 177
เอานับเลยเม่นว่าหน้าไหม120 ปีอ่ะมาถึงแกอายุน้อยที่สุดแกน่าจะเป็นท่านอนแหละแม่นก่อนเนนถ้านอนไร้เปล่า น่าจะไม่ละ นอนนี่มาถึงเจ้าภาษาลิบูดมาถึง44 ปีนี่ อืม อายุน้อยจังฮัลโหล พี่กรณ์จุกอาจารย์สมัครเล่นมาได้พี่กรณ์ไม่รู้หรอก ก็กำลังบอกเลย อยากให้อาจารย์นับไง คุณผู้ฟังถ้าเลยจะตอบถึงตอบมันได้เลยเจ้าข้อสุดท้ายแล้วคำถามพุทธประวัติวันนี้นะเจ้าตอบมันเนอะอาจจะยากไปหน่อยวันนี้นะถ้าบัดตอบจะได้เฉลยนะเจ้าเดี๋ยวจะให้อาจารย์เอาเล่าเจ้านิทานนะเจ้า อายุ44 ปีเนาะ นั่นเหรอ เสียชีวิตเมื่อพศ60เกิดพศ24ก็นับ20 30 40 50 60แล้วก็เพิ่มอีก4ก็เป็น ต่อก้อนปีหนึ่งมันเมินรอดจิฟันเนี่ยเลยได้แล้วเนาะต่อไปก็เป็นช่วงเรานิทานเนาะ เจ้านิทานขอสำเร็จนะเจ้า ครับนิมนต์ครับอาจารย์สมณเณรเอาแล้ว ก็ห่างหายกันไปอาทิตย์หนึ่ง
เพราะอาทิตย์ที่แล้วไม่สามารถดำเนินรายการได้ เพราะว่าเสียงเครื่องมันดังลำวงมันดัง แล้วก็เลิกเที่ยงคืนโอ้บอกไปละเสียงเครื่องกระดังอย่างกระดังมันก็สะดวกที่จะดำเนินรายการได้วันนี้ก็ชดเชยคือศรัทธาญาติโยมต่างหลายที่ได้เล่านิทานวันนี้จะเอาประวัติของหนองสะเลียมนะวันนี้จะเอาประวัติหนองสะเลียมมาเล่าให้ฟังหนองสะเลียมนี่อยู่ที่ไหนอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ถ้าหากว่าศรัทธาญาติโยมตั้งสันป่าตองเปิดได้ฟังทางเฟซทางไลน์ทางโทรศัพท์ก็ดีอาตมาถ้าว่ามันผิดไปอาตมาก็ขอสุมาอภัยในข้อมูลนี้ตัวที่จะตายหนองสะเลียมนี่ป่าไปปล่อยครับปัจจุบันนี้ก็คือสถานที่วัดป่าเจริญธรรมแต่ก่อนเพิ่นมีหนองน้ำเป็นหนองอยู่หั่นเดิมทีนะเพิ่นเรียกว่าหนองแม่ไม้เพราะว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปจะได้เพิ่นห้องหนองแม่ไม้มันมีคำตราบคำแจ้งของแม่ไม้ที่เขาดูถูกดูแคลนเปิ้นสมัยแต่ก่อนนี้สถานที่หนองสะเลียมนั้นเปิ้นว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่เรียกว่าบ้านสีดอนชัยบ้านสีดอนชัยมีตึงวัดมีตึงบ้านหมู่บ้านนั้นหลายหลังคาเรือนหลายร้อยหลังคาเรือนอันนี้จะเอามาเล่าให้ศรัทธาญาติโยมฟังตามนี้นะข้อมูลมันก็อาจจะผิดพลาดไปอันนี้อาตมาก็จำได้ที่เพิ่นเล่าให้ฟังแล้วเอามาเล่าสืบต่อศรัทธาญาติโยมเนาะเพิ่นว่าบ้านสีดอนชัยเนี่ยมีบ้านหลายร้อยหลังคาประกอบอาชีพไห่นาประกอบอาชีพค้าขายประกอบอาชีพอย่างต่างๆในสมัยก่อนๆตามพื้นเพบ้านนอกบ้านนาของเราแล้วก่อนในจำนวนบ้านนั้นน่ะมีบ้านแม่ไม้คนหนึ่งชื่อป้าบัวเขียวป้าบัวเขียวเนี่ยอยู่เพิ่นฮ้องว่าแม่ไม้ถ้าเป็นแม่ไม้เพิ่นฮ้องว่าแม่ไม้ผัวตายแม่ห้างผัวละพี่น้องสุมาเนอะอันนี้เอาตามกำเมืองเอานะแม่ห้างผัวละแม่ไม้ผัวตายเพราะว่าแม่บัวเขียวแม่ไม้ก็คงจะสามีเปิ้นคงจะเสียชีวิตไปแล้วก็อยู่คนเดียวบ่มีลูกบ่มีเต้าอีเปิ้นไว้อีกอันนี้เราจะตัดตอนออกไปก่อนสำหรับเรื่องของแม่ป้าบัวเขียวที่นี้มีอยู่วันหนึ่งซึ่งตรงกับเดือน8เพ็ญหรือว่าเดือนเพ็ญเดือน6ของภาคใต้บ้านเฮาเพราะว่าเดือน8เพ็ญในครั้งนั้นศรัทธาบ้านสีดอนชัยเนี่ยไปได้ป่าไปปะใส่ป่าเยียนหรือว่าปลาไหลตัวใหญ่ขนาดใดมาหัวนะปลาไหลนี่นะตัวใหญ่ขนาดไหนก็บ่ฮู้จนเราบอกว่าคนยับบ่ได้ต้องไปเอาเชือกต้องเอาเชือกหลายๆเส้นเอามามัดมันจะขนาดน้อยฮะ เจ้าบ้านสีดอนชัยเนี่ยก็ไปหูข่าวว่าป่าเยียนอยู่ที่บ้านร้องขุดก็คือสถานที่อำเภอสันป่าตองนั่นนะก็ปากันพี่น้องหลายหมู่บ้าน
ปากันเอาเชือกหลายๆเส้นไปมัดเอาปลาเยียนหรือว่าปลาไหลเนี่ยไปมัดเอาแล้วลากโอ้โหมันจะมองได้บอกว่า ตัวมันคงจะใหญ่มากคือมากันแล้วกันเตอะปากันเอาเชือกหลายๆเส้นมัดคาดแล้วก็ลากกันมาพอลากกันมานั้นก็เป็นเกิดฝนตกฟ้าห้องย่ำขี้เปอะขี้โล กันไปก็ในจำนวนนั้นแม่บัวเขียวแม่ไม้ที่ว่าไปตะกี้กับแกก็ไปลากตัวเปิ่นนะไปลากตัวเปิ่นเพราะว่าเปิ่นไปลากเปิ่นก็คงจะได้ส่วนแบ่งมาฮื้อพ่องกะยังเก่งกันได้กินสักก้อมสองก้อมก็ยังดีเนาะนี่นะอันนี้ความหวังของแม่บัวเขียวความหวังของแม่ไม้เนี่ยตึกใจไว้นะยังเก่งก็ได้กินสักก้อมสองก้อมก็ยังดีตัวบะเล็กบะเล่นตัวใหญ่ขนาดนี้เอาก็ล่างได้กินตัวเปิ่นป้องกะเนี่ยแกก็ไปลากตัวเปิ่นปากันไปลากมาถึงบ้านศรีดอนชัยพอมาถึงก็มีลุงฝันนี่ก็บอกว่าลุงฝันนี่ก็ถ้าจะบอกแม่บัวเขียวว่าเขียวเฮ้ยนี่เนาะไปสูงปิ๊กไปก่อนไปก็ได้จะเอาแกงไปฮื้อนี่ก็ถ้าจะบ่ายอย่างนี้กะแม่บัวเขียวก็เลยเมื่อบ้านเหียพอเมื่อบ้านเขาก็ปากันปากันโก๊กป่านะปากันโก๊กป่าเย็นเอาใส่หม้อตะใดกับบะเสี่ยงห้องก็แกงใส่นอส้มห้องก็แกงใส่บะนาวสมัยนั้นแกงกะทินี่มันบะหมี่เด้อหรอแกงใส่ส้มบะนาวกันแกกะปากันแกงแล้ว ก็ปากันปั่นตึงบ้านนั่นนะปากันปั่นไปคนก้อมสองก้อมปั่นกันไปแล้วมากึดถึงแม่บัวเขียวโอ้มันบะหมี่แล้วตาบะหมี่ละลุงปานน่ะก็เสียหน้าปวดเสียหน้าอย่างเงี้ยจะได้ดีน้ำแกงพอมีก็ถามหาเหยื่อมันมีแล้วหรอถามหาต้มปลามันมีแล้วนี่เขาเอาไปบ้านไผ่บ้านมันแล้วนี่ แม่บัวเขียวเนี่ยก็ท่าแต่เนออุปกรณ์นี่อย่างใดเนี่ยเนาะว่าจะเอามาส่งเพื่อกันจะเอาแกงมาส่งก็บอกมาต้องหอดประเดียวค่ำก็ค่ำอยากกินข้าวก็อยากเมื่อแม่บัวเขียวท่าอยู่ป่อมาก็มีป้าบุญปอนเนี่ยอันนี้ผมคนหนึ่งป้าบุญปอนก็มาพี่เขียวประเดี๋ยวนี้นะเขาบอกมาเฮ้ยเขามามีอย่างก็กินอีกนี่เนาะปากันกินข้าวเนี่ยปาก็กำลังจะนั่งกินข้าวโอ้ลุงปอนทำถ้วยแกงมาโอ้พี่เขียวเฮ้ยขอสูมาเตอะเนี่ยประเดี๋ยวนี้เหลือแค่น้ำแกงกันเนอะโอ้โธธรรมโมสังโฆปูปะได้อู้กันเป็นมั่นเป็นเมาะว่าจะเอาแกงมาเพื่อค่าอย่างใดบาเดียวนี่เหลือกั้นน้ำแกงเพราะมันมามีเลี้ยวเขาเอาไปกินมดเขาเอาเหยื่อเอาปลาไปกินมดพอปลาตัวแตะตัวว่าเป็นจะได้ว่าเอาไปกินมดได้อย่างไรปลาตัวบะใจน้อยๆปลากันลากเอาเชือกไปลากหลายๆเส้นเอาเชือกไปมัดบอกฮู้สักกี่เส้นไอ้อย่างว่าเหลือก้านน้ำแล้วเอามาฮื้อค่าบอกว่าเนอะขอใจค่าเอามาค่าก็เอามาค่าอย่าปล่อยแล้วเนอะว่าแล้วลุงป่อนนี่ก็ออกบ้านเปิ้นไปเมื่อออกบ้านเปิ้นไปแม่บัวเขียวกับโมธรรมโมสังโฆเขาดูถูกดูแควนกูเป็นแม่ไม้จ้ะนะไป
ป่าเดียวนี่กูเป็นแม่ไม้เขาเนี่ยอย่างอี้กับปูแกเหลือก้านน้ำแกงเอามาให้กูบักกินบักเกินมันละเนี่ยก็เลยหาน้ำแกงลงจานสมัยก่อนเปิ้นแต่งจานบ้านเนาะแล้วเปิ้นแม่บัวเขียวนี่ก็โคตรบักกินบักเกินเลี้ยวบักเข้าแรงเข้าเริงอย่างเลี้ยวหนูดูถูกกูเหลือกันน้ำแกงทรงเพิ่มบัดต้องกินเลี้ยวบักกินเลี้ยวฮะลงไปแล้วก็พร้อมกำสับกำแจงขอให้บ้านนี้พินาศชิบหายขอให้มันมีอันเป็นไปพินาศชิบหาย บ้านโจมเมืองโจมบ้านล่มเมืองโจมเขาดูถูกดูแควนกูล่ำไปกูเจ็บอกเจ็บใจกูการแจ้งแม่ไม้เนี่ยสถาญาติโยมคำแจ้งของแม่ไม้เนี่ยเปิ้นว่าสมัยก่อนอานุภาพมันสูงแม่บัวเขียวว่าเนี่ยอันก็ได้กำสาบกำแจ้งเขาเอาน้ำแกงเนี่ยกว้างลงไปพอหะลงไปตะอันตกเมื่อคืนมากลายเป็นฟ้าห้องฟ้าคางแผ่นดินไหวแผ่นดินคางบ้านถึงบ้านนั้นก็ล่มจมลงไปจนเหลือบ้านแม่ไม้หลังเดียวก็คือบ้านแม่บัวเขียวนั่นนะอันเนี้ยอาตมาก็คัดเอามาจากตำรับตำราที่เปิ้นเล่าไว้ว่าหนองสะเลียมปัจจุบันนี้ของวัดหนองสะเลียมหรือว่าวัดป่าเจริญธรรมปัจจุบันนี้เขาชำรุดทรุดโทรมไปเนอะวัดป่าเจริญธรรมเพราะว่าบ่มีไผจะไปดูแลเปิ้นเนาะประเดี๋ยวนี้น่าอินดูเอาไปเมื่อใดก็ง่อมเงาประเดี๋ยวเป็นหูปปลาเหยียนหูปยังก็ชำรุดทรุดโทรมไปที่วัดป่าเจริญธรรมเนาะแล้วเปิ้นหูปแม่ไม้เอาไว้หูปแม่ไม้เอาไว้ตายหลายปีละเหมือนละไปกับน้องกวางหลานเนี่ยโอ้ประเดี๋ยวลูกสุดโสมไปเนอะประเดี๋ยวนี้บ่มีไฟพอไฟคอยประเดี๋ยวหน้าอินดูอันนี้ก็เป็นประวัติการหนองสะเลียมเนอะเปล่าไปปล่อยเอาปลาไปปล่อยอันนั้นซื้อไปแล้วก็เอาไปปล่อยก็ยังมีน้ำอยู่หรอน้ำมีเนาะน้ำมีก็เลิกเหมือนกันนะถามเจ้าบ้านแถวนั้นเนี่ยปล่อยได้น้ำมีเลิกเลยแล้วก็ตอนนั้นไปวันเสาร์มีการนัดไปไหนการนัดตรงพระโบสถ์นะครับเพิ่นเอามาขายใกล้ๆวัดท่านเลยการงัวนั่นนะการงัวตกพระโบสถ์นั่นนะมีกัดนัดแถวนั้นเนี่ยกัดนัดคนมีกัดงัวกัดควายเราตั้งหันนาบริตัวไป2 เดือนวัดป่าเจริญธรรมนะแล้วก็ผ่านมานะแล้วก็มีหมู่บ้านดอนตันเหมือนกันเนอะแต่ตั้งหันนะงงเลยต้องกวางว่านี่เป็นหมู่บ้านดอนตันเหมือนกันนี่เนาะเดี๋ยวว่ามีกาบ้านเฮาเนาะเห็นว่าตั้งพุ่นก็มีเหมือนกันเนอะมันก็มีกะเนาะมันจึงมีหรอเนี่ยต้นพึ่งเนี่ยเนาะก็มีเหมือนกันเนาะต้นพึ่งเนี่ยต้นพึ่งจังป่าตางก็มีต้นพึ่งจังเหมืองง่าในเมืองก็มีที่หมู่บ้านเหมือนกันต้นพึ่งเวียงหนองร่องนี่ก็มีมันมีหลายที่ต้นพึ่งเหมือนแก้วนี่ก็มีเนี่ย
เอาแล้วเนอะคุณผู้ฟังตอนนี้ลมเนอะ ฮะ ลมแพงแต่ละช่วง5 ทุ่มพอดีลมแพงเจ้า อืม ดูปีฮ้อนตอนนี้ตะเนอะ มันคือกลัวนะ น่ากะ ฮัลโหล เจ้าไม่ลงเนอะ เจ้า ก็ได้ยินนั่นท่านลูกเล่นมาปากวัดเป็นสรุปชื่อส่งจะเติมหาครูบาศรีวิจัยเนาะ นั่นเนาะแม่เฮ้ย ครูบาศรีวิจัยยังอยู่เนาะมีการได้เก่าเนาะ น่ะ เป็น อู้มดี เป็น มันมี เก่า ไป เรียบร้อยแล้วเนาะ น่ะมันมีไปผอไปก้อยอ่ะ จ้ะตอนนั้นไม่ลงมาก็เติมหาครูบาศรีวิจัยน่ะ เนาะ ครูบาชินท่านอยู่เนี่ยโอ้คนหนึ่งยังที่ไหนคนหนึ่งไปแปลงไปสอบเนาะ ครับ ไม่ลองฟังอยู่อันนั้นเนอะแต่ว่าไม่ได้โทรมาได้เจ้า ยินดีไม่ลงเด้อ แต่นมัสการท่านสมัครโอ้ย ยังเลย ฟังท่านสมัครอ่านหนังสือกับมนดี เป็นห้องดอกหยังโกซุ้มเนาะท่านสมัครเป็นห้องโกสมะโกสุมะโกดอกโกซุ้มน่ะฟังว่าดอกโกสุมะมันมีป่ะอ๋อคุณอ่านตั้งโตไงโกสุมะ เจ้านมัสการลูกเนนเนอเจ้า เจ้าแม่ ช่วงนี้ลมแดดเลย ตอนนี้นะ เจ้าว่าคืนนี้ฝนจะตกน่าจะมีฝนเนี่ยแต่ตอนนี้ลมแรงเนาะผมว่าบ้านคุณผู้ฟังลมแรงก็เจ้าช่วงนี้เราจะเข้าสู่รายการของอาหารในเจ้าแม่บุญเนาะแม่บุญนะครับแม่บุญนะเนาะ นี่ได้แม่บุญคนเดียวเนอะ มันเป็นหยังเดี๋ยวพี่จะต่อ เนาะ ได้จ้ะได้จ้ะ ต่อจากนิทานของอาจารย์อรักษ์ก็เป็นช่วงทำกับข้าวนี่กับข้าวกับ เจ้าไปสาเจ้ามาแล้วได้ยินแล้วยัง เจ้าได้ยินแล้ว แม่บุญ ยกกระดิ่งขึ้นดูก่อนเจ้าได้ยินแล้วยังเอาไหม ได้ยินแล้ว เจ้า มีลมแห้งก็แผ่ ลมมันมีเว้ย โอ้น้องมีลมแห้งก็แห้งว่า วันนี้ลมใช่ยัง ลม ให้จะลบก็ตำบลนะ เจ้า ฝนลมฝนก็ถ้าจะมาวันนี้จะแจงยังดี นะวันนี้จะแกงหกแล้วปีใหม่แล้วหลอกเก็บแกงแห้งเลไว้ให้หนาเก็บแกงแห้งเลไว้จะหนักอ่ะไปใส่แกงหกเจ้า โอ้พี่เนาะ เจ้าแกงหกจะเอาแกงเก่ามาโหนะเอาใหม่หมดนะครับเจ้าแกงแห้งเลนี่ฮะละเขาก็ไปซื้อหน่อส้มหน่อซื้อหน่อส้มซื้อผักแคบซื้อบาถั่วบาเขือบาแข้งผักที่ใส่แกงโห่ได้นะเจ้าเอามาใส่ไว้ตามทุกอย่างนั่นนะใส่ถาดเป็นกองใส่ถาดไว้เจ้าแกงเลเอาออกช่องฟรีซมาเอามาอุ่น
เอามาตั้งคือมันละลายแต่น้ำนิดหน่อยมันละลายเนาะตั้งในหม้อไว้ละมันละลายละเขาก็มาใส่ผักไว้เอาน้ำพริกเอาซื้อน้ำพริกไม่ซื้อน้ำพริกแกงเผ็ดเอามาใส่มาคั่วทำไมเนาะน้ำไม่ส้มเราก็ซื้อมาหามาต้มให้มันสุกก่อนต้มมันหายคืนหายขมเจ้าต้มเรียบร้อยละก็ตั้งหม้อขางแล้วก็เอาใส่น้ำมันหน่อยแล้วก็เอาน้ำพริกใส่คั่วจนหอมแล้วก็ผักที่เราใส่ไว้น่ะเอาคั่วมันหอมโยมดีแล้วบอกแล้วก็แกงที่เราซื้อมามีแกงว่าไงแกงเผ็ดแกงจีนน่ะที่เป็นแกงจีนมาใส่นะเอาจีนใส่แล้วก็น้ำส้มใส่คั่วก็น้ำเขาใส่หน่อยผักมันสุกเจ้าสุกก็บอกแล้วแกงเลยที่เราเก็บไว้น่ะเอามาใส่มาสูนคนนี่มันเข้ากันดีแล้วก็ตั้งกิจกรรมเอากระแจงุ้นไว้แล้วเนาะเอางุ้นเส้นมาใส่ตัวเจ้าเส้นใส่หน้าหน่อยลำเนาะเน้นมากงุ้นเส้นก็มากอะเนาะเป็นงุ้นเส้นหน้าลำเนาะวุ้นเส้นนะนักเจ้าเป็นนักลำดีเจ้าแล้วก็อันสุดท้ายก็ชอบพักว่าก็ได้พักที่ฝรั่งก็เป็นก้มแล้วเอาใส่เนาะมันหอมดีเนาะเน้นเนาะจ้าให้มันเปิงมันต้องผักชีอย่างผักชีที่มันเป็นผักชีลาวอ่ะผักชีใบฝอยๆนะคะนู่นเนาะผักชีใบฝอยๆนะคะผักชีฝรั่งก็ไม่ใช่ผักชีที่มีหลังบ้านเราเนี่ยผักชีแบบไหนเนี่ยมีผักชีอย่างแถมมีสัก2 นิ้วเนี่ยผักชีฝรั่งน่ะจ้ะเนาะแม่อย่าเอากลับตัวหน่ะลำดีนะซอยเขาใส่ตัวมันหอมเจ้าซอยเป็นก้มเนี่ยมา2 ข้อมือใช่เอาก็ผักละใส่กลมุ้นก็ใส่กลตื้อมันแห้งเนอะแห้งลำก็ลำหม้อต้องมีนอน้ำแจะหน่อยหม้อเมื่อมาเนี่ยเจ้าแต่กะทิก็มาใส่เอามีแต่แกงเผ็ดไปละแต่กะทิล้ำจ้ะแต่พี่แต้ด้วยเนอะพี่แต้พี่แต้เป็นเม็ดเลยนะใส่ครบใส่ใช่เหมือนลำละต้องเผ็ดพองเจ้าต้องครบใส่พี่แค่หน่อยนะก็ต้องหาตัวน้ำเจ้าน้ำตามันหายใจออกเลยถ้าพี่เม็ดน้อยๆเราใส่แต่มันซ่อหามามันเป็นตัวพักหมดไงถ้าเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ใส่ดุยเม็ดแดงๆใหญ่ๆนะมางามเนาะบางคนเขาครบเอาเป็นเม็ดใหญ่ๆนะแม่ครบว่าถ้าเผ็ดเหมือนกันเนอะเม็ดแดงๆนึกว่ามันแบบเผ็ดป้าฟังออกแค่บุยพักพี่แจ้ก้นสีแก่มันเผ็ดอ่ะเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ๆนี่ก็เผ็ดแดงๆเม็ดไอ้พริกเดือยไก่น่ะต้องเม็ดถูโดน้ำตาไปหยอหมดอ่ะแม่มันเผ็ดมันมากเผ็ดมากเผ็ดมันน้องค่อยเคยมีได้มากเผ็ดกินเผ็ดด้วยออกหูตรงมุ่นๆเนาะบลำละตอนนี้เผ็ดละบลำละชอบกินอย่างอื่นที่มันเผ็ดกันชอบเอางุ้นมากินนะใจเอางุ้นเอาผักเอาไปถั่วเอาแข้งมานะจะมุ่งกับกระลำแหวงเนาะลำจะลุ่มแหวงเนี่ย
ใส่ปลาแข็งนะมาถั่วปลาแขกมาต้องหน้าเขาปลาแขกว่ะมันจังโทษเขาของน้ำปลาแขกเจ้าแค่หมูกับลำมั้งไหมก็หนึ่งนอนเนี่ย จ้ะ เอาละเดี๋ยวละอันน้องใหม่มีอย่างยากนะ มีขนมหวาน เป็นขนมยัง แตงลอดจ้องและแตงลาย โอ้เหมาะล่ะ ก็ กินได้ทอนๆน่ะโต เป็นสลิมเนี่ย น่าจะลิ้นเนาะกะ เนี่ยจ้ะเขาไปซื้อเป็นมานะสลิม แม่เป็นมีขายนะ จ้ะซื้อเป็น มี มา หมดอะจ่องจะลิ้น จะแต่งลายเหตุแกนหนึ่งจะแต่งลายนี่เขาก็มาโบมาทำเนาะเป็นแบบ แล้วน้อยแล้วก็ใส่กระมังเอาไว้ จ้ะ แล้วทีนี้เขาก็ไปตั้งหม้อแล้วก็ตั้งหม้อ กะทิอ่ะ เป็นน้ำกะทิมันอ่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำตาลก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลก่อนแล้วนั่นใส่น้ำตาลปี๊บประจำมันหอมดี แม่นละเขาไปเตยจะโดยเนอะ เนาะคนใหญ่เนี่ย ถ้าเขาไปซื้อสลิมเนี่ยแล้วเคยไปซื้อที่เปิ่นทำกะทิซอสอ่ะบีบเปิ่นบีบที่ตัวแม่มันมีแล้วก็มีแหงเจอเนาะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เจ้าแหงมันอ่ะเป็นน้ำมันหอก ต้มอ่ะ เป็นน้ำจับแล้วทีนี้เขาสักมื้อสมัยเขาน้ำเดือดแล้วเขาก็จะเอาน้ำตาลใส่พอน้ำตาลใส่เสร็จเขาก็ชิมพอก่อนชิมว่ามันหวานพอหรือยังถ้าบ่หวานเติมไปเห็น มากหวานก็ใส่นักมากหวานก็ใส่น้อยน้ำตาล ถ้ามันเบาหวานนี่มันถือว่าบรรลำเลยนะแม่ ต้องหวานหน่อย ไม่ตาใส่น้ำแข็งแต่ไม่รู้จัก แม่เนี่ยต้องหวานหน่อย แล้วทีนี้เนี่ยเขาทำสักกรรมเนี่ยน้ำเดือดพวกเนี่ยน้ำตาลละลายหมดเขาก็เอาสลิมเข้าใส่สลิมเข้าใส่เสร็จแล้วสักกรรมเขาก็เอากะทิเข้าใส่จ้ะกะทิ หัวกะทิอ่ะหัวกะทิมันก็แม่หัวกะทิข้าวหางกะทิเอาต้มเคี่ยวหรอแม่ตอนหลังเอาหัวเขาใส่เจ้าตอนที่รูนเนี่ยต้องเอาหัวกะทิเข้าใส่ที่หัวโกนให้มันดูว่ามันเป็นพอหรือยังย้อนไปว่านักไปมันตัวจะพอดีสำหรับที่เขาเอาใส่โดยน้ำกับสลิมเนาะมันคงพอดีกันนะเราซื้อไหนนะไม่ว่าสลิมนั่นต้นทำไว้อยู่แล้วแล้วมันซุกอยู่แล้วถุงในครึ่งกิโลจ้ะเพื่อนไปห่อมาเอามาคล้ายๆว่าเอามาป่นกับแต่งลายเหมือนกันเนาะถ้ามันยาวเขาก็ตัดแต่กำมันยาวทีนี้เขาพอมันสุกแล้วเนาะเขาก็ไม่ได้ใส่กระมังเนาะเจ้าอย่าเพิ่งเอาไปแต่งใส่เต้นเนอะเดี๋ยวไม่ได้มันสุกมันร้อนอยู่ดิน้ำมันเย็นก่อนปล่อยมันเย็นก่อนแหละจ้าใส่แล้วดูสีสันมันจะงามเด้องามมันเลยสีเขียวสีฟ้าสีชมพูสีขาวยิ่งที่เจอปะแตงเนาะนี่ก็จะรับเจ้ามีผู้ฟังก็ลองซิมพอความหวานกับความปะแตงตัวถ้ามันหวานน่าเกินไปเขาก็ตักแล้วก็น้ำแข็งใส่พวก2 ก้อนเนี่ยพอดีเลยเจ้าก็เหมาะเลยเจ้าไม่ยากเราสำหรับง่ายเจ้าง่ายขั้นตอนดีนะจ่องนี่นะกินบ่อยโวยตัวเจ้าทำขนมเนี่ยบ่อยมากน้องนะอย่างใส่ตู้เย็นไม่กี่ทำใส่น้ำแข็งก็ใส่ตู้เย็นก็ได้เจ้า
ทำมาอย่างพระเจ้านี่น้องคัดทำมาจนเนี่ย เอาไว้เป็นผู้ใจเขาหน้าทั้งที่พรบอกมาเดี๋ยวจะทำขนมอย่างหนึ่งที่น้องเคยทำจ้ะถ้าที่พรมาก็แล้วไป จ้ะพรมาที่เดือนพูดว่า จ้ะเสาร์อาทิตย์หน้ายังมีอยู่เนาะ จ้ะ เน้นว่าได้สลิมก็กินเนาะขนมสลิมมาแต่งลาย เคย ลำนะ ตาม แต่น้ำแข็งให้หน่อยล โอ้ เย็น มันเย็นนิดหน่อยเนาะ ำจ้ะหวานให้หน่อยแล้วก็ใส่น้ำแข็งซับพอดีอะถ้ามันจางเหี่ยลำมันพอใส่น้ำแข็งเหมือนลำอ่ะ มันก็จางไปหมดเลยนะ แล้วก็แป้งหวานๆหน่อยๆแล้วก็เพื่อใส่น้ำแข็ง ถ้าแปลงจางนั้นมันบ่ได้ละ ค่ะ แต่น้ำแข็งมาได้ เพิ่งกันหน้าฮ้อนเนาะ เจ้าเพิ่งกัน กันเนาะ เพิ่งตัวเมื่อเนี่ยมาแต่งลายเลย แต่งลายก็รับจ้องก็เปิงนะรับจ้องไทยเนี่ยจ้องเมืองเขาเนี่ย ต้องจ้องกับมีแต่วันนั้นบ้านน้องเป็นศีลแต่งฮะรอบนี้ต่อ ก็มีจ้ะ ไม่รู้นะน้องไม่ได้กินประกรรมก่อน ได้กินแล้วไปกินหมดหรอเขามาเมื่อเนี่ยมันชอบไปว่านะต้องผ่าบอกไปว่าเอาเงินท่านสมัครไปก็องค์กร อ๋อที่ตัวแต่งมานะกะเมนละอาจจะมักมาละเอาที่ท่านจะมักไปหมดเจ้าเวตาก็เลยต้องหมายจะทำหม้อ เจ้าเดี๋ยวเราก็ยังไม่กินบ่อยอยู่แล้วก็ จ้ะ แต่ว่าได้ค่ะต้องเป็นหนุ่มว่าบริษัทงานล่าป่าสกรรมนี่หรอตะวันแก้มหัวเนอะเพราะว่าเขาว่าเงินหัวนะ โต๊ะใน2 ถ้วย 3 ถ้วยอยู่เนี่ย บอกว่าเมาเหตุการณ์นี่เลย เมาอย่างอยู่จะเห็นได้เลยว่าก็มันจะเตี้ยวไปจูงไม้น่ะรถถอยหลังก็ได้ ตอนแม่ออกไปที่ไปลาบอกจะปิดบ้านก็เป็นตู้นุ่มก็แล้วชนะแต่กล้องอยู่หน้าศาลาฮะ จ้ะ ได้ไปลาเปิดวันนี้ทำงานก็เมาคุมเสียงนี่เลย บ้านท่านตะวันก็บอกปาไปทางนั้นเฮ้ย บ้านเจ้าคนหลายเหมือนกันพระก็หลายไปเป็นไผ่ว่าเต็มว่ะ อาจารย์ไทยมาให้สอนไม่ตอนซ้ำหลายจ้ะไม่ตอน หลายค่ะแต่ว่าบัดได้ปล่อยวันก่อนแค่บุญ นี่ไปวันก่อนเจ้าวันงานวันดาไปวันดานะกะ แต่ว่าเอาลูกเกี้ยวไปเฮแต่ว่านะเอาลูกเกี้ยวไปเฮพับบ้านพับจองวิ่งมา6 โมงป่ายอ่ะเราได้ปล่อยกระเปิดสกรรมแต่ว่าเอาลูกเกี้ยวออกไปเอี่ยวเนาะเอาไปตั้งแต่8 โมงเข้าวัดแม่มกำ6 โมงแรงโอ้เฮ้แต่ครับเอาคนกาดพ่องร้านพ่องอยากคนมัดมือลูกเกี้ยวคนบอกเคยหันลูกเกี้ยวเปิดใส่ชะดาหาใส่ขันแต่งหน้าแต่งตาเห็นนะอย่างนั้นนั่นน่ะคนไหนก็ค่ายหันลูกเกี้ยวก็เอาลูกม้าขี่ม้าขี่ซาเล้งเอาขี่ซาเล้งเอาขี่ซาเล้งแบกกันนี่นะครับ
โอ้เปลี่ยนกันแบกกันนะมือน่ะ แล้วแบกและรถ บัต อะ รแบก รถซาเล้งอ่ะรถพ่วงน่ะรถพ่วงข้างน่ะรถพ่วงมอเตอร์ไซ มอ ค์ เตอ นี่ ร์ น่ะ ไซค์ รถ แล้ว พ่ว รง ถ มอ ไซ เตอ ค์ ร์ไซ พ่วง ค์น่ะ ข้างน่ะ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะแก แล้วก็มีที่นั่งเบาะนั่งไงเนาะ มีบ่อหนังเนี่ย มีหลังคาตัวก็ เอาวันนะกะตะปะโทนน่ะหมู อ๋อจ้ะ แล้วนักฟ้อนก่อนหรือว่านั่งบ่ได้ นั่งกะ นั่งมาได้นั่งท่าฮือปอนอ้าว ทีล้อมหรือเปล่ายอมพิสมัยที่ว่าพักชีล้อมใช่ไหมน่าจะใช่เนาะใบใหญ่ๆอ่ะ อะไร ว่าจะไปผัดนะ ผักชีวะ อ๋อผักชีฝรั่งอ่ะ ผัก ใบใหญ่ๆอ่ะเขาจะสมว่า ผั จะ ก ใช้ ชี ผัด ใหญ่ อ๋อ ผักสาลาย ก็ อ่ะ ประมาณถึง อันนี้พิสมัยว่าแต่ว่าใช่นะแต่ทางเมืองเหนือเนี่ยเรียกอะไรฉันไม่รู้นะทางบ้านชายเขาเรียกผักชีล้อมใบใหญ่เนาะ ใบใหญ่ๆยาวๆหน่อย 2 นิ้วประมาณ2 นิ้วหลวงตา ผักชีฝรั่งนี่มันจะกินแรง อืม ส่วนมากเขาใช้ผักชีฝรั่งกันนะแต่ว่าผักชีล้อมนี่ที่ว่าโยมพิสมัยบอกว่าน่าจะใช่นะผมฟังอยู่ทางภาคเหนือเขาเรียกยังไงเราก็ไม่รู้ อืม ผักชีไปเลย อย่างก็แม่หอมแย่อะบ้านเฮาเขาว่าหอมแย่เนาะ หอมแย่มันเป็นคล้ายๆกับผักต้มเนาะ เออ แล้วกลินมันบ่เหมือนกันนะเจ้า มันแห้ง มัน เจ้าม าก นั่นเนาะอันนี้ก็บ่มาก มากเลย กับปักกีใบฝอยๆเนี่ยนะ ขอยาไปจอไปน้องมากินเนาะ เหมือนกันไม่กินปักกีฝรั่งไม่กินจ้ะ นี่ นั้นกินที่ละข้างบ้านเอาอะนะ ใส่ต้มปลาตัว แม่นกับลาบกับลาบก็ได้ บางคนจะไปจัดอย่างอื่นเนาะ เจ้า แล้วก็ยัง ใส่ครอยใส่แกงอ่อมกา ลืมว่าลืมเมาใบจานฮื้อ ใบจานปัดโทสลาบแต่ว่านี่ก็เพชร ใบจานเพชรเขามากินใบจานเนี่ยหมดเท่า เนาะ เหลือว่าอันน้ำเพชรน่ะ มันขับ แม่ คือคนคือว่านี่เป็นทำเนี่ยก็ต้องยำเพชรอยู่แล้ว เพราะว่าก็ต้องไปคั่วเนาะ แม่ ถ้าบำเพชรเอาไปคั่วแล้วมันจะจาง แม่จางไปอ่ะ จางไปเสียก็กินแล้วมันลำละ จ้ะ แต่คนมากเพชรจะต้องลำเหมือนกัน โอ้จะได้มาที่หนุ่มหวานมากใบจันทร์แต่ก่อนที่มาบ้านน้อยโอ้กินก็มีใบอ่ะต้องกำเกิงใบเขายังขีดกินไม่ ก็ได้นิ้วเดียวได้ยังโชค ยังเพชรอย่างพริกหมอเลือด แม่แม่ ยังมีสีต้าเพชรว่า โอ้โห ผ่านลิ้นจิจืดว่ะ มันฮ้อน มันฮ้อน มัน ตอนแรกเนี่ยที่พี่กินนี่นะเขาบอกโหนะว่ามันเผ็ดนะ ลองก่อนเนาะ กินไปอ่ะโอ้โหค่ายก็ค่ายเหมือนได้ไปนี่เผ็ดแต่เผ็ดไหวเนาะจำไว้ คน เถอะ เขาใส่อันนั้นแกงอ่อมไก่อ่ะแกงอ่อมไก่เมืองอ่ะนั่นก็คั่วไก่อ่ะเขาใส่ ก่อนที่เขาว่าคั่วจริงนะก็ นานๆคั่วมันมีหลายคั่วนะคั่วกิ้งก็มีคั่วกิ้งนี่เป็นซับหรือว่าเอาไปตีนก็ได้ นี่นะน้องเคยกิน เผ็ดหนึ่ง เอ็ดเนอร์ เผ็ด อันนี้เผ็ดไปจานนี่ก็น้อง เผ็ดเหมือนลาบปลาเนาะป้าเจ้า เอ็ดนั่นนะ เจ้า คนมากแต่ก็มากนะ เนาะกินได้จ้ะนี่ก็พริกอ่ะ ยังก็พริกเต็มค่ะ นั่นคือเนี่ยเป็นพัดเพชรปลาดุกอ่ะพัดเพชรปลาดุกใส่ใบหลายหรอก
คนไทยหรอตะแกงอย่างเนี้ยลำหินเหรอแม่ลำก็ลำเผ็ดก็เผ็ดเลยค่ะที่เขาหูเนี่ยนั่นมันบอกกินละบอกกินปลาดุกมาตั้งปี56อ่ะเดือนมกราปี56บอกเคยกินนั่นมาเลยหรอกอีกปีแล้วเนาะปีโอ้โหทำไมปล่อยปลาดุกเนาะเจ้าปล่อยปลาดุกเนี่ยค่ะขึ้นน้ำเหมืองเลยค่ะปล่อยกำ2 ตัวพ่องบางทีก็9 ตัวกันนี้แล้วแต่เดือนปล่อยทุกเดือนอ่ะปีเกิดเอาป่องเนาะปีเกิดปล่อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยตอนท่านนี่ตอนนั้นอธิษฐานเอาไว้อ่ะมันทำอย่างขอมันรุ่ล่วงไปได้ดีแล้วก็อธิษฐานไปกับป่าก็สำเร็จตอนนั้นนะเพราะว่ามันจะมีอุปสรรคนะตอนนั้นน่ะจนเพราะเราเคยมันมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเราจะต้องเอาปลาดุกมาปล่อยแล้วก็อธิษฐานดูว่ามันจะสำเร็จก่อนจะเป็นด้านจริงๆว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทะลุมันคล้ายๆว่ารุ่ล่วงไปด้วยดีเหมือนกับว่ามันเขาอธิษฐานไว้ทะลุทะลวงเนี่ยแม่นเลยครับถ้าได้ผลนะคะก็ต้องทำต่างความอู้เอาเจ้าแล้วป่านั้นก็เหมือนกับเราอธิษฐานเอาไว้แล้วก็บ่เคยโดนเบ็ดไข่ตัวนะแม่พอมาใส่เบ็ดจอมเบ็ดนะแต่ทั้งที่เราปล่อยไปเป็นปีทุกปีอะบางเสื้อเขาก็9 ตัวบางทีก็เป็นกู้ก็มีนะในทุกเดือนมาหันไผได้เนอะแม่ก็ได้เลยปล่อยหน้าบ้านฮะนะจ๊ะครับแม่ปล่อยเนี่ยค่ะหัวน้อยเนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้คนใหญ่ไปทางใดลำหูกะเจ้าเหมือนแล้วลูกตัวนี้เกิดหลานน้ำหูนั่นเนาะแต่ว่ามันต้องมาหูหันแต่เนอะตอนปล่อยนี่น้องก็อธิษฐานเอาไว้ว่าอย่าไปตะกะอย่าจะเหยื่อของเบ็ดของไฟมันล่อไว้เนาะเพื่อเอาตัวรอดเพื่อได้อธิษฐานนี้นะจ๊ะอธิษฐานมาเข้าในไฟไผ่นะอะไรทำอธิษฐานนี่ก็แม่นเหมือนกันนะถ้ามีอย่างก็ไปสำเร็จหมดจะตอนนี้ลมแห้งลมมีฟ้าเนี่ยได้ยินโซ่อยู่นะได้ยินเข้าใหม่ๆกินโซ่เนี่ยตอนเนี่ยลมแห้งกันตีหน้าต่างตีกระจกอ่ะมันตีมันกำอ่ะไม่เป็นก็มืดไปได้ฝนมันหมดตกมันเหมือนแน่จะตกเมื่อคืนเนี่ยเนาะเพราะว่านอนแก่หลายวันดักก็เนาะจะตกก็มันฮ้อนลงไปแต่ว่ามันตกต้องเสพตองแค่กันเน้นที่วัดตกก่อนไหนนี่ลักไปไหนล่ะแต่ว่าบ่มีจ้ะมันตกต้องเสพตองอย่างเดียวกันแต่ว่าหางโด่งเนี่ยแต่ว่าบ่มีที่มาเฮ็ดตกเว้ยอุ้ยอ่ะซึ่งมาเฮ็ดเนี่ยฝนตกเลยแต่ว่าวัดตาหินมีวันที่20แต่สมัครว่าฝนตกอีกอาจารย์เฮาว่า
อ่า ตกจัดหนักดีหรอก อืม อันนี้กันเนาะ อืม อืมอาจารย์สมัครที่ไหนอ่ะรับเพียบล่าง วันที่ซาวก็คงจะหลังจากที่น้องออกมา อืมมันละมันเพโหลมันปลอมไม่ปลอนแล้วลูก อะไรนะ เพราะว่าน้องออกมาถึงนะน้องมาถึงวัดที่วัดน้องมันมาประมาณ5 โมงวันนั้นมันตกหน่อยหนึ่ง อืม หลังจากที่น้องออกมา อืม ประมาณนั้นนะแม่แล้วลุงเนนออกมา3 โมงป่ายเนาะ อืม แล้วมาถึงวัดนี้ประมาณเกือบ5 โมงโอ้มาฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก ว่า เม็ด โชคเหมือน หาย ว่า เสีย เหมือนว่าตามว่าสายหินอาจารย์ว่าถูกสนัก โอ้ ถามมาจังสมากาหน้าก่อน ฮะ ฝน แห ตกกะ ฝนตกนะ กะวันก่อน ฝนต วั ก ดอะ วันก่อนตกบ่หนักเท่าไหร่ อ่ะเมื่อวันที่20แล้วนะ เจ้า อืมตกน้อยเดียวอีกตอนนี้ก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กหายเสีย อาจารย์เริ่มบอกว่าตกหน้า อืม ตกหนัก จะไป แต่ตกพอดีมาวัดมันพาเนนกวาดใบไม้กันแล้วเนาะ อ๋อเห็นว่าตกเข้าไปอยู่ จะสมัครไปอยู่วันนั้นน่ะ คารวะพระเถระแล้วก็รวดประชุมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เนาะ คารวะ ที่วัดพระสิงห์อะ อืม เอาไปว่าเป็นสิ่งเหรอ ที่ปัจจุบันเลย ไม่ได้รู้ว่า อืม ก็เลย อั โม น โห อาจารย์วรักษ์มาก็หอมส่งน้ำพระธาตุฝากตุลุงตุกโตไปอะ ครับรับเรียบร้อยรับถวายละถวายกับวัดละ ครับผม ถึงตกโตตัวว่ากับป้า อืมถ่ายรูปถ่ายวิดี เปิด โอ ไปอันนั้นเนาะ ตาม เปิด ตอน อันนั้นตามพรฮือเจ้า อืม เอ หนีว่านเหรอ ตอนที่เขาจะนี่นะเปิดมาเป็นแถวหมดเลย ก็ต้องเลี้ยงลงทานก็ต้องปั่นปอนก่อนนะ เอาต้องตานก่อนตานเสร็จแล้วถึงจะแจกได้ของอ่ะคนของเฮายังไม่ได้ตานแจกมาเอาอ่ะว่าบ่ได้เตื้อไปยังไปตานเตื้ออีเนาะ มันจะต้องยิ้มเพนให้เสร็จก่อน แม่นั่นก็ต้องดาเฮือน นี่ เพลงน่ะไปดาคือทุกเจ้าบนโต๊ะใส่โต๊ะก่อนเจ้าใส่โต๊ะครบแล้วบอกว่าเหลือให้นักก้อยแจกเนาะหมู่โยมหมู่ญาติหมู่พี่น้องนะเจ้า เป็นบางท่านบางคนก็อาจจะบอกให้เข้าใจว่ามันไปขอเลยอย่ามาให้อัน แล้ว นี้ เพิ่ง ครับ เพิ่งยังไม่ได้ว่าเป็นได้เด้อ เอา เด้ จะ อเนาะ เราต้องเอาตู้เจ้าก่อนกะอีเนาะตู้เจ้ายังไม่ได้เด้ออีเนาะเดี๋ยว เจ้า ตู้ เจ้า เจ้า เฮา ก่อน ก็ เนาะ ย่างเนาะ อ ตา ย่าม ง ตุเจ้าตามอัน ถ้าวันนี้ ตาม เพื่อนจะเป็นเพื่อนเหมาะ กล่าว ปาก คำ แม่ ถวา แม่ ย ก็ต้องเลี้ยงเปิ่นก่อนเนาะ เจ้าเอาตะเปิ้นก่อนคือมันครบเปิ้นก่อนโต๊ะไหนมีที่โต๊ะว่าเขาใส่ให้ครบเปิ้นหมดอ่ะมันก็ การสมัคร เจ้า ได้อันถึงนั่นต่ออย่างก็อย่างก็หาเดี๋ยวก่อนอย่างก็แม่ ยัง เดี๋ยวกำลังคืดก่อนจะจำเป็นอย่างไรเนาะ นั่นลำบอนกะลำบอนกะ บอล ลำ กินเลย ก็ได้ ลำบอน มัน ลำหรอ หาฉันยากเนาะ เจ้า 10 ปี ลำอยู่ 20 ปีได้ฉันครั้ง เจ้า เนาะ มีลำบอนแล้วก็ยำใบเมี่ยงของตู้ลุงดอยเอามาน่ะ ของ ลำดีหรอ กินแบบบ้านๆเนาะ เจ้า
หากินยากเด้อ อืมแล้วก็มีแกงหยวกนะหยวก ของ ไก่ ของที่นี่ของที่ดอยมี3อย่างป่ะจ๊ะ ก็น่ะยำเมี่ยง แล้วก็ มันเมี่ยงแล้วก็แกง แกง ปี หยวก แกงปี แล้วหมูเนอะยังได้กินแกงหยวกได้กินแกงหยวก อืม อืม ปีแกงหยวก อาหารต้นตักใส่ถ้วยแล้วก็ ย่า ตักขึ้นบน ไอ้ยังก็ลามบอลเนี่ยไม่ชื่อไหนหมู แล้วของใครก็หมูบนฮะ แล้วน้ำพริกเรื่องตรงไทยหมู น้ำพริกแม่มีน้ำพริกข่านะ ที่นึ่งผักอะนึ่ง นึ่งพักมีสองเงาแม่ก็นึ่งแล้วมีเจ้านั่งแถมนึ่งน้ำพริกอย่างหมูอันนั้น อืม บางนึ่งก็มีฟักแก้วตัวของแม่บะหมี่ เออ เออพอดีก็ไปกินแล้วก็ค่ะฟักแก้วหนึ่งน้ำพริกข่าเฮ้ยหนุ่ยเวลาให้หนุ่ยกินมดได้อย่างหมูนะแต่ว่า แกพอน้ำพริกสีกับเพชรก็จีแต่แต่กับเพชรอีกกลางนี่หรอ อืม มันพี่ อย่างเกลือถ้าเสร็จแล้วไปก็เติมน้ำเปล่าเอาจะเอาเกมไปมันก็ไม่ลำเนาะ จ้ะ อืม หรือมักเพชร อืมเผ็ดหน่อยมันหอมพริกหอมข่า มันว่าครั้งฝ่าลิ้นดีเนี่ย อืม เมื่อเราได้กินได้ อย่า พี่เจเนาะ พี่เจ อืมล่ำกินก็เจอนะถ้าจงไม่ว่าเราผีนี่ว่าต่อไปอย่างดีไอ้ เรา เจ้า เจียกนะเราเจียกมีกี่โมงเลยเนี่ย37ข้าววันนี้แก้ถ้าสมัครถึงมีไม่ยาวอ่ะถ้าสมัครอ่ะก็เดียวก็จบไป เสื้อไทยสมาร์ทเตียวลงไม่ดังปักแตกจบ ถ่ายเอาหมูเหลืองเลยอ่ะ ต้องไปกลางเรื่องก็ได้เลย นั่นเนาะ เอาบ้านนี้ทำไมป่าไม้นักแท้อันทำไมเป็นอย่างนี้นี่วะถามชาวบ้านนะชาวบ้านว่าบ้านนี้ทำไมต้นไม้นะยังมันนักวะ อ๋อถามว่าบ้านนี้ต้นไม้อย่างนักอีกอ่ะ เอาเปิดปลูกไว้มันก็นักกันเนาะ เพิ่น ใบไม้มันหล่น บ่ได้ตัดเพิ่นบ่ให้ตัดว่ะ มันก็ขึ้นเต็มบ้านนั่นกันเนาะ เฮ็ดบ้านเลยนะแม่เต็มก่อน แปดบ้านเลย เต็ม แปดบ้านเลยอ่ะ เต็มหมดอ่ะ อืม มันเย็นดี น่าจะ เนาะ เย็นดีอ่ะมันเย็นดี ต้น นะ ไม้นักมันเย็นดีเนาะเพิ่นบ่ให้ตัดว่ะ มันเย็นดี ที่มีก็ใช้เท่าที่มีเป็นไร่เป็นสวนจบเนาะก็ไปตัดเพิ่นนักเพิ่นหน้าฝนมาก็น้ำก็ท่วมมาเนาะหน้าแห้งหน้าแห้งก็ฮ้อนเนาะ ต้นไม้มันก็ดีไปอย่างมันดูดน้ำเนาะดูดน้ำไว้เนาะ ตับน้ำไว้ แม่น ก็ไปตัดเพิ่นนักนิ้วมันฮ้อนเนาะ นอนกะอย่างเดียวน่ะกะต้นไม้อ่ะ โดยนี่แล้วไปหาพ่อต้นไม้ประมาณไปเลยนะ ก็แม่นละแม่เลย นี่น่ะแล้วมาดกก็เที่ยงน่ะ แต่ก่อนนี่เขาอยู่สบายเนาะ แม่ต้นไม้เมื่อ3-4 ปีก่อนนะเย็นหนาวก็หนาวแต้ๆนะเนาะแต่ก่อนนะนะ ทีนี้ไปไหนก็ไปห้องแอร์บ่ โอ้เสื้อหนาวถึงมุกกี้จันทร์สมัยก่อนหนาวอ่ะโอ้
หนาวทุกเดือนเดียวงานเนาะ ประเดียวอ่ะ ไปไหน มันจะ โอ้ ได้ใส่เสื้อหนาว วัน ไปซื้อยืด ไปซื้อยืดมากๆดีกว่าอยู่ละไปไหนก็ฮ้อนเอาพัดลมมาว่ะเอามาก็ใส่แต่หน้าตัวเก่าเนาะมันก็เอาทรายไปให้เพื่อนพองเนาะเอามาตั้งแล้วก็ กดเอาไว้แต่ข้างหน้าตัวเก่าเลยก็แบ่งปันกันเนาะมาโยกไปให้คนอื่นเลย ปันให้เพื่อนพองเนาะ นั่นแหละต้องเปิดกดคือมันโยกไปโยกมาจ้ะมันสายหน้าพัดลมอ่ะ พัดลม มามันเป่าตัวเก่าคนเดียวอ่ะมือคนอื่นเดียวอ่ะเพื่อนก็ฮ้อนเนาะก็แบ่งปันกันนะ แล้วมันโยกไปเนาะ มันต้องเงินมันหมุนจ้ะ หน้าก็หมุนสายหน้าพอ เห็นดูเพื่อนห้องกันเนาะ 2-3 ตัวก็บ่ไหวเนาะพัดลมก็เอาบ่อยู่เนาะ แน่นก็ดึงแล้วก็ดึงมาอยู่เอาจากห้องแอร์ ถ้าเรามันจะได้อยู่ พัดลมไอฝนเนี่ย ไอ้น้ำก็ ไม่นาน ฮ้อนว่ะเอาพัดลมมาเนาะฮ้อนไปไหน มันก็ที่เราไม่น้ำนี่มันก็เย็นไปส่วนหนึ่งที่ว่าถ้าเราไปได้นอนห้องแอร์นะเราเปิดซ้ายพัดลมย่านได้มันไฟน้ำแข็งหรือไม่ เป็นน้ำแข็งไหมล่ะน้ำแข็งเป็นต้องพื้นนั่นเป็นถาด น้ำแข็ง ใส่น้ำตัว ก็ออกศาลามาก็ว่าน้ำอย่างมันหยดลงเต็นท์ลงศาลาเนาะเพิ่นถ้าจะเอาสายยางไปขึ้นข้างบนก็อันเพิ่นไปฉีดสปริงเกอร์ตั้งบนหลังคาก็น้ำมันเลยย้อยแต่ว่าเห็นพอนานดอนบอกกันเนาะท่านพระครูเจ้าว่าแม่ให้ต่อท่อฉีดขึ้นบนหลังคาว่ะบนหลังคาดอนว่างั้นนะเปิดสปริงเกอร์ไว้ตั้งไว้วิ่งบนบ้านคนก็เหมือนกันแล้วต้นบางคนก็เอาสปริงเกอร์ไว้ใส่น้ำไหลลงจอกเย็นเนาะบ้านน้องมีห้องครัวฮะแม่ว่าหลังให้แม่น้องเล่นสายฉีดเข้าไปนะบนหลังคานะจริงกับตัวเก่าจะนอนบนบ้านเนี่ยก็แล้วเหลืองนะที่จริงบ้านนี้นะบ้านมันก็43 4 5 6 10กว่านาทีเอาอย่างแหมนอกนี่ก็เริ่มมาเนอะก็เริ่มมาละเจอมันใกล้จะหมดเวลาแล้วแหมเรื่องกันเอาอย่างต่อเอาอย่างอ้อกะ45 นาทีบ่ถึงละก่อนจะลาก่อนเราต้องลาก่อนเหลือสัก5 นาที10 นาทีเอาอย่างอ้อวะท่านสมัครเอาช่วยกันตอบนะท่านเองนั่นแน่กะท่านสมัครถาม1 2 3เอาแหมเรื่องเนาะหนูถามเรื่องเอามาฮับน้อยเนาะเขามาฮับผ้าห่มก็มีถังน้ำแข็งก็มีเนาะถ่ายมือเอามาปิกวิกวัดนะปิกมาวัดเพิ่นเอาหือล่ะยืมให้เนียนได้พักก่อนบวชนะเอารถน้อยมาเนาะบ่ได้หันบอกเนาะพอเพื่อนลุงตุกโตพอเมตนาม
เนาะดูลุงจร ไม่ได้บอกกันเนาะเอารถน้อยมาเนาะรถตุลุงตุกโตมา อืม อ๋อนั้นน่ะฝน ปวดมาละ อ้าวจบไป2 เดือนฝนตกกานะใหม่ เล็กแล้วก็ความ มาทางแม่แตงก็ตกนะ ทางปลายสองแง่อำเภอปลายโอ้ตกหนักนะแม่ เมื่อใดประเดี๋ยว ทาง นี้ ปลา กั ย น ปลา ว่า ยสองแง่ฝนตกหนัก น้ำพอนองน้ำพอขังข้างทาง โอ้ จะบ้านห้องบ่ตกมาทางแม่แตงตกหน่อย ว่ามาในห้องฮอนได้ฮอนบอดมึกนอนไปได้หาห้องไปได้กระลึง แต่แกที่ตกนะ อ่า อืม เพิ่มนี่ก็ รถก็ไหลนะทางแม่แตงอ่ะ อืม ฝน รถ ต ห ก นัก อย่าไป อะ ฟั เขา ง ไปแอวโลกเขาไปแอวกันแน่ ฝนตกอย่าไปฟังเน้องค่อยๆเนาะ แม่น น่าจะหาไหลน่าจะลื่นอ่ะ อืมก็คือไปทางบนดอยบนนี่ก็มันจะลื่นน่ะไปขี้เปิดอ่ะเนาะ อะอย่างลุงหนุ่ยไปไหนอะอย่างลุงหนุ่ยไปไหน น้องหนุ่ยไป ไปเชียงราย ไปเชียงราย พรุ่งนี้มา อย่างไอ้นึกมีไหน โอ้ยนึกไปลงอันไม่หวัง ที่วาง ไม่วาง ไปไม่วาง มาเด้อมาเน้อเนาะไอ้ธงชัยแม่ไอ้เขียวไอ้ ไอ้พงไอ้เอกวันนี้ผมได้ยินเลยอ่ะ หน่อ เออ พงไอ้เอกแม่สมศรีแม่ เออแม่ยังไง แม่สุวิทย์ สุพิษ มา แม่สุวิทย์มากะ มากัน แม่พลอยแม่เอกแม่อาลีแม่ มาแล้ว มา ไอ้ตองก็มาแล้วไอ้กอนก็มาแล้ว แม่สม ไอ้สมได้ยิน มา ได้ยิน แม่การจนาวะ จะหน้าไหนเนาะ ได้กันชนาให้ฟังอยู่ จดไว้ปีที่แล้ว อยู่แถวภาคห้าแม่กันชนะ แม่โบวะน้ำใหม่มีวะจดไว้เนี่ย แม่บัว แม่โบแม่โสแม่นึก แม่ตอง ก็พี่ตองเนาะก็พี่ตองก็มา แล้ว อืม ที่โบปุนเป่าหินเอาหอยเมื่อล่ำได้ยินเสียงเจ้า แม่ยายดอกแดงวะ อืม แม่โสมอะจดไว้พระอาจารย์นิพนธ์วะ แต่นิพนธ์ฟังอยู่กะแต่นิพนธ์รักฟังอยู่กล้าแต่นิพนธ์อ่ะ พระอาจารย์พระครูปัญญาวัดศรีสุดาพระรามหลวงก็ฟังเนาะ จ้ะ วันนั้นไปงานโสภาอาจารย์บากิกาสุรเดชเนาะก็ทักเนาะ อืม พระวัดไปหินนี่อาจารย์พระครูปัญญาสังฆการอะ อ๋อ ที่ตอนถามอันยังอ้อมา เคยเจอ 4-5-6 ปีที่แล้ว อ่ามันก็เจอเป็นอยู่เอาหมวกไปถวายเจ้าที่วัดศรีโสดาเจ้าหมวกไปถวายเพิ่น ตู่เน้นเป็นนักนะ เน้นนักแล้วก็พระธรรมจาริกนักเนาะ อืมแม่น โอ้หลาย เน้น จังห นั วั ก ดใน พระ ภาคเหนื นั อก เอา เชียงราย แล้วขึ้นไปตังดอยอ่ะนี่ อืม น่าน เป็น แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากโอ้หลายที่หลายจังหวัดนะ ยังได้เอาหมดอ่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้อะ อืม
เอาหมดแต่ที่ผมยากสุดเนี่ยคือไม่แจ่มอ่ะนะวัดบุพรามอ่ะไม่แจ่มอ่ะ ตัวหน้าหนาวนี่หนาวแต่ทำหมูหน้าหนาวหนาวแต่ มันก็มา311 วันตอนนี้นะพอเรื่องประกาศไปปุ๊บเนี่ยก็มีท่านหนึ่งอ่ะที่เป็นเลขาเจ้าวาดเพิ่นติดต่อมาก็เลยนัดกันว่าจะเอาไปเพื่อที่ไหนก็แปลว่าวัดพระราชสีจอมทองเนาะแต่มาเพิ่นมาที่ว่าสีเกิดนี่ก็เลยมาปะกันที่ว่าสีเกิดมาจะเกิดกับที่เกิดหลายของภาค เจ้าก็ประกายเนาะ เจ้า เดินทางประกายแล้วเปิ้นก็พอดีนะก็ได้ของที่ระลึกมาเป็นพระแล้วก็อย่างนะเดี๋ยวกันน้องว่าอย่างนะเป็นที่ระลึกแล้วก็ป้ายมัดแขนเห็นเหมือนกันมัดข้อมือให้เถอะก็ต้านหมดนี่ก็ใส่ซองมาช่วยอ่ะค่ะการเที่ยวถ้าใจเขามีเนาะคนได้ตาเราก็ดีใจละตีเปิ่นดาวตะแจ้งก็มีแล้วไหมนี่ก็บนโดยบนน่ะหนาวแต่บนโดยบนยังไม่แต่งเนี่ยที่มันเป็นหน้าเป็นอย่างนั้นเองนกกระดอนที่ไปได้วัดเนี่ยพ่อลงกำเดียวไม่ได้นะเปิ้นรู้ว่าเขาเอาลงในเฟซบุ๊กเนี่ยฉันเสิร์ชหาแล้วมันเจอแบบเราตึงเมื่อคืนนะแม่มาถึงไก่บ้านเอาเนาะจะมันไม่แตกเนาะที่เจ้ากับคนขับรถเมาเป็นบรรลัมบ้านน้องไปปุ่นปูปลาโอ้โหเอาสี่ล้ำไปหมู่8ว่ะตำบลเหมืองแก้วเนี่ยกำลังบอกเพิ่มปีกใหม่ใกล้วัดเนาะไปวัดตาลเนาะอย่างถ้าเปิ้ลขึ้นมาทางวัดดันก็จะก็เจอแล้วพี่พรบอกเคยมายังเจอเลยถ้าที่วัดดันตึงหูอยู่แล้วตรง55ละคงได้เวลาลากันแล้วน้องมาอ้อแต่ว่าแกยังอ้ออยู่เป็นของใจพระเถระหรือว่าเป็นใจของตุเจ้าพระเนนชาวบ้านก็ใช้ก็ได้แต่ต้องบ่มีการน่ะอย่างว่าปากมีลุ่มขาเป็นของใจเด้อเป็นของใจลุ่มขารองเท้ใจของตุเจ้าแปดใกล้ละมันอยู่แถวๆไหลน่ะบางพระเถระก็จะเอาของแขนแม่ถุงย่ามเห็นก่อนนี่แล้วเหรอมันจะเที่ยงคืนแล้วนะจ้าอำลาเนาะน้ำไหมไปบูลาก่อนเจ้าภาษาท่าจานภาษาท่าจานภาษาท่าสมัครเจ้าแม่บุญเจ้าภาษาในรักตัวเด้อสวัสดีแม่บุญรับดีฝันดีเนอร์เจ้าสวัสดีน้องหมายตัวเจ้า
แล้วก็ว่าดีทุกๆท่านเลยที่มาหลับมานอนเนาะผู้ปรากันทำไมหลับดีฝันดีกันนะเจ้าเจ้าวันนี้เจ้าช่วงนี้น้องไหมลาก่อนนะเจ้าว่าฟ้าแม่เนาะสำหรับค่ำคืนนี้ขอคุณผู้ฟังทุกท่านนอนรับฝันดีเหมือนกันทุกคนพรุ่งนี้เราป้ากันใหม่เจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีเจ้าครับท้ายที่สุดนี้ก่อนจะได้นำเอารายการอำลาจากศรัทธาญาติโยมก่อนเนาะคืนนี้ขอขอบคุณท่านอาจารย์วิศวัตรวรกิจโยครับที่เอื้อเฟื้อเวลารายการได้ดีเสมอมาขอบคุณท่านอาจารย์สมัครครับผมครับผม พี่สมัยตัวแล้วก็แม่บุญตัวแล้วก็ขอบคุณทีมงานธรรมะคลายเครียดแล้วก็ขอบคุณศรัทธาญาติโยมที่ได้เปิดวิทยุรับฟังได้ดีเสมอมาวันพรุ่งนี้ก็ปากันใหม่วันนี้โชคดีมีใจรับปีฝันดีจงเป็นของศรัทธาญาติโยมทุกท่านจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนภูขังพระหลังขอเจริญพรครับผมสาธุเอาแม่บุญอำลาแล้วกันอนันโทภรโทโหติวัฏฐาโทโหติวันนะโทยานะโทสุขะโทโหติทีปะโทโหติจักขุโทผู้ให้ข้าวชื่อว่าให้กำลังผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุขผู้ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักขุสังยุตตนิกายสคาทวรรค 15/44 ค่ำคืนนี้ก็ทำวัดสวดมนต์แผ่เมตตาถือศีลภาวนาหยาดน้ำหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขขอเจริญพรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยพลังพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวานุภาพนาคานุภาพแห่งบรมครูบาอาจารย์ปู่ฤาษี108เจ้าภาพสร้างหล่อปั้นพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจโดยมีคุณแม่ชีพจนาพรวิศีวรพัฒน์นางสาวสุนทรีวิศีปัตย์นางสาวยานทัศน์วิศีปัตย์พร้อมครอบครัววิศีวรพัฒน์ครอบครัววิศีปัตย์เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อปั้นบรรจุหัวใจนามพระพุทธรูปพระพุทธสถิตพจนาพรวันอาทิตย์ที่7พฤษภาคมพุทธศักราช2566พิธีเริ่มเวลา 9:09 น.ร่วมสร้างบุญได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปติดต่อสอบถามร่วมบุญได้ที่พระครูสถิตธุราธรเจ้าอาวาสวัดสันขยอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่0806849835และที่พระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสันขยอม0962629694เชิญท่านร่วมบุญร่วมกุศลในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันบทที่72เปิดป้ายร้านเสริมสวยวันเสาร์ที่29มิถุนายนท่านพระครูได้รับนิมนต์จากนายแพทย์สมเจตนาให้ไปทำพิธีเปิดป้ายร้านเสริมสวยที่ในตัวจังหวัด
นายสมชายขับรถพาท่านออกจากวัดป่ามะม่วงตั้งแต่7 นาฬิกา รถแล่นออกประตูวัดมาแล้วผู้ที่ทำหน้าที่เป็นคนขับก็ชวนคุยหมอสมแกนึกยังไงหันมาเปิดกิจการร้านเสริมสวยอาชีพหมอก็รวยอยู่แล้วจริงไหมครับถ้าเธออยากรู้ก็ลองถามเขาดูสิไปถึงบ้านงานก็ถามเขาเลยนะมาถามฉันจะไปรู้เรื่องอะไรแต่ถ้าหลวงพ่ออยากรู้ก็รู้ได้หลวงพ่อรู้ได้ทุกอย่างที่อยากรู้ศิษย์วัดว่าบังเอิญเรื่องนี้ฉันไม่อยากรู้ก็เลยไม่รู้สมภารวัย50พูดขรึมหรือครับไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับชายหนุ่มวางท่าขรึมบ้างหากก็ทำได้ไม่นานเพราะรู้สึกเหมือนท้องจะแตกจึงต้องพูดขึ้นว่าไม่รู้หมอสมแกจากจะรวยไปถึงไหนทั้งทำงานโรงพยาบาลทั้งเปิดคลินิกแล้วยังจะมาเปิดร้านเสริมสวยอีกนี่แหละนะคนโบราณเขาถึงว่าคนรวยก็รวยเสียเหลือล้นคนจนก็จนเสียเหลือหลายเช่นนายสมชายเป็นต้นจนเสียจนไม่มีเงินจะแต่งงานชายหนุ่มพูดไปเรื่อยๆเห็นท่านพระครูไม่พูดเขาจึงพูดต่ออีกว่าลูกเมียหรือก็ไม่มียังจะงกอีกได้ยินเขาเล่ากันว่าแกเคยแต่งงานนะครับเมื่อ20 กว่าปีก่อนโน้นแกเคยแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของโรงสีแต่ยังไงไม่ทราบอยู่กันแค่อาทิตย์เดียวก็หย่ากันเสียแล้วแกก็เลยครองตัวเป็นพ่อไม้เนื้อหอมมาจนทุกวันนี้แม้ท่านพระครูจะไม่พูดหากท่านก็ฟังและรู้ว่านั่นเป็นเพราะกรรมตัวเดียวเท่านั้นที่บันดาลให้เหล่าสัตว์ต้องมีอันเป็นไปใจคอหลวงพ่อจะให้ผมพูดอยู่คนเดียวอย่างนี้หรือครับนายสมชายถามภิกษุวัย50ที่นั่งเด่นเป็นสง่าอยู่เบื้องหลังของเขาชอบไม่ใช่หรือจะว่าชอบก็ไม่เชิงแต่ครั้นจะว่าไม่ชอบก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ทราบจะตอบหลวงพ่อว่ายังไงดีหรือว่าหลวงพ่อจะให้ผมตอบว่ายังไงดีครับชายหนุ่มยั่วงั้นก็ไม่ต้องตอบท่านพระครูพูดตัดบทแต่ผมอยากตอบนี่ครับอยากตอบแต่ไม่รู้จะตอบยังไงคราวนี้เขาหยวนฉันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเธอยังไงเหมือนกันท่านหยวนบ้างแต่ถ้าหลวงพ่อตั้งใจจะช่วยถึงไม่รู้ก็ช่วยได้นี่ครับคือช่วยทั้งที่ไม่รู้สึกว่าเธอจะพูดมากไปแล้วนะพูดมากปากไม่ได้พักผ่อนไม่เป็นไรครับปากผมยังหนุ่มยังแน่นถึงไม่ได้พักผ่อนก็ยังแข็งแรงหลวงพ่ออย่าห่วงมันเลยห่วงผมดีกว่าเธอมีอะไรให้ห่วงล่ะก็เรื่องห่วงไงครับผมอยากได้ห่วงสักห่วงมาผูกคอแต่ไม่มีเงินไปซื้อครับหลวงพ่อสัญญาว่าจะช่วยป่านนี้ยังไม่มีวี่แววเลยหลวงพ่อลืมหรือยังครับที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับผมนะครับคำพูดของศิษย์วัดทำให้ท่านพระครูนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้อธิษฐานจิตช่วยให้ชายหนุ่มได้แต่งงานสมความมุ่งมั่นปรารถนาดังที่ได้สัญญาไว้กับเขาถ้าเธอไม่เตือนก็คงจะลืมไปแล้วเอาละคืนนี้จะจัดการให้ทีนี้ก็หยุดพูดได้แล้วฉันจะหลับละแล้วท่านจึงนั่งหลับตากระทั่งรถแล่นมาถึงบ้านงานพิธีทำบุญเลี้ยงพระเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลา 9:19 นาทีจากนั้นเป็นพิธีเปิดป้ายร้านเสริมสวยเมื่อพระสงฆ์8 รูปที่นิมนต์มาจากวัดอื่นขึ้นต้นสวดชยันโตเจ้าภาพคือนายแพทย์สมเจตนาจึงนิมนต์ท่านพระครูไปช่วยเจิมหน้าห้องเสริมสวยเขาถือขันจอกทองเหลืองใบจิ๋วซึ่งวางอยู่บนพานทองเหลืองมีลิ้นพานรองในขันบรรจุแป้งเจิมซึ่งทำจากดินสอพองบดละเอียดผสมกับน้ำมันจันทร์เดินนำท่านพระครูไปยังห้องเสริมสวยเจิมห้องแรกเสร็จเขาก็นิมนต์ไปเจิมห้องอื่นๆอีกทั้งหมดนับได้ถึง7 ห้องสมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกแปลกใจว่าเหตุใด
ห้องเสริมสวยจึงมีหลายห้องนักแถมมีเลขที่ห้องเรียงลำดับจาก1 ถึง 7ติดไว้ที่หน้าประตูของแต่ละห้องอีกด้วยเมื่อเจิมเสร็จท่านจึงเดินกลับมายังห้องโถงที่ใช้ทำพิธีพวกหนุ่มๆหน้าตาดีหลายคนพากันมากระเซ้าพางหัวเราะคิกคักคนหนึ่งถามขึ้นว่าหลวงพ่อไปทำอะไรที่นั่นครับคนเป็นพระเขาไม่ไปตรงนั้นกันหรอกเขาหมายถึงห้องเสริมสวยเขาให้ไปเจิมห้องเสริมสวยคำตอบของท่านทำให้พวกหนุ่มๆหัวเราะครืนคนเดิมพูดอีกว่าหลวงพ่อถูกหลอกซะแล้วเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงนึกเอะใจท่าทางจะไม่ชอบมาพากลเสียแล้วท่านจึงกำหนดเห็นหนอเห็นหนอนั่นมันห้องอะไรหนอแล้วท่านก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไรตายแล้วหนอนั่นมันซ่องนี่หนอซ่องโสเพณีหนอเราถูกหมอสมเจตนาหลอกให้มาเปิดป้ายสำนักโสเพณีเสียแล้วสิหนอท่านมองหน้านายแพทย์สมเจตนาคล้ายจะถามว่านี่มันอะไรกันหากฝ่ายนั้นทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้เมื่อท่านกลับมานั่งที่เดิมแล้วเจ้าภาพจึงถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระทั้ง9 รูปและรับพรเสร็จแล้วพระ8 รูปพากันกลับวัดท่านพระครูยังไม่ยอมกลับเพราะต้องการจะผ่าตัดคนเป็นหมอผู้ซึ่งผ่าตัดคนอื่นมามากต่อมากแล้วถึงคราวที่ตัวเองจะต้องถูกผ่าตัดบ้างละส่งพระสงฆ์และแขกเรือกลับไปแล้วเจ้าภาพก็มานั่งพับเพียบอยู่ต่อหน้าท่านพระครูไงคุณหมอนึกยังไงถึงต้มอาตมาเสียเปื่อยเลยเห็นอาตมาเป็นไก่ไปแล้วหรือไงโธ่หลวงพ่อครับก็เพราะผมเคารพนับถือหลวงพ่อเป็นพระสุปฏิปันโนเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ผมก็เลยอยากให้หลวงพ่อมาทำพิธีเปิดกิจการจะได้รุ่งโรจน์เรืองรองสืบไปในภายภาคหน้าคนเป็นหมอสาธยายแต่คุณหมอกำลังทำให้ศีลบริสุทธิ์ของอาตมาต้องด่างพร้อยนี่โชคยังดีนะที่อาตมาไม่รู้เห็นเป็นใจด้วยไม่งั้นต้องอาบัติแน่ๆคุณหมอนะคุณหมอไม่น่าทำอาตมาเลยท่านตัดพ้อต่อว่าผมกราบขอโทษครับหลวงพ่อขอโทษมากๆเลยเขาก้มลงกราบ1 ครั้งยังไม่แค่นี้นะโทษของคุณหมอยังมีอีกรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณหมอกำลังประกอบมิจฉาอาชีวะการค้ามนุษย์ไม่จัดว่าเป็นสัมมาอาชีวะอาตมาไม่เข้าใจว่าทำไมคุณหมอต้องทำอย่างนี้พูดกันตรงๆเลยนะอาตมาขอตำหนิว่าคุณหมอช่างโลภมากเหลือเกินเท่าที่มีอยู่ก็ยังไม่พออีกหรือได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดของจังหวัดนี้ยังไม่พอใจอีกหรือพอใจครับหลวงพ่อตัวผมน่ะพอใจในสิ่งที่ผมมีผมเป็นไม่เคยทะเยอทะยานหรอกครับแต่ที่ต้องทำอย่างที่หลวงพ่อเห็นก็เพราะมันจำเป็นต้องทำครับจำเป็นยังไงพอจะบอกอาตมาได้หรือเปล่าได้ครับคือมันเป็นความประสงค์ของพวกเด็กๆเขามาอ้อนวอนก็เลยต้องตามใจเขาเด็กๆไหนก็พวกหนุ่มๆที่นั่งหน้าตาสลอนอยู่นี่ไงครับถ้าผมไม่ตามใจพวกเขาก็จะพากันทิ้งผมไปหมอสบตากับท่านพระครูเหมือนจะขอความเห็นใจเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเห็นแววตาที่บ่งบอกถึงความอ้างว้างว้าเหวก็เข้าใจความรู้สึกของเขาท่านนึกในใจว่าดูเอาเถอะพระพุทธองค์ทรงสอนให้ยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกแต่ตาหมอคนนี้กลับมายึดพวกหนุ่มๆช่างน่าสังเวชใจเสียจริงต่อเมื่อเห็นกฎแห่งกรรมของบุรุษตรงหน้าแล้วท่านก็เข้าใจไม่นึกตำหนิติเตียนเขาอีกแล้วพวกสาวๆที่จะมาบริการแขกล่ะตอนนี้ไปอยู่กันซะที่ไหนท่านหมายถึงบรรดาคุณตัวทั้งหลายช่วยกันล้างถ้วยล้างชามในครัวบ้างต้อนรับแขกบ้างครับท่านพระครูมองไปที่สนามหน้าบ้านซึ่งกลางเต็นท์ตั้งโต๊ะอาหารไว้บริการแขกเรือที่มาร่วมงานมีสาวสวย 3-4 คนทำหน้าที่เป็นบริกรตอนนี้มีทั้งหมดกี่คน7ครับมีห้องแค่7ห้องเลยรับได้แค่7คนก็ผมเรียนหลวงพ่อตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจจะยึดเป็นอาชีพ
แต่ทำเพื่อจะเอาใจพวกเด็กๆเขาคนเป็นหมอว่าอ้าวก็เมื่อกี้คุณหมอพูดอยู่หยกๆว่าที่เชิญอาตมามาทำพิธีเปิดก็เพื่อจะให้กิจการรุ่งโรจน์เรืองรองเสร็จแล้วกลับมาว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะยึดเป็นอาชีพเอ๊ะมันยังไงกันแน่อาตมาชักงงแล้วนะผมเองก็งงเหมือนกันครับคือผมหมายความว่าผมไม่ได้หวังรวยจากกิจการนี้แต่ก็อยากให้มันรุ่งโรจน์และอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พวกเด็กๆ เขาจะได้อยู่กับคุณหมอนานๆท่านพระครูต่อให้ครับผมท่านพระครูมองเห็นทางแก้ลำคนเป็นหมอจึงพูดขึ้นว่าถ้าคุณหมออยากให้เขาอยู่ด้วยนานๆกิจการก็ต้องเจริญด้วยเอาอย่างนี้คุณหมอให้เด็กๆของคุณหมอไปทำงานแทนพวกสาวๆแล้วเรียกพวกสาวๆมาหาอาตมาจะทำพิธีลงหน้าทองให้นายแพทย์วัย40เศษจึงจัดการตามความประสงค์ของท่านพวกหนุ่มๆหน้าตาดีลุกออกไปสักพักสาวๆ7 คนก็พากันเข้ามากราบท่านพระครูขอประทานโทษอาตมาต้องทำพิธีตามลำพังกับหนูๆพวกนี้จึงขอความกรุณาคุณหมออย่าให้ใครเข้ามายุ่มย่ามและช่วยตามลูกศิษย์ที่มากับอาตมาให้มานั่งเป็นเพื่อนด้วยเมื่อนายสมชายเข้ามานั่งในที่นั้นแล้วนายแพทย์สมเจตนาก็ปลีกตัวออกไปอย่างคนมีมัญญาตห้องโถงนั้นจึงเหลือเพียงท่านพระครูนายสมชายกับคุณตัวทั้ง7ยังไงจ๊ะหนูคิดยังไงถึงได้มายึดอาชีพนี้ท่านสัมภาษณ์ทีละคนแล้วสรุปคำตอบได้ว่า5 คนทำด้วยความเต็มใจมี2 คนเท่านั้นที่ถูกล่อลวงมาท่านใช้เห็นหนอสำรวจดูกฎแห่งกรรมของคนทั้ง5 คนที่มาด้วยความสมัครใจนั้นเพราะมีกรรมที่จะต้องเป็นอย่างนี้และจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกคนละ3 ชาติบ้าง5 ชาติบ้างและคนที่หน้าตาดีที่สุดนั้นจะต้องเป็นต่อไปอีกถึง7 ชาติส่วนอีก2 คนที่ถูกล่อลวงมานั้นเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องช่วยให้หล่อนพ้นจากขุมนรกเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจัดการรดน้ำมนต์ให้หญิงสาวทั้ง5ให้ศีลให้พรเสร็จจึงบอกให้พวกหล่อนลุกออกไปทำงานต่อเหลืออีก2 คนท่านพูดว่าหนูอยากจะไปจากที่นี่ไหมล่ะอยากค่ะตอบพร้อมกันอยากไปแล้วทำไมถึงไม่ไปละจ๊ะหนูกลัวถูกซ้อมค่ะเจ้าพวกหนุ่มๆของคุณหมอขู่ว่าถ้าใครคิดหนีจะซ้อมให้ตายหนูกลัวค่ะอย่างนั้นหรือแล้วถ้าหลวงพ่อจะช่วยให้ไปจากที่นี่จะไปไหมไปค่ะตอบพร้อมกันอีกบ้านหนูอยู่ที่ไหนล่ะคนหนึ่งตอบว่าอุตรดิตถ์ค่ะอยู่อำเภอน้ำปาดแล้วหนูล่ะท่านถามอีกคนอยู่ที่เดียวกันค่ะเราเป็นพี่น้องกันถูกคนหลอกมาขายที่นี่เขาบอกว่าจะพาไปทำงานที่กรุงเทพงานสบายรายได้ดีเรา2 คนพี่น้องก็เลยมากับเขาคนเป็นพี่เล่าแล้วมาอยู่ที่นี่นานหรือยังเดือนหนึ่งแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้รับแขกนะคะเพราะหมอบอกว่าต้องรอให้เปิดเป็นเรื่องเป็นราวเสียก่อนจะนิมนต์หลวงพ่อที่ดังที่สุดของจังหวัดมาเปิดแต่ถึงจะยังไม่ได้รับแขกข้างนอกแต่แขกข้างในก็รับเรียบร้อยแล้วค่ะก็พวกเด็กๆของหมอเขานั่นแหละรวมทั้งหมอด้วยหรือเปล่านายสมชายเป็นคนถามเปล่าค่ะหมอไม่เคยมายุ่งกับพวกเราหล่อนตอบสมภารย่อมไม่กินไก่วัดชายหนุ่มว่าไม่จริงหรอกพี่สมภารคนนี้กินไก่วัดแต่ไม่กินไก่ตัวเมียกินแต่ไก่ตัวผู้คนพูดมีเล่ห์ในหมายความว่ายังไงศิษย์วัดถามก็แกไม่ยุ่งกับพวกหนูแต่ไปยุ่งกับพวกหนุ่มๆนั่นที่เปิดซ่องก็เพื่อจะเอาใจคนพวกนั้นหญิงสาวพูดอย่างดูแคลนหนูอย่าไปว่าเขาเลยมันเป็นกรรมนะหนูกรรมของเขาทำมาอย่างนั้นเอาเถอะสำหรับหนู2 คนหลวงพ่อจะช่วยท่านพระครูหยิบเงินออกมาจากย่าม200อ้าวนี่นะค่ารถเดี๋ยวหลวงพ่อจะพูดกับคุณหมอเขาให้ท่านใช้นายสมชายไปตามนายแพทย์สมเจตนามาแล้วกล่าวว่าคุณหมออาตมาจัดการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรับรองว่ารุ่งเรืองรองถ้า
ท่านหยุดไว้เพียงนั้นเพื่อเพิ่มความอยากรู้ให้คนเป็นหมอถ้าอะไรหรือครับหลวงพ่อคนอยากรู้ถามถ้าคุณหมอจะไม่เอาแม่หนู2 คนนี้ไว้ทำไมหรือครับ2 คนนี้เป็นยังไงดวงเขาไม่สมพงษ์กับอาชีพนี้ไปอยู่สำนักไหนก็ไม่เจริญทางที่ดีต้องเลิกหรือครับถ้าอย่างนั้นผมจะส่งเขาไปอยู่สำนักอื่นสำนักที่เป็นคู่แข่งของผมคนเป็นหมอแสดงนิสัยเจ้าเล่ห์คุณหมออาตมาขอร้องเถอะเท่าที่คุณหมอทำอยู่นี่มันก็ไม่ใช่สิ่งดีนะอย่าได้ไปสร้างบาปกรรมเพิ่มขึ้นอีกเลยอาตมารู้คนที่จะจบเป็นหมอได้นั้นต้องเป็นคนเก่งคนฉลาดและคุณหมอก็มีคุณสมบัติอย่างนั้นครบถ้วนคงจะน่าเสียดายมากถ้าคุณหมอจะเอาความฉลาดไปใช้ในทางทุจริตคิดดูก็แล้วกันถ้าคุณหมอทำอย่างที่พูดเท่ากับสร้างบาปขึ้นมาอีก2 เท่าอย่างแรกคือไปก่อศัตรูไปทำให้เขาพินาศล่มจมซึ่งคนที่จะทำอย่างนั้นต้องเป็นคนจิตอกุศลมีจิตริษยาอย่างที่2คือคุณหมอทำบาปกับเด็ก2 คนนี้เพราะเขาไม่สมัครใจแต่ถูกบังคับเปรียบเหมือนว่าคุณหมอถนัดในทางรักษาไข้แต่พ่อแม่บังคับให้ไปชกมวยแล้วคุณหมอจะพอใจไหมคิดดูนะใจจริงแล้วอาตมาไม่สนับสนุนให้ใครทำผิดเลยแต่นี่อาตมาเห็นแล้วว่าเป็นกฎแห่งกรรมที่จะต้องเป็นอย่างนั้นคือทั้งคุณหมอและทั้งแม่หนู5 คนนั่นต่างก็มีกรรมร่วมกันมาอาตมาจึงไม่สามารถทัดทานได้อาตมาขออัญเชิญพระพุทธวจนะมากล่าวให้คุณหมอฟังเพื่อเป็นคติสอนใจคุณหมอเก็บไว้คิดไว้พิจารณาเองก็แล้วกันพระพุทธวจนะนั้นมีว่าบุคคลเข้าถึงกุศลธรรมจะอยู่เป็นสุขไม่คับแค้นไม่เดือดร้อนแต่ถ้าบุคคลเข้าถึงอกุศลธรรมจะอยู่เป็นทุกข์คับแค้นเดือดร้อนอาตมาช่วยคุณหมอได้เท่านี้แหละคนจบม.4 เทศโปรดคนจบปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตตกลงครับหลวงพ่อตกลงผมจะให้2 คนนี้ออกนายแพทย์สมเจตนาพูดกับท่านพระครูหลังจากถูกเทศเสียยืดยาวอาตมาขออนุโมทนาอย่างน้อยคุณหมอก็ได้ทำความดีให้แก่ตัวเองและเด็ก2 คนนี้ไปสิหนูไปเก็บเสื้อผ้าประเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปส่งที่ท่ารถท่านสั่ง2 สีพี่น้องต้องจัดการพาไปเสียตั้งแต่วันนี้ก่อนที่หมอสมเจตนาจะเปลี่ยนใจเพราะคำยุยงของพวกหนุ่มๆหน้าตาหล่อเหลาพวกนั้นขากลับท่านพระครูย้ายไปนั่งด้านหน้าคู่กับคนขับพี่น้อง2 สาวนั่งข้างหลังขณะที่รถแล่นไปสู่สถานีขนส่งในตัวจังหวัดเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงแนะนำหญิงสาวทั้ง2ว่าหนูไม่ต้องกลับไปบ้านที่อำเภอน้ำปาดหรอกนะกลับไปก็จะถูกพ่อแม่พี่น้องเขารังเกียจเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็จะติฉินนินทาด้วยแล้วหลวงพ่อจะให้หนูกับน้องไปอยู่ที่ไหนล่ะคะหนูไม่รู้จักใครที่ไหนเลยคนเป็นพี่ว่าไปสมัครงานที่ห้างขายทองนะหนูห้างขายทองที่อยู่ในตลาดอุตรดิตถ์ในตัวเมืองนั่นแหละเขากำลังต้องการคนทำงานบ้านอยู่กับเขาทั้ง2 คนและช่วยกันทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอีก2 ปีหนูจะร่ำรวยเชื่อหลวงพ่อเถอะขอบคุณหลวงพ่อมากค่ะที่เมตตาหนูกับน้องชีวิตนี้จะไม่ลืมพระคุณของหลวงพ่อเลยคนเป็นพี่พูดเสียงเครือถึงท่ารถขนส่งท่านให้2 พี่น้องขึ้นรถและรออยู่จนกระทั่งรถออกเพื่อแน่ใจว่าหล่อนปลอดภัยขณะนั่งรถกลับวัดท่านพูดกับนายสมชายว่าอีก2 ปีคนพี่จะได้เป็นเฒ่าแก่เนี้ยเพราะเมียเฒ่าแก่จะตายด้วยโรคมะเร็งเฒ่าแก่ไม่อยากหาคนอื่นคนไกลมาเลี้ยงลูกก็เลยยกฐานะลูกจ้างขึ้นเป็นเฒ่าแก่เนี้ยแทนส่วนคนน้องก็จะได้แต่งงานกับจ่า10 ตำรวจที่เฝ้าร้านทองนั่นแหละแต่งงานแล้วก็จะได้เลื่อนเป็นนายร้อยเพราะคู่เขยเขาสนับสนุนกันเห็นไหมฉันแก้ลำหมอสมจิตนาได้เด็ดขาดไปเลยท่านพูดแล้วก็หัวเราะหึ่คืนนั้นก่อนจำวัดเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงได้สวดมนต์แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์แล้วจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า
ด้วยอำนาจของทานศีลภาวนาที่ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันขอให้ข้าพเจ้าสามารถอนุเคราะห์นายสมชายชื่นฉ่ำจิตที่เขามีบุญคุณต่อข้าพเจ้าด้วยการรับใช้ช่วยเหลือมาเป็นเวลานานบัดนี้เขาได้พบเนื้อคู่และตกลงใจจะแต่งงานกันแต่ยังขาดปัจจัยที่จะนำไปเป็นค่าสินสอดทองมั่นข้าพเจ้าอยากจะอนุเคราะห์หากก็ไม่มีปัจจัยจึงขออำนาจบารมีของข้าพเจ้าช่วยให้สิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จด้วยเถิดตั้งจิตอธิษฐานเสร็จท่านก็ล้มตัวลงนอนไม่ลืมที่จะกำหนดเอนหนอลงหนอลงหนอถึงหนออย่างแคล่วคล่องว่องไวก่อนที่จะเคลิ้มหลับก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูว่าคำอธิษฐานวกวนไม่แจ่มแจ้งฉะนั้นต้องรออีก15 วันจึงจะสมความปรารถนาบทที่73ถูกรางวัลที่1นี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านพระครูพระมหาบุญเล่าให้พระบุญเหียวฟังว่าในวันนั้นบรรดาศิษยานุศิษย์ผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาและเคารพนับถือในท่านพระครูจะแสดงมุทิตาจิตด้วยการทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรตลอดจนแม่ชีและเลี้ยงอาหารผู้ที่มาปฏิบัติธรรมณวัดป่ามะม่วงพระโบเฮียวกำลังกังวลว่าท่านจะถวายสิ่งใดแด่พระอุปัชฌาย์เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดจึงขอคำแนะนำจากพระมหาบุญผู้ซึ่งบังเอิญมาแวะเยี่ยมผมเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องของขวัญวันเกิดพระแล้วเรื่องอย่างนี้ก็ไม่มีระบุไว้ในคัมภีร์เสียด้วยเลยไม่รู้จะให้คำแนะนำแก่คุณว่าอย่างไรผู้อาวุโสกว่าพูดออกตัวแล้วทุกปีที่ผ่านๆมาหลวงพี่ถวายอะไรเป็นของขวัญวันเกิดท่านครับภิกษุวัย26ถามผมไม่ได้ถวายเป็นการส่วนตัวหากถวายในนามพระทั้งวัดพระมหาบุญตอบไม่ตรงประเด็นนักคือผมอยากทราบว่าหลวงพี่ถวายอะไรมากกว่าที่จะอยากทราบว่าหลวงพี่ถวายในนามของใครนะครับผู้อ่อนวัยกว่าท้วงอย่างสุภาพแล้วคุณคิดว่าพวกผมถวายอะไรท่านล่ะอย่าให้ผมคิดเลยครับเพราะผมมักจะคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาคนบวชได้9 เดือนว่าก็หัดคิดให้เหมือนสิคุณหัดบ่อยๆอีกหน่อยก็เก่งไปเองคงจะไม่หัดหรอกครับเพราะใจจริงแล้วผมก็ไม่อยากจะเหมือนชาวบ้านเขาก็เป็นพระนี่ครับจะให้เหมือนชาวบ้านได้ยังไงภิกษุเชื้อสายยวนว่างั้นมาถามผมทำไมพระมหาบุญชักฉิวผมอยากรู้นะสิครับเพราะหากผมรู้ว่าคนอื่นๆเขาถวายอะไรผมจะได้ไม่ถวายซ้ำกับเขาอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยคุณอย่าไปคิดว่าจะไปซ้ำกับคนอื่นหรือไม่สิ่งที่คุณควรจะคิดก็คือคุณจะต้องรู้ก่อนว่าหลวงพ่อท่านเป็นใครแล้วคุณก็จะได้ถวายสิ่งที่คู่ควรกับท่านแล้วหลวงพ่อท่านเป็นใครล่ะครับพระโบเฮียวถามซื่อๆหากพระมหาบุญลงความเห็นว่าท่านเซ่ออะไรกันคุณอยู่ที่นี่มาตั้งเกือบปีแล้วยังไม่รู้หรือว่าหลวงพ่อท่านเป็นใครแล้วหลวงพี่รู้หรือเปล่าครับแทนคำตอบพระโบเฮียวกลับย้อนถามทำไมผมจะไม่รู้กรุณาบอกผมเอาบุญเถิดครับตกลงผมจะบอกให้เอาบุญฟังให้ดีนะครับผมกำลังตั้งใจฟังตั้งใจอย่างเดียวไม่พอหรอกนะคุณถ้าจะให้ดีต้องกำหนดฟังหนอด้วยพระโบเฮียวจึงกำหนดฟังหนอตามคำแนะนำของพระมหาบุญผู้ซึ่งเฉลยว่าหลวงพ่อท่านเป็นพระสงฆ์เพราะฉะนั้นคุณคิดว่าอะไรเล่าที่จะคู่ควรกับพระสงฆ์คนฟังถูกถามอีกพระสงฆ์หรือครับพ
ระสงฆ์คู่ควรกับอะไรนาะภิกษุหนุ่มมีท่าทีครุ่นคิดอยู่ค่อนข้างนานจึงตอบรู้แล้วนึกออกแล้วพระสงฆ์ก็ต้องคู่กับสีกาใช่ไหมครับหลวงพี่แต่ถ้าผมถวายสีกาหลวงพ่อก็ต้องอาบัตินะสิครับแล้วอีกอย่างน้ำหน้าอย่างผมจะไปหาสีกาที่ไหนมาถวายท่านพระบัวเหี่ยวยั่วเลอะเทอะใหญ่แล้วคุณบัวเหี่ยวธาตุไม่ปกติหรือไงหรือว่านอนไม่เต็มอิ่มผู้อาวุโสกว่าทักท้วงเพราะทนฟังไม่ไหวไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับเอาละผมจะเฉลยให้คุณฟังเดี๋ยวนี้จะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวฟังนะหลวงพี่อย่าเรียนแบบหลวงพ่อสิครับเรียนแบบยังไงก็หลวงพี่พูดว่าเอาละนะครับคำนี้หลวงพ่อท่านผูกขาดพระบัวเหี่ยวพาออกนอกเรื่องจนได้นี่คุณบัวเหี่ยวผมชักจะหมดความอดทนแล้วนะหมดก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้นี่ครับนี่หลวงพี่โกรธผมหรืออย่านะครับเขาพูดกันว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้าฉะนั้นจึงไม่ควรโกรธกำหนดสิครับหลวงพี่โกรธหนอโกรธหนอพระมหาบุญเกิดความรู้สึกว่าไม่สามารถทนพูดคุยกับพระบัวเหี่ยวต่อไปจึงลุกขึ้นเตรียมตัวกลับกุฏิของท่านอ้าวหลวงพี่จะไปแล้วหรือครับยังพูดกันไม่ทันรู้เรื่องเลยเพราะอย่างนั้นน่ะสิผมถึงจะกลับผมจะจำใส่ใจไว้ว่าหากจะพูดกับใครก็ต้องดูคนที่พอจะพูดกันรู้เรื่องจะได้ไม่เสียเวลาและอารมณ์ท่านประชดนั้นผมเลิกยั่วหลวงพี่แล้วจะได้พูดกันรู้เรื่องให้ผมแก้ตัวอีกครั้งนะครับคนชอบยั่วยอมจำนนก็ได้ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้งเดียวเท่านั้นนะเพราะผมเสียเวลามามากแล้วครับผมให้สัญญาหลวงพี่ตอบผมหน่อยสิครับว่าอะไรที่คู่ควรกับพระสงฆ์ก็ดอกไม้ยังไงล่ะคุณไม่เห็นดอกหรือเวลาที่เราบูชาพระรัตนตรัยเราจะใช้ธูปเทียนและดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ถึงแม้สิ่งเหล่านี้จะเป็นเรื่องสมมุติหากก็เป็นการสมมุติที่มีเหตุผลจากการอ่านคัมภีร์ทำให้ผมทราบว่าในครั้งพุทธกาลเขานิยมใช้ดอกไม้และของหอมเป็นเครื่องสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเช่นพระจุนทะเถระผู้เป็นน้องชายของพระสารีบุตรเมื่อท่านจะเข้าเฝ้าพระตถาคตก็จะสั่งช่างให้นำดอกไม้สดมาประดิษฐ์ตกแต่งอย่างสวยงามคลุมด้วยตะข่ายที่บรรจงร้อยด้วยดอกมะลิจากนั้นจึงนำไปถวายองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ขอประทานโทษนะครับหลวงพี่คือผมอยากทราบว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์หมายถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับถูกแล้วพระพุทธเจ้าทรงมีหลายพระนามเช่นพระสมณโคดมพระบรมโลกเชษฐ์พระชินสีห์พระผู้พิชิตมารพระสัพพัญญูพระตถาคตผมจำได้ไม่หมดหรอกถ้าคุณอยากรู้วันหลังผมจะหาหนังสือมาให้ขอบคุณครับนิมนต์เล่าเรื่องพระจุนทะเถระต่อเถิดครับตกลงเล่าต่อก็ได้คืออยู่มาวันหนึ่งท่านก็นำดอกไม้ของหอมซึ่งตกแต่งแล้วอย่างประณีตสวยงามมาถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์จึงตรัสบุพกรรมซึ่งหมายถึงการกระทำแต่ครั้งอดีตของพระจุนทะเถระในท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ว่าพระจุนทะเถระมิใช่จะถวายดอกไม้ของหอมแด่พระพุทธเจ้าเฉพาะในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้นในอดีตชาติท่านก็ได้เคยถวายดอกไม้ของหอมแด่พระพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆมาแล้วอานิสงส์แห่งการกระทำนั้นๆทำให้ท่านได้สวรรค์สมบัติ74ชาติเป็นพระราชา300ชาติเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ75ชาติจากนั้นจึงมาเป็นพระจุนทะเถระแต่อานิสงส์ที่ถวายดอกไม้แด่พระพุทธเจ้าในชาติที่เป็นพระจุนทะเถระคงจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้วคงไม่ต้องการสวรรค์สมบัติอีกแม้คุยกันมาตั้งนานคุณเพิ่งจะมาแสดงความฉลาดปราดเปรื่องตอนนี้นี่เองผมนึกว่าคุณไม่มีสิ่งนี้อยู่ในตัวเสียอีกพระบัวเหี่ยวไม่ทราบชัด
ว่าถูกชมหรือถูกตำหนิกันแน่ จึงถาม ที่ผมพูดมานี้ถูกหรือเปล่าครับ ถูกสิผมถึงว่าคุณฉลาดไงล่ะจริงอย่างที่คุณว่าเมื่อพระจุนทเถระท่านได้โลกุตระสมบัติเสียแล้วโลกียสมบัติก็หมดความหมายเปรียบเหมือนซากสัตว์เน่าเหม็นย่อมเป็นอาหารอันโอชะของนกแร้งหากเป็นสิ่งน่าสะอิดสะเอียนสำหรับพญาหงส์พระมหาบุญเปรียบเทียบไม่ตรงประเด็นนักหากพระบัวเหียวผู้ซึ่งแน่ใจแล้วว่าท่านชมจึงชมตอบว่าโอ้โหหลวงพี่ก็คารมคมคายไม่เบาเหมือนกันตกลงคุณตัดสินใจได้หรือยังว่าจะถวายอะไรเป็นของขวัญวันเกิดหลวงพ่อท่านคนถูกชมรู้สึกเขินจึงวกกลับมาพูดเรื่องเดิมได้แล้วครับผมก็ต้องถวายดอกไม้สิครับแต่จะเป็นดอกอะไรนั้นต้องขออุบไว้ก่อนรับรองว่าไม่ใช่ดอกมะลิแน่เพราะผมไม่ชอบทำอะไรเหมือนกับคนอื่นดีแล้วล่ะคุณแต่ก็หวังว่าคุณคงไม่อุตริเอาดอกอุตภิษถวายท่านนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะคุณมักจะทำอะไรแผลงๆอยู่เรื่อยรับรองครับโถใครจะไปทำนอกเสียจากว่าสติฟั่นเฟือนถ้าอย่างนั้นผมก็ขออนุโมทนาล่วงหน้าหลวงพ่อท่านเคร่งนะไม่เคยติดในลาภสักการะอันจะทำให้เสียความเป็นผู้ทรงศีลเวลาที่ท่านได้รับนิมนต์ไปงานวันเกิดพระด้วยกันท่านก็มักจะนำแจกันดอกไม้สดไปถวายในทัศนะของผมเห็นว่าดอกไม้สดทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่นแล้วยังเป็นอุปกรณ์สอนไตรลักษณ์ได้อีกด้วยผมไม่เข้าใจครับหลวงพี่กรุณาขยายความหน่อยเถิดครับก็แสดงให้เห็นความไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้และปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้อย่างที่พูดกันติดปากว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นยังไงอ้องั้นผมก็เข้าใจแล้วล่ะครับคือดอกไม้เมื่อมันยังสดก็ดูสวยงามครั้นเหี่ยวเฉาโรยราก็หาความสวยความงามไม่ได้เหมือนบุรุษและสตรีเมื่อยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวก็ดูสดชื่นเปล่งปลั่งครั้นพอแก่เฒ่าก็เฉาเหี่ยวดุจเดียวกับดอกไม้แสดงให้เห็นความไม่เที่ยงแท้ของสังขารเพราะฉะนั้นบุคคลจึงไม่ควรยึดติดถือมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอย่างนั้นใช่ไหมครับก็คงใช่เอาเถอะคุยกันนานแล้วผมเห็นจะต้องกลับไปปฏิบัติที่กุฏิของผมละพระมหาบุญกลับไปแล้วพระบัวเหียวจึงเริ่มปฏิบัติบ้างวันอาทิตย์แรม10 ค่ำเดือน8เวลาประมาณ 22 นาฬิกาขณะที่นายสมชายกำลังไขกุญแจประตูด้านหลังของกุฏิก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาสมชายใช่ไหมหลวงพ่ออยู่หรือเปล่าเมื่อชายหนุ่มเหลียวหลังไปดูก็พบว่าเป็นขหบดีมากับภรรยาและบุตรชายทั้ง3แต่ละคนสวมชุดขาวราวกับจะมาเข้ากรรมฐานเขายกมือไหว้2 สามีภรรยาขณะที่เด็กหนุ่ม3 คนยกมือไหว้เขาทำไมมาเสียดึกเชียวครับชายหนุ่มถามมาแต่วันเกรงจะไม่พบหลวงพ่อได้ข่าวว่าท่านรับนิมนต์ไปข้างนอกแทบทุกวันจริงหรือเปล่าครับบางทีคนก็นิมนต์ไปในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเขาหมายถึงนายแพทย์สมเจตนาที่หลอกนิมนต์ท่านไปเปิดป้ายสำนักโสเพณีต่อไปนี้ท่านบอกถ้าใครมานิมนต์ท่านจะต้องสอบถามก่อนว่างานอะไรแล้วท่านก็จะพิจารณาว่าสมควรไปหรือไม่เพราะงานท่านมากขึ้นทุกวันแค่รับแขกอยู่ที่กุฏิก็รับแทบไม่หวาดไหวนี่แหละเหตุผลที่ผมไม่มาตอนกลางวันก็เพราะไม่อยากรอคิวด้วยเลยเสี่ยงมาตอนกลางคืนคิดว่ายังไงก็ต้องพบท่านฤดูนี้เป็นฤดูเข้าพรรษาโอกาสที่ท่านจะไปค้างแรมที่อื่นก็ไม่มีนอกเสียจากว่าจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เชิญข้างในดีกว่าครับเขาเชิญขหบดีและครอบครัวเพราะยืนคุยกันข้างนอกมานานเข้ามาแล้วชายหนุ่มจึงจัดการเปิดไฟภายในกุฏิ
นำเครื่องดื่มร้อนมาบริการแขกเสร็จแล้วจึงขึ้นไปกราบเรียนท่านพระครูลงไปบอกเขาว่าอีก1 ชั่วโมงฉันจะลงไปท่านเจ้าของกุฏิบอกเขาโดยไม่ละสายตาจากงานที่ทำประเดี๋ยวเขาจะไม่กลับดึกเกินไปหรือครับชายหนุ่มแสดงความห่วงใยดึกแน่ละเธอเพราะฉันต้องการให้เขากลับหลังเที่ยงคืนไปแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะถ้าไปก่อนเที่ยงคืนจะต้องตายหมดทั้งครอบครัวเอาละเธอลงไปบอกเขาก็แล้วกันว่าฉันสั่งให้ปฏิบัติกรรมฐาน1 ชั่วโมงแล้วหลวงพ่อจะให้ผมบอกเขาหรือเปล่าครับว่าหากกลับไปก่อนเที่ยงคืนจะต้องตายทั้งครอบครัวหากเขาถามก็บอกไปตามนี้ครับเมื่อชายหนุ่มลงมาแจ้งให้คนทั้ง5ทราบพวกเขาก็มิได้ซักถามอะไรต่างพากันปฏิบัติกรรมฐานตามที่ท่านสั่งนายสมชายรู้สึกแปลกใจด้วยคิดว่าอย่างไรเสียก็จะต้องถูกซักถามชายหนุ่มไม่รู้ดอกว่าผู้เข้าถึงธรรมย่อมเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายเวลา 23 นาฬิกาท่านพระครูจึงลงรับแขกรอบดึกอันเป็นรอบที่ไม่มีในตารางโชคยังดีที่คนจัดตารางหลับปุ๋ยไปนานแล้วมิฉะนั้นก็คงมีเรื่องมีราวให้ท่านเจ้าของกุฏิต้องรับรู้อีกกราบท่านพระครูแล้วหนุ่มต้อมจึงเอ่ยขึ้นว่าหลวงตาสบายดีหรือครับผมรู้สึกว่าหลวงตาดูสู้ไปคงจะงานหนักมากใช่ไหมครับแต่หลวงตาชินกับมันแล้วล่ะหนูชีวิตนี้หาความสุขสบายไม่ได้เลยหลวงตาเกิดมาใช้กรรมนะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดภิกษุวัย50 เศษตอบแล้วอีกนานไหมครับจึงจะหมดหนุ่มต่อถามบ้างยังตอบไม่ได้หรอกหนูหลวงตาก็อยากจะใช้ให้มันหมดแต่กรรมของหลวงตามีมากเหลือเกินทยอยกันมาให้ชดใช้อยู่เรื่อยๆเมื่อปลายเดือนกุมภาก็ใช้หนี้ที่ไปหักขานกหลวงตาเลยมีอันต้องตกบันไดขาหักไปไหนมาไหนไม่ได้อยู่เดือนเต็มๆช่วงนั้นก็มีอาจารย์จากเชียงใหม่มาใช้กรรมที่นี่เหมือนกันเพิ่งกลับไปก่อนเข้าพรรษาได้ไม่กี่วันตอนนี้บวชเป็นพระอยู่ที่วัดกู่คำท่านหมายถึงอาจารย์ชิดผู้ซึ่งเปลี่ยนใจขอกลับไปบวชอยู่วัดใกล้บ้านหลังจากทราบว่าอีก3 ปีภรรยาจะตายจากสนทนาปราศัยกันพอสมควรแล้วเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงถามจุดประสงค์ของการมาขหบดีตอบว่าผมพาครอบครัวมาทำบุญครับคราวก่อนผมถวายปัจจัยแต่หลวงพ่อไม่ยอมรับเพราะเงินที่ได้มาไม่บริสุทธิ์แต่คราวนี้เรามีปัจจัยที่บริสุทธิ์มาถวายครับไปได้มาจากไหนหรือถามอย่างไม่ยินดียินร้ายตามวิสัยของสมณะถูกรางวัลที่1ครับนายต่อเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดผมพอถูกเขาก็เสนอแนะว่าน่าจะถวายหลวงพ่อครึ่งหนึ่งคนอื่นๆพลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วยผมจึงนำมาถวายหลวงพ่อ 250,000 บาทครับบิดาของนายต่อกราบเรียนท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงนึกย้อนไปถึงเสียงที่ได้ยินในวันอธิษฐานจิตช่วยนายสมชายจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา15 วันพอดีอาตมาขออนุโมทนาในกุศลจิตที่โยมและครอบครัวได้ร่วมใจกันมาบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้แต่ว่าเงินจำนวนนี้โยมระบุลงไปหรือเปล่าว่าจะให้อาตมานำไปใช้ทำอะไรไม่ได้ระบุค่ะแล้วแต่หลวงพ่อจะนำไปใช้อะไรก็ได้พวกเราขอถวายเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของหลวงพ่อค่ะนางกิมเองกราบเรียนถ้าอย่างนั้นอาตมาก็จะขออนุญาตนำเงินจำนวนนี้ไปใช้ในการอนุเคราะห์คนที่เขามีบุญคุณกับอาตมาเขากำลังต้องการเงินจำนวน 50,000 บาทส่วนที่เหลืออีก 200,000อาตมาจะเก็บไว้เป็นกองทุนสร้างหอประชุมเพื่อให้ญาติโยมใช้เป็นที่ปฏิบัติกรรมฐานเคยมีเศรษฐี4 คนมาพบกันที่นี่โดยบังเอิญแล้วก็มีจุดประสงค์เดียวกันคือจะมาสร้างหอประชุมถวายวัดนี้เสร็จแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบเกิดเปลี่ยนใจไม่สร้างแล้วท่านหมายถึงเศรษฐี4 คนที่ท่านตั้งสมญาว่าจตุรชัยแบบนี้ก็บาปสิครับหลวงตารับปากกับพระแล้วมากลับคำหนุ่มติ๋งว่า
ก็ไม่เชิงกลับคำหรอกหนูแต่มันมีเหตุปัจจัยอื่นมาทำให้เขาลืมอาจจะมัวยุ่งอยู่กับเรื่องธุรกิจการค้าท่านพระครูพูดปกป้องคนทั้งสี่เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงสนทนาอยู่กับข้าบดีและครอบครัวจนถึงเวลา 24 นาฬิกาจึงอนุญาตให้พวกเขากลับวันนี้ดึกหน่อยนะเอาละแล้วโยมก็จะรู้เองว่าเหตุใดอาตมาจึงหน่วงเหนี่ยวโยมไว้ไม่ให้ไปก่อนเที่ยงคืนข้าบดีและครอบครัวลุกออกไปแล้วท่านพระครูจึงมอบเงินให้นายสมชาย 50,000 บาทตามสัญญาที่เคยให้ไว้ชายหนุ่มกราบท่าน3 ครั้งด้วยความซาบซึ้งอดมิได้ที่จะเปรียบเปรยว่าหลานสะใภ้หลวงพ่อถูกรางวัลที่1ซื้อรองเท้ามาถวายแค่80 บาทนี่เขาเป็นคนอื่นกลับถวายตั้งครึ่งเขาหมายถึงครึ่งของ500,000ท่านพระครูจำต้องพูดปกป้องภรรยาของหลานชายว่ามันไม่เหมือนกันหรอกนะสมชายรายนั้นเขาจนแต่รายนี้เขามีเป็นร้อยล้านท่านมิได้พูดต่อถึงที่มาของเงินเหล่านั้นคนชั่วที่กลับตัวเป็นคนดีสมควรได้รับการสรรเสริญทว่าคนดีที่กลับกลายเป็นคนชั่วนี่สิน่าตำหนินักเมื่อข้าบดีขับรถพาครอบครัวมาถึงทางแยกเข้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็พบรถตำรวจทางหลวงเปิดไฟฉุกเฉินอยู่กลางถนนรถหลายคันต้องจอดรอนายต้อมอาสาลงไปสืบดูได้ความว่าเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกันกับรถบรรทุกคนที่อยู่ในรถเป็นผู้ชาย4 คนผู้หญิง1 คนพากันเสียชีวิตทั้งหมดคนทั้ง5มีความรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็รู้เดี๋ยวนั้นว่าเหตุใดท่านพระครูจึงให้พวกเขาออกจากวัดหลังเที่ยงคืนไปแล้วบทที่74เท่าแก่บกเวลา 11 นาฬิกาท่านพระครูเชื้อเชิญบรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกข์ไปรับประทานอาหารที่โรงครัวตัวท่านเองกำลังจะขึ้นไปตอบจดหมายยังกุฏิชั้นบนก็มองไปเห็นเท่าแก่เสงกับคนขับแท็กซี่ประคองชายสูงอายุร่างผอมบางเข้ามาในกุฏิคนทั้ง3กราบท่านเจ้าของกุฏิ3 ครั้งแล้วคนที่อาวุโสที่สุดในที่นั้นก็กล่าวขึ้นว่าหลวงพ่อครับจำเท่าแก่บกน้องชายผมที่ขายทองอยู่เยาวราชได้ไหมครับหลวงพ่อเคยเล่าว่าเคยพาลูกศิษย์เข้าไปซื้อทองท่านพระครูนึกอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงตอบว่าจำได้สิแต่อาตมาไม่ได้พาพวกเขาเข้าไปซื้อนะเขาพากันเข้าไปเองอาตมายืนรออยู่หน้าร้านแล้วเท่าแก่เจ้าของร้านเขามานิมนต์เข้าไปดื่มน้ำชาแถมถวายเงินมาสร้างโบสถ์อีก 2,000 บาทท่านเล่าเหตุการณ์เมื่อ20 กว่าปีก่อนโน้นเป็นไงเดี๋ยวนี้โยมเตี่ยสบายดีหรือท่านหมายถึงเท่าแก่บกผู้ซึ่งพูดกับท่านในสมัยที่ท่านเป็นเด็กว่าวังนี้หรือเรียกว่าไอ้เจ๊กบ้าวังหน้าหรือต้องเรียกว่าเตี่ยยังจำเพลงโปรดที่ท่านแต่งขึ้นล้อเลียนฝ่ายนั้นได้เจ๊กบกตกน้ำตายเมียร้องไห้เสียดายเจ๊กบกโยมเตี่ยไหนครับเท่าแก่เสงถามงงเพราะหากท่านจะหมายถึงบิดาของเขาก็คงเป็นไปไม่ได้เมื่อเตี่ยของเขาได้ลาจากโลกนี้ไปนานนับ10 ปีแล้วก็โยมเตี่ยของอาตมาไงล่ะโยมเตี่ยบกน่ะอ๋อนี่ไงครับผมพามากราบหลวงพ่อด้วยท่านเจ้าของกุฏิเพ่งพิษดูบุรุษร่างผอมบางตรงหน้าจึงพบว่าเขาไม่ได้ผอมอย่างเดียวหากซูบซีดไร้ชีวิตชีวาไม่ต่างไปจากซากศพภาพผู้ชายวัยกลางคนร่างกำยำล่ำสันที่ท่านคุ้นตาในวัยเด็กไม่มีหลงเหลืออยู่ในตัวบุรุษผู้นี้โยมเตี่ยทำไมถึงผอมอย่างนี้ล่ะท่านทัก
ทั้งไม่ต้องเรียกว่าเตี๋ยก็ไล่เรียกไอ้แจ็คบกอย่างเริ่มก็ไล่บุรุษร่างผอมบางพูดเสียงแหบเครือ หมอเขาบอกเป็นมะเร็งลำไส้ครับหลวงพ่อเขาไม่รับรักษาแล้วผมก็เลยชวนมาหาหลวงพ่อยังไงก็ยังดีกว่าอยู่กรุงเทพหมอเขาให้เวลาอีก3 เดือนผมก็เลยเกิดความคิดว่าในช่วง3 เดือนถ้าเขามาอยู่วัดก็อาจจะได้บุญกุศลติดตัวไปในภพหน้าไม่มากก็น้อยคนเป็นพี่ชายเล่าแล้วโยมเตี่ยไม่คิดถึงลูกหลานหรือท่านเจ้าของกุฏิทดสอบสภาวะทางจิตใจของคนป่วยคิดถึงก็ต้องตักใจทำไงไล่ละทั้งคงเราเกิดเลี้ยวก็ต้องตายว่าทำงานหนักมาตลอดชีวิตเหลือเวลาอีกแค่3 เดือนก็ขอมาอยู่กับพระขอยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเวลาตายจะไล่ตายตาหลับห่วงลูกหลานเลี้ยวตายตาไม่หลับน้องชายเท่าแก่เสียงว่าดีจริงโยมเตี่ยคิดได้อย่างนี้ดีมากๆเลยเราต้องยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกเพราะนั่นเป็นที่พึ่งที่แท้จริงดังพระพุทธวจนะว่าท่านอัญเชิญพระพุทธวจนะมากล่าวให้คนทั้ง3ฟังดังนี้มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและลูกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะนั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลยนั่นมิใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบคือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์8อันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้งั้นอ้วคิดถูกเลี้ยวใช่ไหมที่มาหาทั้งอ้วสำบายเลี้ยวไม่กลัวตายอีกต่อไปเลี้ยวเท่าแก่บกกล่าวอย่างยินดีท่านพระครูออกแปลกใจที่เห็นเขาไม่ทุรนทุรายเช่นคนทั่วไปที่เป็นมะเร็งจึงถามขึ้นว่าโยมเตี่ยไม่ปวดหรืออาตมาเห็นคนเป็นมะเร็งเขาปวดร้องโอยโอยกันแทบทั้งนั้นปวดสิทั้งทำไมจะไม่ปวดแต่ที่อ้วไม่แสดงอาการทุรนทุรายเพราะทั้งช่วยอ้วอาตมาช่วยโยมเตี่ยอย่างไรหรือท่านเจ้าของกุฏิไม่เข้าใจช่วยสิทั้งช่วยอ้วมากจริงๆอ้วถึงอยากมาตายกับทั้งเฮียเสงหรือช่วยอธิบายให้ทั้งฟังหน่อยอ้วเหนื่อยเขายั้งปากไว้ทันไม่เช่นนั้นคำว่าชิกหายเลยก็จะต้องเล็ดลอดออกมาตั้งแต่พี่ชายสอนกรรมฐานให้เขาลดละพรุสวาจาลงไปได้โขทีเดียวคืออย่างนี้ครับหลวงพ่อเท่าแก่เสงอธิบายตอนที่เขาป่วยผมก็หมั่นไปเยี่ยมเขาตอนนั้นเขามีอาการทุรนทุรายมากร้องโอดโอยจนถูกนางพยาบาลดุเอาบ่อยๆลูกหลานไปเยี่ยมก็ด่าจนพวกเขาไม่ไปเยี่ยมพอพวกเขาไม่ไปก็ด่าอีกผมก็เลยค่อยๆสอนกรรมฐานให้วันละเล็กละน้อยเริ่มตั้งแต่ให้ฝึกกำหนดปวดหนอปวดหนอเขาก็พยายามทำตามพออาการปวดทุเลาลงผมก็ให้เขาหัดกำหนดพองยุบเรียกว่าเรียนกรรมฐานบนเตียงคนไข้เลยแหละครับเขาก็ทำตามแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆลูกหลานมาเยี่ยมก็เลิกด่าเขาอยู่โรงพยาบาล2 เดือนหมอเจ้าของไข้ก็มากระซิบกับผมว่าควรจะกลับไปอยู่บ้านเพราะถึงอย่างไรก็ไม่หายไส้เน่าแล้วผ่าตัดก็คงไม่ได้ผลผมก็มาถามเขาว่าสมมุติว่าเขาจะมีชีวิตอยู่อีก3 เดือนเขาอยากจะทำอะไรเขาตอบทันทีว่าอยากไปอยู่วัดป่ามะม่วงผมก็เลยไปขอให้นายสุขเขาพามานี่แหละครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่อาตมาช่วยหรอกพี่ชายของโยมเตี่ยต่างหากที่ช่วยท่านเจ้าของกุฏิไม่ยอมรับความดีความชอบ
ทั้งนั่งแหละช่วยเพราะถ้าทั้งไม่สอนกรรมฐานให้เฮียเสงเขาก็มาสองอ้วกไม่ไล่จริงละเปล่าเท่าแก่บกพยายามยัดเยียดความดีให้ท่านพระครูเอาละจริงก็จริงอาตมาขออนุโมทนากับโยมเตี่ยด้วยยังไงโยมเตี่ยก็ไม่ไปอบายภูมิแล้วท่านเจ้าของกุฏิแสดงมุทิตาจิตต่อเขาเพื่อความแน่ใจว่าน้องชายเท่าแก่เสงจะต้องตายในอีก3 เดือนข้างหน้าจริงดังที่แพทย์บอกหรือไม่ท่านจึงใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบและก็ได้พบว่าบุรุษผู้นี้มีทุนเดิมอยู่ 60% แล้วเหลืออีก 40%ท่านจะจัดการให้เท่าแก่เสงช่วย 10% ด้วยการเจริญกรรมฐานแล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ส่วนอีก 30% ท่านจะเข้าพระสมาบัติ3 วัน 3 คืนช่วยดีเหมือนกันเราจะได้ชดใช้กรรมที่เคยทำไว้กับแกสมัยที่เราเป็นเด็กเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงคิดในใจรู้สึกยินดีที่จะได้ชดใช้หนี้ที่ทำไว้แต่ครั้งอดีตโยมเตียอาตมาถามจริงๆเธอว่ากลัวตายหรือเปล่าไม่กลัวว่าไม่กลัวตายแต่ก็ไม่อยากตายคนเป็นมะเร็งลำไส้ตอบแล้วถ้าสมมุติว่าโยมเตียจะมีอายุยืนยาวต่อไปอีก5 ปีโยมเตี่ยจะทำอะไรว่าจะปฏิบัติกรรมฐานเหมือนเฮียเสงเขาจะปฏิบัติทุกวันแล้วสมมุติอีกว่ามีเทวดาจะมาต่ออายุให้เตี่ยอยู่ต่อไปได้อีก5 ปีเตี่ยจะเอาไหมเทวดาหน้าไหนอีจะมาต่อให้อ้วละทั้งแต่ถ้ามีนะว่าจะให้เงินอี50,000คิดเฉลี่ยปีละ10,000ถ้าอีต่อไล่2 ปีก็ให้อี20,000แหมเตรียมให้สินบนเชียวนะโยมเตียแต่เอาเถอะอาตมาจะบอกเทวดาเขาว่าไม่ให้คิดเงินให้ต่อให้ฟรีอยากรู้ไหมว่าเทวดาองค์นั้นอยู่ที่ไหนไม่รู้นี่ไงเทวดาองค์นี้ไงท่านชี้เท่าแก่เสงแล้วบอกวิธีการตามที่เห็นหนอรายงานเท่าแก่บกดีใจเสียนักมีความรู้สึกเหมือนโรคภัยไข้เจ็บมาลายหายไปในบัดดลนั้นเขาก้มกราบท่านเจ้าของกุฏิด้วยความซาบซึ้งใจตกลงโยมเท่าแก่อยู่ที่นี่7 วันนะอยู่เป็นเทวดาช่วยโยมเตี่ยเขาหน่อยท่านบอกเท่าแก่เสงยินดีครับหลวงพ่อแต่ผมคงจะต้องไปเอาเสื้อผ้าไม่ได้เอาชุดขาวมาเพราะคิดว่าส่งเท่าแก่บกเขาแล้วก็จะกลับพี่ชายคนป่วยว่าไม่มีปัญหาโยมไม่มีปัญหาประเดี๋ยวเบิกของวัดไปใช้จะต้องกลับไปให้เสียเวลาทำไมแล้วพวกยาสีฟันแปรงสีฟันประเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์เขาจัดการหามาให้ครับอย่างนั้นก็ได้ครับงั้นผมจะฝากนายสุขไปบอกคุณกิมง้อเขาจะได้ไม่ห่วงเขาหมายถึงคนขับแท็กซี่ที่มาด้วยนายสุขจึงได้โอกาสกราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อจำผมได้ไหมครับที่เคยมากับเฒ่าแก่ครั้งที่แล้วเดี๋ยวนี้ผมสบายแล้วครับหลวงพ่อหนี้สินก็จัดการใช้คืนเฒ่าแก่เขาหมดแล้วรถแท็กซี่ที่ใช้ขับหาเงินทุกวันนี้ก็เป็นของตัวเองไม่ต้องเช่าเขาแล้วผมดีใจภูมิใจที่เป็นพลเมืองดีหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถ้าเฒ่าแก่เอาผมเข้าคุกตั้งแต่ตอนนั้นผมก็คงกลายเป็นไอ้มหาโจรไปแล้วคุกไม่ได้ช่วยให้คนเป็นคนดีนะครับหลวงพ่อเท่าที่ผมเคยเห็นคนดีๆไปติดคุกออกมากลายเป็นคนชั่วแล้วคนชั่วไปติดคุกออกมายิ่งชั่วหนักเข้าไปอีกผมว่ากิจการคุกนี่เลิกได้แล้วนะครับสู้เอาคนชั่วมาเข้าวัดดีกว่ายังพอจะมีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้บ้างคนขับแท็กซี่พูดเสียยืดยาวสมกับที่มีโอกาสได้พูดท่านพระครูชอบอกชอบใจกับข้อเสนอแนะของเขาจึงชมว่าเข้าทีความคิดของโยมเข้าทีถ้าอาตมามีโอกาสได้คุยกับท่านนายกจะลองเสนอท่านดูท่านพูดยิ้มนี่ทานข้าวกันมาหรือยังคุยกันจนเพลินไปรับประทานอาหารกันเสียก่อนดีกว่านะเชิญที่โรงครัวเลยสมชายมานี่หน่อยท่านเรียกหาศิษย์วัดพาโยมเข้าไปรับประทานอาหาร
เสร็จแล้วพาไปหาที่พักให้พักห้องเดียวกันนะจะได้ช่วยดูแลคนป่วยให้โยมเฒ่าแก่ช่วยดูแลโยมเตี่ยท่านจำต้องอธิบายให้แจ่มแจ้งมิฉะนั้นศิษย์วัดก็จะเข้าใจว่าตัวเขาจะต้องไปนอนกับบุรุษทั้งสองด้วยขาดเหลืออะไรก็บอกเด็กเขานะโยมท่านบอกสองพี่น้องขอบพระคุณครับหลวงพ่อเฒ่าแก่เสงพูดพร้อมกับยกมือไหว้1 ครั้งผมเลยถือโอกาสกราบลาหลวงพ่อเลยนะครับคนขับแท็กซี่กล่าวลาหากเขาอิ่มข้าวแล้วมาลาก็จะต้องรอคิวอีกนานเจริญพรแล้วเมื่อไรจะมาเข้ากรรมฐานล่ะท่านเจ้าของกุฏิถามผมปฏิบัติทุกวันเลยครับเรียนมาจากเฒ่าแก่เขาบอกผมจะเปิดบ้านเป็นสำนักวิปัสสนาแล้วนะครับหลวงพ่อเดี๋ยวคนโน้นมาให้สอนเดี๋ยวคนนี้มาให้สอนคนชื่อเสงรายงานดีถ้าทำอย่างนั้นได้ถือเป็นมหากุศลเลยทีเดียวไม่มีอะไรจะดีไปกว่ากรรมฐานอีกแล้วสร้างโบสถ์7 หลังก็ยังได้บุญไม่เท่าการปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอีกด้วยคนทั้ง3ลุกตามนายสมชายออกไปแล้วบรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกข์ก็พากันทยอยเข้ามาเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงไม่มีเวลาขึ้นไปตอบจดหมายช่วงเพลเวลาตี 2ท่านพระครูจำต้องพักการเขียนหนังสือเพราะต้องพักผ่อนหลับนอนท่านรู้ว่าหากตรากตรำกับงานมากเกินไปสังขารร่างกายก็จะทรุดโทรมเร็วกว่าปกติแม้เครื่องจักรก็ยังต้องหยุดพักนับประสาอะไรกับคนซึ่งมีเลือดเนื้อและชีวิตยังไม่ทันที่ท่านจะหลับเสียงคุ้นหูก็ดังขึ้นว่าจะบอกยาแก้โรคมะเร็งลำไส้ให้เอาไหมมะเร็งกระเพาะมะเร็งลำไส้ใช้ยานี้ได้ไปได้ตำรามาจากไหนท่านถามในใจผีบอกเสียงนั้นตอบผีที่ไหนที่ไหนก็อย่ารู้เลยแต่รับรองว่าหายบอกคนหายมาหลายรายแล้วรายนี้จะหายไหมที่มาเมื่อตอนเพลน่ะท่านทดสอบเสียงประหลาดว่าจะรู้จริงหรือไม่หาย 1,000%ก็ท่านจะเข้าพระสมาบัติช่วยเขาไม่ใช่หรือถ้ากินยาแล้วไม่ต้องช่วยไม่ได้หรือรายอื่นได้แต่รายนี้ไม่ได้ทำไมไม่ได้ก็ท่านลั่นวาจาไปแล้วถ้าไม่ทำตามนั้นท่านก็เสียสัจจะนะสิงั้นก็บอกมาบอกแล้วต้องลุกขึ้นจดไว้นะไม่งั้นตอนเช้าลืมหมดไม่รู้ด้วยต้องจดสิอาตมาต้องจดไว้เป็นหลักฐานอยู่แล้วถ้าไม่เป็นอย่างที่บอกจะได้ปรับจะให้ปรับที่ใครล่ะปรับตัวเองนั่นแหละเอาละนะจะบอกละจำให้แม่นๆนะยาแก้โรคมะเร็งที่ว่านี้ก็คือใช้กล้วยน้ำว้าดิบมาหั่นตามขวางหั่นทั้งเปลือกนะจำได้หรือเปล่ากล้วยน้ำว้านะกล้วยอื่นไม่ได้แล้วก็ต้องดิบสุกไม่ได้อีกเหมือนกันไม่ต้องปอกเปลือกนำมาหั่นเป็นแว่นบางๆแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้งจ้างร้านขายยาบดให้ละเอียดเวลาจะกินให้ชงกับน้ำร้อนเหมือนชงชาดื่มเวลาหลายๆครั้งยิ่งมากครั้งเท่าไรก็ยิ่งดีเอาละลุกขึ้นไปจดได้แล้วจะไปแล้วหรืออยู่คุยกันก่อนสิเมื่อไม่มีเสียงตอบท่านจึงลุกขึ้นมาจดเสร็จแล้วจึงจำวัดวันรุ่งขึ้นหลังจากฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงพูดกับนายสมชายและนายขุนทองว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปฉันจะงดรับแขก3 วันหลวงพ่อจะไปไหนหรือครับนายสมชายถามจะเข้าพระสมาบัติให้เธอย้ายไปอยู่กับพระบัวเหียวชั่วคราวแล้วใส่กุญแจขังฉันไว้ข้างบนห้ามเยี่ยมห้ามประกันจนกว่าจะครบ3 วันแล้วถ้ามีแขกมาหาล่ะฮะหลานชายถามก็บอกไปตามนี้อย่าลืมนะห้ามใครขึ้นไปรบกวนเป็นอันขาดไม่ว่ากรณีใดๆแล้วถ้าเกิดไฟไหม้ล่ะฮะหลวงลุงจะกลับถูกนายสมชายตำหนิติเตียน
นั่นปากหรือที่พูดนะปากหรือถ้าไม่ใช่ปากแล้วจะเอาอะไรพูดล่ะพี่นี่ถามแปลกหรือว่าพี่เอาตูดพูดได้นายขุนทองย้อนนี่พอทีอย่ามาทะเลาะกันต่อหน้าต่อตาข้าท่านพระครูปรามก็เข้ามาว่าหนูก่อนนี่ฮะหลานชายยังไม่ยอมหยุดก็ปากเองมันดีนักนี่พูดอะไรออกมาแต่ละทีฟังได้เสียเมื่อไรนายสมชายก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันเอาละพอกันทั้งคู่นั่นแหละขุนทองเองไม่ต้องห่วงข้าหรอกถ้าไฟมันจะไหม้ก็ให้มันไหม้เองขนของเองออกไปก็แล้วกันแล้วก็ไม่ใช่มัวแต่ขนของจนลืมขนตัวเองออกไปล่ะท่านบอกหลานชายแต่หนูห่วงหลวงลุงนี่ฮะชายหนุ่มว่าน่ะไม่ต้องห่วงข้าหรอกรับรองว่าข้าไม่ถูกไฟคลอกตายหรอกนาดวงข้าจะไม่ต้องตายด้วยไฟอ้อสมชายเธอจัดการปรุงยาให้โยมน้องชายเฒ่าแก่ด้วยนะแล้วท่านจึงบอกยาผีบอกแก่ศิษย์วัดเอาละเดี๋ยวไปจัดการตามที่สั่งก็แล้วกันสมชายเธอเป็นคนเก็บลูกกุญแจไว้เก็บให้ดีนะใครขอก็ไม่ต้องให้บอกว่าฉันสั่งท่านไว้ใจในสมชายมากกว่าเพราะหลานชายนั้นหากได้สินบนก็ใจอ่อนใจเปรี้ยตามนิสัยของคนที่งกมาตั้งแต่ก่อนเกิดสั่งการเสร็จท่านก็ลงมือตอบจดหมายคิดว่าตอบไปสัก 2-3 ฉบับก่อนลงรับแขกก็ยังดีเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงไม่เคยหายใจทิ้งโปรดติดตามในตอนต่อไปสวัสดีครับข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์1 ไลน์1 แชร์ 1 โอกาสทางการศึกษาโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรวัดบุญญาวาสวิหารพระอารามหลวงสังกัดสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการรับสมัครนักเรียนใหม่ปีการศึกษาใหม่เรียนฟรีตลอดปีการศึกษาไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเรียนตามโครงการเรียนฟรี15 ปีพร้อมรับทุนการศึกษาพร้อมโควต้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยและวิทยาลัยของรัฐตามที่ต้องการคุณสมบัติเป็นนักเรียนชายและสามเณร1จบการศึกษาประถมศึกษาปีที่6รับ50รูปคน2จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่3รับ50รูปคนสนใจติดต่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรหลักสูตรการเรียนการสอนมีศักดิ์และสิทธิเท่าเทียมสถาบันการศึกษาของรัฐบาลทุกประการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิบูลย์ปริยัตยากรผู้อำนวยการเลขที่39ถนนพหลโยธินตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางรหัสไปรษณีย์52000ติดต่อโทรศัพท์054 217 526เบอร์โทรศัพท์054 217 526ได้ในวันเวลาราชการขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ครูบาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้
วันศุกร์ที่26 พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27 พฤษภาคม 2566 เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขท่านได้ทำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง 3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้าต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้ง3งามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จากริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัย
ที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมพุทธศาสนาเป็นศาสนาสำหรับชาติเราศาสนาในสมัยนี้เป็นของที่แยกจากชาติไม่ได้เป็นความจำเป็นที่เราทั้งหลายผู้เป็นไทยจะต้องมั่นคงอยู่ในศาสนาพระพุทธซึ่งเป็นศาสนาสำหรับชาติเราพระพุทธศาสนาก็ดีหรือศาสนาใดก็ดีที่ตั้งมั่นอยู่ได้ก็ด้วยความมั่นคงของผู้เลื่อมใสตั้งใจที่จะรักษาและข้าพเจ้าพูดทั้งนี้ก็เพื่อชักชวนท่านทั้งหลายอย่างเป็นเพื่อนไทยและเพื่อนพุทธศาสนิกชนด้วยกันทั้งนั้นเพื่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาข้าพเจ้ารู้สึกว่าได้ทำหน้าที่สมควรแก่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเราจะตั้งใจรักษาศาสนาของเราด้วยชีวิตและถ้าท่านตั้งใจจะช่วยข้าพเจ้าในกิจอันใหญ่นี้แล้วก็จะเป็นที่พอใจข้าพเจ้าเป็นอันมากเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่จะช่วยกันบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาอย่าให้เสื่อมสูญไปการที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาเราต้องรู้สึกก่อนว่าหลักของพระพุทธศาสนาคืออะไรเราจะถือว่าเราเป็นไทยด้วยกันหมดเราจะต้องรักษาความเป็นไทยของเราให้ยั่งยืนเราจะต้องรักษาพระพุทธศาสนาให้ถาวรวัฒนาการอย่างที่เป็นมาแล้วหลายชั่วโคตรของเราทั้งหลายพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6พระบรมราโชวาทก็ดีพระราชนิพนธ์ก็ดีหรือพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ถือเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายทั้งหมดทั้งสิ้นการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งทางกฎหมายและทางโบราณราชประเพณีการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญย่อมเป็นหลักค้ำประกันให้กับประชาชนคนไทยว่าตนได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างแท้จริงการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญมิได้เป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้ใดแต่เป็นการยืนยันความจริงตามกฎหมายและประวัติศาสตร์ชาติไทยการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้พระพุทธศาสนาได้รับความอุปถัมภ์และคุ้มครองจากรัฐดุจเดียวกันกับที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงกระทำมาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะป้องกันพระพุทธศาสนาไม่ให้ถูกลัทธินิกายนอกศาสนากระทำการใดๆได้ด้วยอุบายต่างๆนานาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้สังคมไทย
มีแต่ความสุขร่มเย็นเป็นธรรมทั้งต่อคนศาสนาอื่นและคนสัญชาติอื่นได้อย่างแท้จริงแต่ถ้าไม่บัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญในอนาคตประเทศไทยจะต้องตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแน่นอนขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันวันนี้วันขึ้น4 ค่ำเดือน6วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่23 เมษายนพระพุทธศักราช2566รายการคดีโลกคดีธรรมในเดือนมิถุนายนนี้เป็นโอกาสดีที่ท่านผู้ฟังจะได้มาติดตามรับฟังเนื้อหาสาระที่สำคัญที่สุดสำหรับคนไทยทั้งแผ่นดินเป็นสิ่งที่องค์พระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งได้ทรงฝากฝังไว้ให้กับพวกเราได้เป็นสมบัติอันล้ำค่าเพื่อทำการศึกษาเรียนรู้และนำไปประพฤติปฏิบัติให้เป็นผลที่ดีต่อตนเองครอบครัวสังคมประเทศชาติสิ่งนั้นก็คือบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าขอเริ่มกับท่านผู้ฟังอย่างนี้ว่าบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าฉบับนี้เป็นฉบับที่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชวินิจฉัยโดยละเอียดถี่ถ้วนแล้วจึงทรงให้นำมาเผยแพร่โดยทั่วไปหวังให้บุคคลโดยทั่วไปได้ศึกษาได้อ่านแล้วนำไปถือปฏิบัติให้เป็นประโยชน์อย่างสูงสุดและพระองค์ได้ทรงขมวดไว้ตอนท้ายของอารัมภกถาว่าข้าพเจ้าก็จะยินดีหาน้อยไม่มาเริ่มต้นที่บทอารัมภกถาที่พระองค์ได้ทรงมีพระราชนิพนธ์ไว้ว่าเทศนาเสือป่าที่ได้นำมารวบรวมไว้ในสมุดเล่มนี้เป็นเทศนาที่ข้าพเจ้าได้แสดงในวันประชุมเสือป่าไหว้พระณวันเสาร์อย่างเช่นที่ได้เคยมีอยู่ในเมื่อแรกๆตั้งคณะเสือป่าขึ้นและได้แสดงเป็นคราวๆเป็นลำดับระหว่างวันที่25 เมษายนพระพุทธศักราช 2457 ถึงวันที่28 สิงหาคมพระพุทธศักราช 2458 ในเวลาแสดงเทศนาเหล่านี้โดยมากข้าพเจ้าหาได้ร่างไว้เป็นลายลักษณ์อักษรก่อนไม่โดยมากมักเป็นแต่ได้จดหัวข้อไว้พอเป็นเครื่องแนะให้นึกออกแล้วและแสดงด้วยปากเปล่ามีผู้จดชวเลขตามไปในขณะที่แสดงนั้นเองเทศนานั้นๆผู้ฟังโดยมาก
ได้แสดงความปรารถนาที่จะได้อ่านอีกโดยในทันด่วนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปลัดเสือป่าจึงได้จัดพิมพ์ขึ้นเป็นฉบับปลีกฉบับละกันฉบับละกันตามข้อความที่จดชวเลขไว้ในเวลานั้นเผอิญข้าพเจ้าเองก็ไม่ใคร่จะได้มีเวลาตรวจทานให้ท่วนทีเพราะต้องการพิมพ์โดยเร่งร้อนครั้นเมื่อองค์หญิงสุจิตราภรณีสิ้นพระชนม์ลงองค์หญิงอาทรทิพยนิพาได้แสดงความปรารถนาแก่ข้าพเจ้าว่าอยากจะใคร่รวบรวมเทศนาเสือป่าของข้าพเจ้าพิมพ์เป็นเล่มสำหรับแจกในงานเมนข้าพเจ้าจึงได้รวบรวมเทศนานั้นๆมาตรวจดูโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งในเมื่อมาตรวจใหม่ครั้งหลังนี้ข้าพเจ้าได้มาแลเห็นว่าข้อความบางตอนไม่สู้จะเรียบร้อยซึ่งเป็นเพราะผู้จดชวเลขบกพร่องในความเข้าใจทางธรรมะและศัพท์ต่างๆนั้นบ้างแต่โดยมากก็เป็นเพราะข้าพเจ้าเองได้พูดฟั่นเฟือไปบ้างตามวิสัยของผู้ที่พูดโดยจริงใจนึกอะไรออกในขณะนั้นก็พูดไปโดยมิทันหวนคำนึงว่าถ้าคำพูดนั้นๆจะมาจดลงเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วอาจทำให้ผู้อ่านรู้สึกเป็นของรุนแรงหรือฟั่นเฟือเกินไปได้เหตุฉะนี้เมื่อมาตรวจใหม่ครั้งหลังนี้ข้าพเจ้าจึงได้แก้ไขดัดแปลงข้อความต่างๆในเทศนานั้นๆเป็นอันมากทั้งข้อความที่ฟั่นเฟือได้ตัดออกเสียทั้งวรรคก็มีแต่ถึงแม้ได้แก้ไขตัดทอนเป็นอันมากเช่นนี้แล้วก็ดีข้อความในเทศนานั้นๆก็ยังเป็นอันคงมีอยู่ตามเดิมไม่ผิดแผกแปลกไปเลยอันหนึ่งหนังสือเล่มนี้อาจจะแพร่หลายไปถึงมือบุคคลหลายจำพวกหลายชนิดข้าพเจ้าจึงอยากจะใคร่ออกตัวเสียในที่นี้ว่าในการแสดงเทศนาที่รวบรวมอยู่ในเล่มนี้ข้าพเจ้ามิได้เจตนาเลยที่จะให้เป็นอย่างเทศนาของพระภิกษุสั่งสอนคฤหัสถ์ความตั้งใจชั้นต้นของข้าพเจ้ามีอยู่เพียงแต่จะพูดโดยจริงใจและอย่างตรงๆกับเพื่อนผู้ร่วมคณะเสือป่าแต่ถ้าผู้อ่านที่ไม่ใช่เสือป่าได้อ่านข้อความเหล่านี้แล้วและเล็งเห็นว่าเป็นประโยชน์อยู่บ้างแล้วข้าพเจ้าก็จะยินดีหาน้อยไม่สนามจันทร์วันที่27กุมภาพันธ์พระพุทธศักราช2462ลงพระนามาพิไทยย่อรามา6ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนี่คือบทพระอารัมภกถาที่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระอารัมภกถาไว้ตอนต้นของบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าทรงย้ำชัดว่าสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสเทศนานี้ตรัสนาโดยความจริงใจแล้วก็ตรัสแบบตรงๆพูดโดยมิได้มีการทบทวนสิ่งที่พระองค์ท่านทรงตรัสเพราะออกมาจากพระราชาฤทัยโดยตรงและก่อนที่จะมาเป็นรูปเล่มของหนังสือเล่มนี้โดยองค์หญิงอาทรทิพยนิพาได้มีความดำริเพื่อที่จะถวายแด่พระองค์ท่านเพื่อขอพิมพ์ออกงานเมนขององค์หญิงสุจิตราภรณีพระองค์ท่านก็ทรงมีพระบรมราชานุญาตแต่ก็ได้ทรงมาตรวจทานโดยละเอียดแล้วขอย้ำนะฮะพระองค์ท่านตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าทรงตรวจทานอย่างละเอียดถี่ถ้วนหมดแล้วเพราะฉะนั้นบทความใน
บทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าในหนังสือเล่มนี้ ใครจะมาตัดทอนสิ่งใดออกไปอีกไม่ได้ เพราะนี่คือพระราชวินิจฉัยของพระองค์ที่ทรงยุติลงอย่างเรียบร้อยทุกประการแล้ว คือสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นทางรายการคดีโลกคดีธรรมจึงมีความรักมีความหวงแหนสิ่งนี้เท่ากับชีวิตใครจะมาแตะต้องให้เป็นไปอย่างอื่นไม่ได้เป็นอันขาดไม่ยอมและจะดีใจยินดีอย่างยิ่งถ้าครูบาอาจารย์หลายๆรูปที่ทำสถานีวิทยุอยู่จะนำบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าที่ทางรายการได้อ่านบันทึกไว้นี้ไปรันออกอากาศตลอด24ชั่วโมงได้บ่อยๆจะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งมาดูในบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าในแต่ละบทไปพร้อมๆกันพระองค์ท่านตรัสไว้ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งสิ้นนะฮะมีทั้งหมด17บทมีกันแทรกหนึ่งมีกันพิเศษหนึ่งก็รวมเป็นทั้งหมด19บทเราจะมาศึกษาไปทีละบททีละกันพระองค์ท่านตรัสกันแรกสำคัญมากกันนี้เป็นกันที่พระองค์ทรงตรัสตรงกับเสือป่าเกี่ยวกับเรื่องความจำเป็นที่จะมีศาสนาในยุคสมัยของพระองค์ท่านเมื่อทรงจบการศึกษาจากต่างประเทศกลับมาเมืองไทยแล้วทรงแลเห็นคนไทยในยุคนั้นเริ่มมีความแปรเปลี่ยนพฤติกรรมคำพูดไปมากทรงเป็นห่วงเป็นใยอย่างยิ่งก็เลยทรงตรัสกันที่หนึ่งเอาไว้โดยมีชื่อว่าความจำเป็นที่จะมีศาสนาทรงแสดงณวันที่25เมษายนพระพุทธศักราช2457ความว่าตามธรรมเนียมวันเสาร์ได้เคยพูดถึงแบบสั่งสอนบัดนี้แบบสั่งสอนก็หมดไปแล้วตอนหนึ่งแต่นี้ต่อไปจะเริ่มแสดงด้วยส่วนใจของเสือป่าคือมโนกรรมการปกครองใจของตนเองตามธรรมดานักรบไม่ว่าชาติใดภาษาใดต้องมีข้อมุ่งหมายเพื่อเพราะความกล้าหาญเพื่อให้รู้สึกว่าการสละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อประโยชน์อะไรเหตุที่สละถ้าไม่รู้สึกว่าสำคัญจริงถึงโดยจะลากเอาตัวไปก็อาจจะวิ่งหนีได้แต่ที่ไม่วิ่งหนีก็เพราะรู้สึกความเป็นธรรมและประโยชน์ในการที่จะไปรบสิ่งที่ทำให้คนมีใจดีก็คือรู้สึกว่าต้องรบให้แก่ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของเราต้องมีธรรมะฝังอยู่ในใจแต่ธรรมะอย่างไรจึงจะทำให้รักชาติได้จริงไม่ใช่รักพูดเล่นคือรักจนยอมสละเลือดเนื้อของตัวเราเองได้ธรรมดาคนเราจะอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องอาศัยคนอื่นและมีความจำเป็นที่ต้องอาศัยซึ่งกันและกันจึงเกิดเป็นธรรมเนียมที่คนเรามาอยู่รวมกันการที่ต้องอาศัยซึ่งกันและกันนั้นเช่นนายกกับนายขอต่างคนก็ไปล่าเนื้อในป่าแห่งเดียวกันในเวลาเดียวกันนายขอเป็นผู้ยิงเนื้อตายและจะเอาเนื้อนั้นไปนายกไม่ยอมว่าเป็นเนื้ออยู่ใกล้นายกควรจะเป็นของนายกต่างคนต่างไม่ยอมจึงวิวาทกันนายกต้องถูกตีศีรษะแตกไปข้างหนึ่งนายขอจึงได้เนื้อไปคราวนี้นายกเห็นว่า
การที่ทำเช่นนี้ไม่ดีจึงคิดชักชวนนายขอให้รวมหากินด้วยกันคนหนึ่งเป็นคนต้อนเนื้อคนหนึ่งเป็นคนยิงครั้นได้เนื้อมาก็แบ่งปันกันคนละครึ่งก็เป็นที่เรียบร้อยไม่ต้องวิวาทกันศีรษะก็ไม่แตกเป็นธรรมเนียมอันดีขึ้นต่อมาถึงกับทำสัญญาต่อกันไว้ว่าจะประพฤติการหากินรวมกันเช่นนี้และถ้าใครทำผิดสัญญาจะต้องริบเนื้อที่หามาได้นั้นเสียดังนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งการที่ผัวเมียอยู่ด้วยกันได้นั้นขอให้ท่านทั้งหลายลองนึกดูทีหรือว่าเพราะเหตุไรคงไม่ใช่เพราะจะนอนด้วยกันเท่านั้นการที่เขามาอยู่กับเราก็เพราะเขารักเราไม่ใช่หรือเขาจึงยอมสละความผาสุกซึ่งเขาจะพึงได้เมื่อเขาอยู่ในบ้านเดิมของเขาผัวเมียหรือคนสองคนอยู่ด้วยกันได้ก็เพราะมีความผ่อนผันซึ่งกันและกันความผ่อนผันเป็นธรรมะแรกคนที่เห็นแก่ตัวเองเท่านั้นอยู่กับใครไม่ได้ต้องคิดถึงผู้อื่นบ้างคือต้องแบ่งเอาความรักตัวของเราไปรักผู้อื่นบ้างเอาแต่ใจตนเองฝ่ายเดียวไม่ได้เช่นผัวเมียเกิดบาดหมางกันขึ้นถึงกับจะหย่าร้างกันแต่มาคิดถึงความดีที่มีมาแต่ก่อนๆบ้างเห็นแก่ลูกอยู่บ้างก็เลยอยู่ไปด้วยกันได้ตามเดิมดังนี้เป็นต้นเมื่อคนเรารวบรวมกันเป็นครัวขึ้นแล้วครัวหลายๆครัวซึ่งมารวมกันเข้าจึงเป็นคณะการที่อยู่กันเป็นคณะนั้นก็ต้องอาศัยความยินยอมผ่อนผันและความตกลงในระหว่างคนที่อยู่ร่วมกันธรรมนี้เกิดขึ้นด้วยความจำเป็นเพราะมาเล็งเห็นว่าการที่อยู่ด้วยกันโดยเรียบร้อยนั้นดีกว่าแย่งชิงตีรันฟันแทงกันการขโมยเป็นของที่ต่างคนต่างไม่ชอบจึงมาตกลงกันว่าการขโมยนั้นเป็นของชั่วจึงเกิดมีศีลขึ้นการแสดงธรรมหรือศีลนี้มีผู้ที่รู้และแสดงขึ้นในหมู่หรือคณะนั้นจึงเกิดมีครูนี้เมื่อมีมากคนขึ้นก็เกิดมีความเห็นต่างกันเกิดเถียงกันครูคนนี้ยืนยันว่าความเห็นของตนถูกต้องดีแล้วความเห็นของครูคนนั้นไม่ตรงไม่ถูกฝ่ายครูคนนั้นก็ติเตียนความเห็นของครูคนโน้นต่อไปอีกเมื่อความเห็นต่อความเห็นไม่ยุติตกลงกันเช่นนี้จึงต้องมีบรมครูเกิดขึ้นบรมครูนั้นเก็บรวบรวมเอาธรรมะของครูทุกๆคนมาไตร่ตรองเลือกสรรอีกชั้นหนึ่งธรรมใดเป็นประโยชน์ดีก็ถือเอาสำหรับแนะนำสั่งสอนในหมู่ในคณะเหล่านี้แพร่หลายไปจึงได้มีบรมครูขึ้นหลายคนเช่นพระพุทธเจ้าพระเยซูพระมหมัดเป็นผู้สั่งสอนชนหมู่มากคำสั่งสอนของท่านเหล่านี้แหละเรียกว่าศาสนาศาสนาย่อมเป็นหลักสำหรับจะชี้ให้คนดำเนินให้ถูกทางว่าอย่างไรจะเป็นทางที่ประพฤติดีและศาสนาย่อมมีผลเหมือนกันหมดคนเราโดยมากเกิดมาต้องอยู่ในศาสนาใดศาสนาหนึ่งเช่นคนไทยที่เกิดมาในพระพุทธศาสนาแต่บางคนในสมัยนี้มักจะแสดงตนว่าเป็นอิสระคือมีความคิดของตัวเองเช่นศาสนาว่าขโมยไม่ดีนายกอาจจะตอบได้ว่าขโมยถ้าจับได้จึงไม่ดีขโมยถ้าจับไม่ได้แล้วไม่เป็นไรคนที่มีความคิดเช่นนี้หรือที่ไม่มีศาสนาจึงใช้ไม่ได้
ธรรมะเป็นของที่คนจะคิดขึ้นเองไม่ได้ด้วยเป็นของที่คนตั้งพันชั่วคนเขาคิดมาแล้วจะตั้งเอาเองโดยปัญญาของคนคนเดียวไม่ได้คนใดที่ว่าตั้งได้คนนั้นอวดดีข้าพเจ้ารู้สึกด้วยความแน่ใจว่าคนเราทุกคนจำเป็นต้องมีศาสนาและเป็นธรรมดาเพราะเหตุที่ข้าพเจ้าเองถือพระพุทธศาสนาก็ย่อมจะต้องเห็นว่าพระพุทธศาสนาดีกว่าศาสนาใดๆในโลกการที่เห็นว่าดีกว่าศาสนาใดๆในโลกเช่นนี้ข้าพเจ้ามีเหตุผลพอที่จะทำให้เห็นเช่นนั้นดังจะได้แสดงต่อไปข้างหน้าท่านผู้ฟังทุกท่านนี่คือบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่ากันที่หนึ่งมีชื่อว่าความจำเป็นที่จะมีศาสนาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ทรงมีพระอัจฉริยภาพอย่างยิ่งในการนำเสนอโดยเฉพาะทรงไล่ลำดับถึงความมีตัวตนของคนอยู่ในโลกใบนี้เริ่มจาก1ก็มี2พอเริ่มมี2คนปัญหามันก็ตามมาทรงยกตัวอย่างนายกกับนายขอไปล่าสัตว์ในป่านายขอยิงกวางตายแต่ดันกวางนั้นมาอยู่ใกล้นายกก็บอกว่าควรจะเป็นของนายกเพราะว่ามันอยู่ใกล้จับได้ก่อนนายขอไม่ยอมเอาไม้ตีหัวนายกหัวแตกยับเลยแล้วก็นำกวางนั้นไปนี่พอมี2คนปัญหามันก็เกิดทีนี้นายกก็นึกได้ว่าน่าจะมีการเจรจาพูดคุยตกลงร่วมกันทำมาหากินดีกว่าก็ตั้งกติกาขึ้นว่านายขอแกเป็นคนต้อนฉันเป็นคนยิงพอได้มาแล้วก็ตัดครึ่งแบ่งกันปัญหามันก็จบทรงอุปมาอุปไมยไว้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเมื่อคนเราอยู่กันเป็นหมู่บ้านเป็นสังคมก็จำเป็นที่เราจะต้องมีกฎมีกติกาทีนี้ไอ้กฎกติกาที่เราว่าเนี่ยมันควรจะเป็นกฎกติกาที่มาแต่ไหนล่ะมันก็ต้องมาแต่เหตุแล้วก็มีผู้รู้ผู้ที่เข้าใจนะที่มีเหตุมีผลนั่นแหละมานำเสนอเหตุผลตรงนั้นเพื่อการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมอย่างสงบสุขสันติไม่มีการเข็นฆ่าฟันแทงทำบาปทำกรรมกันด้วยการประพฤติผิดศีล5พระองค์ท่านก็ทรงย้ำเลยว่าพระพุทธศาสนาคือสิ่งที่พระองค์ทรงนับถือทรงมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำพระองค์นั่นก็หมายความว่าทรงย้ำพระองค์เองให้กับพวกเราได้รับทราบว่าศาสนาที่พระองค์ทรงเลือกเฟ้นแล้วทรงประจักษ์ชัดแล้วว่าเป็นศาสนาที่ดีที่สุดในโลกดีกว่าศาสนาอื่นๆพระองค์ท่านจึงทรงนับถือเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านการฟังบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่านี้จะไม่มีการลดหย่อนผ่อนเบาใดๆทั้งสิ้นจะต้องให้เป็นไปตามแนวพระบรมราโชวาทบทพระราชนิพนธ์เทศนาของพระองค์แบบตรงๆเหมือนอย่างที่พระองค์ได้ทรงตรัสแสดงกับเสือป่าคือตรงมีถ้อยพระราชดำรัสหลายถ้อยพระราชดำรัสที่พระองค์ทรงตัดทิ้งออกไปถ้าหากว่านำถ้อยพระราชดำรัสของพระองค์ท่านมาใส่ไว้ทั้งหมดเนี่ยหลายท่านจะฟังไม่ได้แต่ด้วยพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นจึงทรงตัดถ้อยพระราชดำรัสที่ทรงตรัสแสดงไว้กับเสือป่าหลายตอนหลายข้อความเนี่ยออกไปเยอะมาก
แต่ที่เหลือพระองค์ท่านก็ทรงต่อเติมเสริมมาให้สมบูรณ์ยังคงความเดิมที่พระองค์ได้ตรัสแสดงเทศนาไว้ทั้งหมดไว้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นหนังสือบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าที่มีปรากฏอยู่ในปัจจุบันอยู่ในมือของรายการคดีโลกคดีธรรมนี้จึงเป็นของแท้ของจริงเป็นของแท้ของจริงถ้าใครเขียนหรือไปดัดแปลงให้นอกเหนือจากนี้ผิดอันนี้ขอฝากทุกท่านไว้เป็นพยานด้วยเพราะว่าเราได้ทำการบันทึกเทปรายการวิทยุนี้เอาไว้จะอ่านทุกถ้อยคำเอาไว้ให้หมดเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้ถือเป็นข้อประพฤติปฏิบัติศึกษาเรียนรู้นำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดผลที่ดีแก่ตนเองครอบครัวสังคมประเทศชาติบ้านเมืองของเราสืบต่อไปเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนั้นได้โปรดมีความตั้งอกตั้งใจฟังบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าของพระองค์ท่านอย่างใจจดใจจ่อตั้งอกตั้งใจเถิดแล้วท่านจะได้รับประโยชน์สูงสุดจริงๆนี่เป็นเพียงแค่กันที่หนึ่งคือความจำเป็นที่จะต้องมีศาสนาส่วนในกันที่สองนั้นจะยาวสักนิดหนึ่งนะไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะได้อัญเชิญมาอ่านแบบเต็มๆนะวันนี้บทกันแรกสั้นๆแล้วก็จะพูดจะย้ำให้กับทุกท่านได้ทราบถึงความจำเป็นที่เราจะต้องมีศาสนาว่าพระองค์ท่านตรัสไว้อย่างไรในความตอนท้ายของบทคือของกันที่หนึ่งเนี่ยพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ว่าข้าพเจ้ารู้สึกด้วยความแน่ใจว่าคนเราทุกคนจำเป็นต้องมีศาสนาและเป็นธรรมดาเพราะเหตุที่ข้าพเจ้าเองถือพระพุทธศาสนาก็ย่อมจะต้องเห็นว่าพระพุทธศาสนาดีกว่าศาสนาใดๆในโลกการที่เห็นว่าดีกว่าศาสนาใดๆในโลกเช่นนี้ข้าพเจ้ามีเหตุผลพอที่จะทำให้เห็นเช่นนั้นดังจะได้แสดงต่อไปข้างหน้านั่นก็หมายความว่าพระองค์ท่านทรงยืนยันว่าพระพุทธศาสนานั้นดีกว่าศาสนาใดๆในโลกอย่างแน่นอนและไม่ใช่ทรงตรัสแบบลอยๆแต่พระองค์ทรงย้ำว่าการที่เห็นว่าดีกว่าศาสนาใดๆในโลกเช่นนี้ข้าพเจ้ามีเหตุผลพอที่จะทำให้เห็นเช่นนั้นดังจะได้แสดงต่อไปข้างหน้านะซึ่งในการต่อไปนี้เราจะได้ทราบถึงเหตุผลที่พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ในเบื้องต้นว่าทำไมทรงเห็นว่าพระพุทธศาสนานั้นดีกว่าศาสนาใดๆในโลกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ท่านโดยตรงเอาล่ะท่านสาธุชนทุกท่านก่อนที่จะจบรายการวันนี้เนี่ยขอย้ำลงไปให้หนักแน่นอีกครั้งหนึ่งว่าประเทศไทยของเราโชคดีที่สุดที่ตกมาอยู่ในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ต้นในที่นี้ก็หมายถึงนู่นตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชได้ทรงส่งสมณทูตคือพระสงฆ์ที่เผยแผ่พระศาสนาออกมาจากชมพูทวีปเมื่อปีพระพุทธศักราช235พระโสนพระอุตตระเป็นพระอรหันต์เจ้านำหมู่คณะรวมพระสงฆ์อีก3 รูปติดตามมายังสุวรรณภูมิแห่งนี้หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีปรากฏชัดเจนนั่นก็หมายความว่าหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาได้ถูกอัญเชิญมาลงหลักปักฐานไว้อย่างแน่นเหนียวอยู่ที่ใจกลางสุวรรณภูมิแห่งนี้เรียบร้อยตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช220 กว่าปีที่พระพุทธศาสนาได้มาปักหลักลงณผืนแผ่นดินผืนที่เราอาศัยอยู่นี้ท่านสาธุชนทุกท่านใครจะกล่าวเช่นใดใครจะว่าอย่างไรใครจะบิดเบือนไปแค่ไหนก็แล้วแต่
เราไม่สนใจว่าคุณจะนำเรื่องอะไรมาพูดแต่เรารู้อย่างเดียวว่าเจตนาของคุณนั้นคืออะไรคนที่มาพูดเพื่อที่จะลดความสำคัญของพระพุทธศาสนาของเราให้ลดน้อยถอยลงไปคำพูดนั้นคือคำพูดของคนที่มีเจตนาที่ไม่หวังดีและไม่ปรารถนาดีโดยแท้ทางรายการคดีโลกคดีธรรมจึงได้อัญเชิญบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่านี้มาอ่านออกอากาศให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยของเราได้สดับจากพระโอษฐ์ของพระองค์ท่านตรงโดยตรงอย่าคิดว่าเป็นเสียงของหรือว่าเป็นคำของผู้ดำเนินรายการเด็ดขาดผู้ดำเนินรายการเพียงแค่เป็นสื่ออัญเชิญบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าของพระองค์ท่านผ่านสื่อออกไปยังท่านผู้ฟังโดยตรงเท่ากับว่าท่านผู้ฟังนั้นได้ฟังบทเทศนาเสือป่าจากพระโอษฐ์ของพระองค์ท่านโดยตรงให้นึกอย่างนี้ให้นึกให้ได้ให้ระลึกให้ได้ทีเดียวแหละว่าเรากำลังฟังบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าจากพระโอษฐ์ของพระองค์ท่านฟังให้ด้วยความเคารพให้ฟังกันด้วยความเคารพความเลื่อมใสศรัทธาและความที่เป็นลูกหลานคนไทยเมื่อพระองค์ทรงยืนยันชัดแล้วว่าพระพุทธศาสนานั้นย่อมจะดีกว่าศาสนาใดๆในโลกและมิได้ทรงพูดลอยๆแต่ทรงมีเหตุผลที่จะได้กล่าวจะได้อัญเชิญมาแสดงต่อไปในกันที่สองรอติดตามรับฟังในวันพรุ่งนี้ท่านสาธุชนทุกท่านทางรายการคดีโลกคดีธรรมได้อัญเชิญบทความตอนหนึ่งมาย้ำมาเตือนกับพวกเราชาวไทยทั้งหลายในฐานะที่เป็นพี่น้องไทยด้วยกันหลายครั้งนั่นก็คือความที่มีปรากฏอยู่ในบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าของพระองค์ท่านเองนั่นก็คือความที่ว่าผู้ที่คนอื่นเขาส่งเข้ามาปลอมแปลงเพื่อทำลายพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายต้องคอยระวังรู้เท่าไว้จึงจะควรใครก็แล้วแต่หรือบุคคลใดก็แล้วแต่ที่มาดำเนินการกับพระภิกษุสงฆ์กับวัดวาอารามในทางพระพุทธศาสนาในแนวทางที่จะทำให้เกิดความเสียหายไม่ว่าด้วยกรณีใดๆก็แล้วแต่ให้เราตั้งข้อสังเกตการกระทำนั้นเอาไว้ให้สังเกตเอาไว้อย่างต่อเนื่องให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดถึงความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ด้วยในขณะที่กำลังเกิดเหตุการณ์ที่เป็นที่น่าสนใจของผู้คนสื่อก็แห่แหนกันมาถ่ายมาทำมาบันทึกข่าวนั้นอย่างไม่ลดละไม่เรียกว่าไม่ท้อถอยไปไหนในขณะที่อีกมุมหนึ่งก็กำลังพิจารณาแก้ไขข้อกฎหมายบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการดำรงการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชซึ่งทราบว่ากำลังแก้ไขมาตรา7ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ตรงนี้ท่านสาธุชนต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะนี้กันแน่ในขณะที่คนไทยแห่เข้ามาสนใจข่าวเรื่องของวัดพระธรรมกายที่กำลังโดน DSI ดำเนินการอยู่ข่าวทั้งโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook ทั้งอะไรต่อมีอะไรนี่ว่อนกันไปหมดมีอยู่เรื่องเดียวเนี่ยมากที่สุดคือเรื่องวัดพระธรรมกายแต่ในขณะเดียวกันที่กำลังสนใจวัดพระธรรมกายกันอยู่พวกเราชาวพุทธในสภานิติบัญญัติแห่งชาติเห็นข่าวว่ากำลังแก้ไขกฎหมายคณะสงฆ์ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนั้นต้องขออภัยสำหรับท่านผู้รู้ด้วยถ้าหากว่าเป็นจริงตามข้อความที่ปรากฏที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมได้รับมาก็บอกได้เลยว่าเ
เป็นอะไรที่เราจะต้องให้ความสนใจมากกว่าวัดพระธรรมกายเสียแล้วเพราะนี่คือการดำเนินการแทรกแซงเข้ามากิจการภายในของคณะสงฆ์หรือไม่น่าสนใจมากนะตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะได้หยิบยกเรื่องดังกล่าวนี้มากล่าวมาแสดงมาวิเคราะห์ให้กับท่านผู้ชมที่มีความสนใจได้ติดตามรับชมและรับฟังกันอย่างใกล้ชิดสืบต่อไปนะนี่คือข่าวที่มาแจ้งให้ทราบสำหรับบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าในกันแรกคือกันที่หนึ่งนี้ก็ทรงยืนยันชัดนะว่าคนเราทุกๆคนนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องนับถือศาสนาใดก็ได้นะไม่มีการบังคับเพราะว่าประเทศไทยเราไม่เคยบังคับให้ใครมานับถือศาสนาพุทธแต่เราได้ชี้ให้เห็นแนวทางชี้ให้เห็นหลักธรรมคำสอนชี้ให้เห็นสิ่งที่ดีของพระพุทธศาสนาให้กับทุกคนได้เห็นได้ทราบแล้วทุกคนก็จะตัดสินใจกันเองเหมือนอย่างที่ผ่านมานะเราก็พยายามที่จะบอกกับทุกฝ่ายว่าสิ่งที่เราได้นำเสนอผ่านทุกท่านหลายท่านไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อการนำไปคบคิดพิจารณาหาเหตุผลและช่องทางในการช่วยเหลือส่วนรวมของเราด้วยกันทั้งนั้นไม่มีนอกไม่มีในกับใครทั้งสิ้นมาคนเดียวไปคนเดียวมาเพื่อทำหน้าที่พอหน้าที่เสร็จก็จะไปไม่มีอะไรไปด้วยสักอย่างหนึ่งไม่ต้องกังวลนะสำหรับรายนี้ไม่มีผลประโยชน์อะไรที่จะมาครอบงำได้นอกจากพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเท่านั้นแหละที่เป็นผลประโยชน์สูงสุดที่พึงปรารถนาและก็พระนิพพานนิพพานะปัจจโยโหตุปัญญาสัมมาทิฏฐิสิ่งเหล่านี้แหละที่เรามาเพื่อที่จะต้องการไปเพื่อที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่แปดเปื้อนไปด้วยราคะโทสะโมหะของคนอีกประเภทหนึ่งกลุ่มหนึ่งจึงจำเป็นที่จะต้องมาเชิญชวนทุกท่านให้ติดตามรายการคดีโลกคดีธรรมอย่าได้กระพริบตาก็ขอฝากทุกท่านเอาไว้วันนี้เวลาของรายการใกล้จะหมดลงแล้วก่อนที่จะจบรายการต้องขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ผู้เป็นหัวหน้าสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆไว้ณที่นี้ด้วยความเคารพที่ได้เปิดโอกาสนำเอารายการคดีโลกคดีธรรมนี้ไปออกอากาศให้กับท่านสาธุชนที่อยู่ภายใต้พื้นที่รัศมีของการออกอากาศได้ติดตามรับชมกันรับฟังกันเป็นประจำต้องขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะฮะและถ้าหากว่าสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติสถานีใดจะนำรายการคดีโลกคดีธรรมไปบรรจุไว้ในผังรายการของท่านในช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายหรือว่าช่วงค่ำคืนก็สามารถทำได้โดยสะดวกโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมกันนำเอาสิ่งดีๆนี้มอบคืนให้กับสังคมของเราสืบต่อไปวันนี้ทางรายการคดีโลกคดีธรรมคงจะต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในวันต่อไปเป็นบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่ากันที่2ยาวสักนิดหนึ่งแต่ยาวแล้วมีประโยชน์อย่างยิ่งก็ขอเชิญชวนทุกท่านอย่าลืมมาร่วมกันทำหน้าที่สืบต่อไปขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดกำลังเกิดภัยร้ายอันใหญ่หลวง
แก่สัตว์โลกทั่วถิ่นจักรวาลปวงน่าเป็นห่วงความวินาศชะกาจเกินกลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดในโลกเกิดกะลียุคอย่างฉุกเฉินหลงวัตถุบ้าคลั่งเกินบังเอิญมัวเพลิดเพลินสิ่งกาลีมีกำลังกลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดความเลวร้ายลามเตลิดจวนหมดหวังรีบกลับมาทันเวลาพาพลังมายับยั้งโลกไว้ให้ทันการกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องไม้แห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุมจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามขอเชิญร่วมทำบุญสร้างกระเบื้องดินเผาธรรมชาติบันไดพญานาควัดโบสถ์ชัยมงคลตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนแผ่นละ50 บาทตารางเมตรละ500 บาทร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี 110-333-5287 ชื่อบัญชีวัดโบสถ์ติดต่อสอบถาม 092-565-4536 หรือสอบถามทางไลน์ ID @209LIMJR การก่อสร้างบันไดนาคราชสู่พระนิพพานณปริยนันทธรรมสถานในครั้งนี้จึงนับว่าเป็นรากฐานแห่งความสมบูรณ์แห่งบุญอานิสงส์ในกองบุญครั้งนี้ส่งผลให้ผู้ร่วมสร้างมีชีวิตและทรัพย์สินที่มั่นคงแข็งแรงมีฤทธิ์เดชตบะมีทรัพย์ในดินสินในน้ำได้รับการคุ้มครองจากพยันตรายทั้งปวงเหมือนดั่งองค์นาคราชปกป้องพระพุทธศาสนาปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงทั้งโลกนี้และโลกหน้าทั้งยังเป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนาให้มั่นคงขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์กันไว้ช่วยกันสร้างสรรค์ประเพณีเท่านั้น
ขอยกมือสาขอว่ามือไหว้เจ้าพี่นายน้องที่เคารพทุกท่านครับสารธรรมกำเมืองครับปิกมาปะกับเจ้าพี่นายน้องของเฮาแล้วนะครับอยู่อูจากกันที่นี่ด้วยเรื่องราวสาระที่มีอยู่ในธรรมเมืองของเฮานะครับก็วันนี้เฮายังอยู่อู้จากับกันด้วยเรื่องของแมวขนคำอยู่นะครับก็เอาทำข้าวทำเกลือมาเล่าให้กับเจ้าพี่นายน้องทั้งหลายของเฮานะครับเนาะได้ฟังกันไปนะครับแมวขนคำครับหลายตอนไปแล้วนะครับเนาะเอากำลังมาแผ่วที่ว่าประเดี๋ยวนี้เมืองสาวัตถีครับโอ้เจ้าพญาก็ตายแม่พญาก็ตายละไว้กับลูกสาวปิมปาอยู่คนเดียวครับเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายก็มานั่งอู้จากันจะเอาไผที่ไหนมาเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองดีนี่หายนะก็เลยปากันมาขอจมปูลาดกันนะครับเนาะโอ้เกียมครัวเกียมของอย่างมาลุ่นนะครับออกจากสาวัตถีกับพุ่งมาหาเมืองปาราณสีเลยเปิ้นว่าโอ้กล้ามากันนี่ก็ตึงนักหนาปาป้านแล้วนะครับเนาะเอาหมู่ทหารตั้งหลายเครื่องครัวตั้งหลายโอ้ใส่จ้างสารตัวใหญ่ออกเตียวไต่พันผายโยธาหลายมวลมากออกไปจากเวียงใจเพื่อจักไปก้มเก้าขอนอเน่าบุญเลืองมาเสวยเมืองสาวัตถีว่าอันนั้นนะครับเนาะเตียวกันมาดูนะครับได้เดือนหนึ่งนะครับเนาะจากเมืองอันสาวัตถีมาพดใส่ปาราณสีครับเดือนหนึ่งนั่นนะครับเนาะพอไปเผียวปาราณสีแล้วก็มาเกี่ยมครัวเกี่ยมของตัวเก่ากันนะครับเนาะเข้าบ้านเข้าเมืองเปิ่นไปแล้วนะครับไปไหว้สาเจ้าพญาจงปูลาดลูกเอาเป็นหน้าบุญของหมู่ข้าทั้งหลายได้หู้จักชื่อเสียงอันของเมืองสาวัตถีนี่นะของเมืองปาราณสีคนอยู่ดีมีสุขกันก็เพราะว่าปุญญาบารมีของเจ้าพญานะน่ะมาประเดี๋ยวนี่นะอันสาวัตถีมันบ่มีเจ้าบ้านเจ้าเมืองโอ้ก็ใครได้แต่เนอขอป่อพญาย้ายไปเป็นเจ้าเมืองอันอยู่สาวัตถีพุทธเตอีน่ะช่วยไปพอไปกวายตั้งปุ้นพวกง้ออีน่ะก็จะว่าอย่างเงี้ยนะครับเนาะคนแต่ก่อนนี่ถ้าว่าอันเจ้าอยู่หัวที่ไหนดีๆนะก็จะไปขอเปิ้นเนาะนะถ้าขอเปิ้นเนี่ยเปิ้นบ่ได้ไปเปิ้นก็จะส่งคนไปไกลน่ะก็เพื่อว่าจะเอาไปปกบ้านป้องเมืองของตัวเก่าลู่นะครับทีนี้พอไปถามตัวของอันจงปูลาดแล้วจงปูลาดก็ว่าเนาะเฮาจะไปได้จะใดใหญ่น่ะเฮาก็อันปกบ้านครองเมืองอยู่ที่นี่แล้วเจ้าบ้านเจ้าเมืองปาราณสีเนี่ยนะโอ้ก็พอเราพี่น้องเฮาตึงหมดจะเฮาไปได้จะได้น่ะบอกคือกับหมู่สาวัตถีลงเอาอย่างอี้บ่ตันทั้งหลายเฮ้ยเฮาก็มีอ้ายอยู่คนหนึ่งเอาอ้ายเฮาไปเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองพุ่นน้อยน่ะจำกันได้นะครับเนาะแมวขนคำนะครับประเดี๋ยวนี้ปิกมาเป็นคนแล้วลูกนะครับเนาะสุวรรณหางคำนะครับหรือว่าสุวรรณรางคำเนี่ยนะครับก็อันบอกคือกับหมู่เจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายกะนะเจ้าบ้านเจ้าเมืองสาวัตถีนะอันพุ่นเนาะปราสาทอ้ายเฮาอยู่พุ่นสุวรรณหางคำพุ่นน่ะไปขอเอาเปิ้นก็แล้วกันไปถ้าว่าเปิ้นมีอกมีใจไปก็เป็นบุญเป็นกุศลของท่านทั้งหลายไอ้น่ะเอาล่ะครับเนาะหมู่เจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายประเดี๋ยวนี้เปิ้นอนุญาตโปร่งปันนะโลกคือไปขอเอาตัวของสุวรรณหางคำไปนะก็เลยอันยินยอมพร้อมใจกันไปกันนะครับเนาะเพราะว่าจะได้ในใจก็ตึงกึดตะลุโอ้ถ้าเจ้าพญาเปิ้นไปเปิ้นตึงจะฮื้อคนไปแตนนี่นะแล้วคนจะไปแตนเปิ้นได้ก็จะต้องเป็นคนที่เปิ้นไว้อกไว้ใจแล้วก็ต้องเป็นคนดีเหมือนกับตัวของเปิ้นหน้ากายน่ะเปิ้นบอกคือไปว่าไปขอสุวรรณหางคำก็แล้วกันเตอะปุ่นอยู่ปราสาทดังปุ่นไหนน่ะหมู่เจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายก็ปากันเข้าไปกันนะครับนอกสาวัตถีครับหมู่เจ้าบ้านเจ้าเมืองเข้าไปแล้วก็ไปไหว้ศาสตร์อันสุวรรณหางคำก็เล่าเรื่องให้ฟังกันว่าอันเนี้ยอันบ้านเมืองปุ้นมันบ่มีเจ้าบ้านเจ้าเมืองขอไปกำเตอะน่ะสุวรรณหางคำก็มาคืดกับตัวเก่ากะโอ้น้องเฮาบอกคือมาหรอยน่ะเฮาก็มาอยู่กับน้องของเฮานี่ก็เป็นอันเจ้าพญาสองตนโดยอยู่บ้านอยู่เมืองนี่นะถ้าได้ไปกินหัวบ้านหัวเมืองอื่นมันก็น่าจะดีหน่อยน่ะอันเมืองทั้งหลายก็จะได้กลายเป็นเมืองบ้านปี่เมืองน้องกันเฮกรรมกันน่ะก็อันเลยตกปากฮับกรรมกับหมู่อันสาวัตถีกะว่าถ้าหากว่าหันพ้องต้องกันว่าจะฮื้อเฮาเนี่ยไปเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองเฮาก็บ่คัดข้องไหนน่ะเอาหมู่ทั้งหลายเหล่านั้นพอได้ยินใส่ว่าเฮาก็ตึงว่าหยังยินดีตามกรรมของท่านทั้งหลายที่ว่ามาน่ะหมู่นั้นพอได้ยินกรรมนี้แต่อันน่ะโหกันเช้าๆหลู่นะครับ
คือประเดี๋ยวม่วนอกม่วนใจละนะครับประเดี๋ยวนี้จะได้เจ้าบ้านเจ้าเมืองลูนี่นะก็อันได้ม่วนอกม่วนใจกันนะครับเนาะอยู่ที่บ้านที่เมืองในเมืองอันปาราณสีครับเอาได้มาได้หลายคืนกันมาแล้วก็เลยว่าได้เวลาที่หมู่เฮาจะปิกบ้านปิกเมืองละไก่นะก็เลยปากันไปกันนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้นะปิกบ้านปิกจองกันไปครับไปหาปุ้นนะครับเนาะอันที่ว่าจะเอาตัวของอันสุวรรณหางคำปิกบ้านปิกจองไปเป็นเจ้าพญาละลูกนะครับเนาะก็เลยเอากันไปครับได้เวลาแล้วตัวของจมปูลาดก็ไปส่งตัวกันนะครับเนาะส่งอ้ายตัวเก่าลูกประเดี๋ยวนี้จะไปกินหัวบ้านหัวเมืองแล้วนะครับแต่ก็อันปากันไปกันนะครับเปิ้นว่าตึง2 คนนี่นะครับจมปูลาดขี่จ้างอาจตัวดีส่วนบุญมีพี่เจ้าบุญบ่เศร้าสุวรรณหางคำก็นานำบ่จ้าขี่จ้างก้างางอนสีขาวปอนสูงใหญ่งางอนไฟสว่างออกจากเมืองกว้างปาราณสีก็ปากันไปแล้วนะครับเนาะติวกันเข้าแพะเข้าป่าบุญไปได้20 วันลุ่นนะครับก็ไปพดใส่เมืองสาวัตถีกันนะครับอันเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายก็ทำพิธีฮื้อกันนะครับเนาะยกเอาเจ้าตัวของอันสุวรรณหางคำขึ้นนั่งเต้นอาสนะแล้วอุตสาพิเศษอติเลกทูลขวัญยกเมืองปั่นฮื้อเจ้าและนางหน่อเน่าปิมปาราชธิดายอดสร้อยเป็นกู้ห้อยเตวีอยู่เมืองสาวัตถีใหญ่กว้างห่วมเจ้าจ้างเดียวกันเอาแล้วนะครับประเดี๋ยวนี้เอาก็ได้เป็นเจ้าพญาแล้วนะครับเนาะสุวรรณหางคำครับเป็นเจ้าเมืองอันสาวัตถีไปแล้วลูกประเดี๋ยวนี้นะอันจุมปูลาดกับหมู่เสนาอามาตย์ทั้งหลายก็อยู่ที่อันสาวัตถีกันนะครับเนาะได้บ่เมินกันตั้งใดก็เลยเนาะปิกบ้านปิกจองกันละบ้านละจองกันมาเมินละก็เลยบอกคืออ้ายของตัวเก่าหรือเฮาก็จะปากันปิกกันหมู่ทหารทั้งหลายในน่ะหมู่นี้ก็เลยปากันปิกบ้านปิกจองไปครับเนาะละฮื้อตัวของอันสุวรรณหางคำกับปิมปาครับได้เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองปาราณสีไปแล้วนะครับเนาะเอาก่อนย่างเรื่องของสุวรรณหางคำปิมปาจมปูลาดเอาละไว้หันก่อนนะครับเนาะทีนี้เขาก็ปิกมาอู้ถึงตัวของสุทัศนราชากันนะครับก็เจ้าพญาเมืองปาราณสีนะครับเนาะกับลูกบ่าวใจญราชกุมารภาคิญาลอนนะครับเนาะตั้งแต่ว่าอันตัวของอันใจญราชไปบอกคือฟังเนี่ยเอาบ่ไหวนะเน้อประเดี๋ยวนี้นะอันมันมาหันละเฮาอยู่ตึงบ่ได้ละนะตอนที่ว่าอันตัวของอันจมปูลาดนะครับเนาะพบกับยักษ์แล้วก็แปรยักษ์รู้นะครับก็เลยบอกคือฟังอย่างอันนั้นนะครับก็เลยปากันหนีกันนะครับเนาะเปิ้นเข้าบ้านเข้าเมืองมาตะวังเด้อมันจะมาฆ่าหมู่เฮาเนี่ยกายน่ะก็เลยปากันหนีจากบ้านจากจองของตัวเก่ากันนะครับเนาะไปที่ไหนนะครับปุ้นกันนะครับเนาะเอาหมู่คนทั้งหลายก็ปากันไปแปลงบ้านแปลงเมืองอยู่แถมไม่รู้นะครับอันได้ตั้งชื่อเมืองของตัวเก่าว่าปุระนครนะครับเนาะคนก็อยู่กันนำนานะครับเนาะคืออันหมู่ติดตัวกันมานั่นนะครับเนาะอยู่กันไปอยู่กันมาครับอันที่เมืองปุระนครนี่นะอยู่ไปอยู่มาแล้วก็อันแต่เนาะอันอยู่มาตึงมื้อตึงวันนี่นะฝนก็บ่ตกตามฤดูกาลนะครับเนาะอันเป็นอันร้อนเป็นอันไหม้แหละนะครับอันยามฝนก็บ่ตกยามอันฮ้อนก็ยังมาฮ้อนแต่ฮ้อนว่าน่ะบ้านเมืองก็เป็นอันมาเดือดร้อนกันนะครับเนาะคนทั้งหลายเอาปากันอู้จากันแหละนะครับเฮามาอยู่ที่นี่ประเดี๋ยวนี้ตึงบ่ม่วนบ่งันเหงาแต่น่ะอันกึดเติงหาปาราณสีบ้านเฮาน่ะเปิ้นว่ากันว่าประเดี๋ยวนี้เจ้าพญาองค์ใหม่คือตัวของจมปูลาดมาปกบ้านของเมืองอยู่ม่วนอยู่งันหมู่เฮาทั้งหลายปากันปิกบ้านปิกจองเด้อบ่อยู่กันเนาะประเดี๋ยวนี้นะเนี่ยกรรมว่าเก่าเพิ่นถึงว่าโลดนะครับเนาะน้ำเย็นในป่าค้อนน้ำร้อนในป่าหนีนะมันถึงบ่โป้นกรรมเนี่ยนะครับเนาะที่ไหนที่มันดีๆคนก็หลั่งไหลกันไปที่ไหนอยู่ม่วนคนก็ปากันไปที่ไหนที่มันบ่ม่วนนี่นะครับมันถึงบ่อยู่ละนะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะเปิ้นว่าอันเปรียบเทียบเอาไว้เหมือนกับป่าเหมือนกันนะครับเนาะถ้าน้ำมันเย็นที่ไหนป่าก็ไหลไปค้อนกันที่หั่นนั่นน่ะถ้าน้ำร้อนที่ไหนป่าก็หนีกันไปกันนะครับ
อันนี้ก็อันจะหันได้เยอะนะครับเนาะเจ้าบ้านเจ้าเมืองปุรานครปากันลังไหลปิกไปปาราณสีบ้านเก่าเมืองเก่าของเขาตึงมดตึงมวลกันนะครับเนาะเข้าตัวของอันใจยราชครับอันพอไปตั้งใดประเดี๋ยวนี้ก็เป็นบ้านห่างเมืองห่างไปลุ่นนะครับเนาะคนทั้งหลายก็ปากันปิกบ้านปิกจองกันไปหมดลูกแต่เนาะมันเป็นจะได้ปล่ำปเลือนี่หายนะอันใจนี่มันตึงกึดหาอย่างเดียวนะมันเป็นตาอันนั้นนะจมปูลาดเนาะบานนั้นน่อยนะมันเนี่ยเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายปากันหนีปิกบ้านปิกจองแต่หน่อยนะมันตึงอยู่ตัวกันบ่ได้แล้วนี่บานี่นะนะใจมันตึงกึดมาอีลุ่นนะครับเนาะเปิ้นตึงว่าลุ่นนะครับโอ้คนใจบ่ดีคนใจหายนะมันหันอย่างเปิ้นพ่องนี่มันก็ตึงบ่ได้ละนะครับหันเปิ้นได้ดีมันก็ตึงบ่สู้ดีนะกึดไปกึดมามันกึดขนาดว่าแต่หน่อยนะอันถ้าเฮามีหมู่ทหารนักนะป้าหมู่ทหารทั้งหลายนะอันไปฆ่าตัวของโจมปูราถึงมันแล้วมันรอดไปเหี้ยตึงดีแต่นะแต่ว่ามันก็ไปบ่ได้แล้วนะครับเพราะว่าประเดี๋ยวนี้นะทหารของตัวเก่าก็เหลือน้อยเดียวรุ่นนะครับเปิ้นหนีปิกกันไปหมดนะครับทีนี้มันก็มากึดใจกันนะครับไปอู้กับอันป้อของตัวเก่าลูกเอาป้อเหยประเดี๋ยวนี้นะคนหนีปิกบ้านปิกจองกันไปหมดละอีป้ออยู่นี่เนี่ยผมจะไปเสาะหาหมู่นะถ้าได้หมู่มาแล้วนี่นะผมจะปากันไปจะไปอันฆ่าบาตัวนั้นเหียนะจมปูลาดนั่นนะหน่อนะมันเป็นคนคึดคนจานะป้อนายนะใส่ไฟกับป้อของตัวเก่าไปแต่มะนะครับเนาะอันคนนั่นอย่างสองคนพี่น้องเกิดมาอันหนึ่งเป็นคนอันหนึ่งเป็นแมวมันบัดใจเรื่องใจลาวลุยนะก็อันใส่เรื่องเข้าไปเนาะตัวของเจ้าปัญญาไปตัวลูกของตัวเก่าluônนะครับเพราะว่าประเดี๋ยวนี้ลูกของตัวเก่าจวนมาอยู่luônนะครับทีนี้อันตัวของอันใจยราชครับบอกคือป่อของตัวเก่าเรียบร้อยแล้วก็อันบอกคือหมู่ทหารของตัวเก่าที่เหลือกะไปเอาไปเสาะหมู่เสาะอันเปื้อนกันแล้วกันเตอะได้หมู่ได้เปื้อนกันนักหลายๆแล้วจะปากันไปฮบกับเจ้าพญาใจยราชเจ้าพญาจมปูราชกรรมมันจะเป็นจะได้น่ะก็อันเอาหมู่ทหารทั้งหลายขึ้นม้าของตัวเก่ากันนะครับขึ้นจ้างขึ้นม้าปากันไปหาเมืองมิถิลาครับเปิ้นว่าเมืองมิถิลานี่นะเจ้าพญาเปิ้นมีทหารนักมีทหารหลายทหารของเปิ้นนี่เป็นคนที่อันฮบเก่งว่าอันนั้นนะครับเนาะแล้วก็ยังบ่พอเตื้อเจ้าเมืองอันมิถิลานี่นะเปิ้นมีอันทหารของเปิ้นนักยังบ่พอเตื้อนะครับเปิ้นเป็นใหญ่เป็นโตลูกนะครับเมืองตั้งหลายตำอยู่ตำใกล้ๆหิมบ้านน้อยเมืองน้อยตั้งหลายนะเกาะปากันมาขึ้นกับเมืองมิถิลาหมดกะคือกลัวเจ้าพญาเมืองมิถิลานี่นะอันตัวของใจยราชครับเอาหมู่ทหารของตัวเก่าลูกนะครับไปหาเจ้าพญาเมืองมิถิลานี่นะแล้วก็อันไปหาเปิ้นแล้วก็ไปจุหัวเปิ้นกันนะครับเจ้าป่อพญาไหวสาเจ้าป่อพญาเนี่ยผมนี่ลูกเมืองปุรานครมานะประเดี๋ยวนี้นะมาหู้ข่าวเมืองอันปาราณสีลูกสาวเจ้าเมืองงามอีนะอันว่าคนงามอย่างอี้นะจะไปอยู่ที่ไหนมันก็ตึงบ่เปิงมันเปิงอย่างเดียวแต่อันน่ะเปิงกับป่อพญาอย่างเดียวแต่อันไหนน่ะขอป่อพญาไปเอาอันตัวของอันลูกสาวเจ้าเมืองปาราณสีนั่นมาเตอะน่ะชื่อว่าเกษีงามแต่งามว่าน่ะแถมคนหนึ่งก็ยังมีแถมอยู่นะชื่อว่าอสมาลาดุนะครับอันเมียเปิ้นแต่นะครับมันก็ยังไปจู้ว่าเป็นลูกของเจ้าพญาปาราณสีคนงามแต่งามว่าหรอนะครับเนาะอันคนเฮานี่มันก็แปลกนะครับเนาะอันจะอายุนักจะอายุน้อยแต่ใดก็บ่ฮู้นะครับพอได้ยินคำว่าคนงามอีน่ะนะครับปัดตะโรหูตั้งละลูนะครับเนาะอันย่างกันสักคำก่อนนะครับเนาะละฮือเจ้าปัญญามิถิลาหูตั้งละไว้ท่านก่อนนะครับเอาย่างฟังเพลงกันสักเพลงก่อนดีกว่าครับคำเดียวเราก็ปิกมาฟังกันต่อครับว่าหูตั้งแล้วเจ้าปัญญามิถิลาจะเนี่ยจะได้กันต่อไปนะครับฟังเพลงกันก่อนครับเชิญเลยครับ เดี๋ย
สบายสบายโรคเอดโรคหายตัวอ้ายก็บ่ได้เป็นขอเชิญน้องนางที่เป็นแม่ห้างไหมใหม่มาเลือกอ้ายไปเตรียมข้างขวัญใจเนื้อเย็นบอกคนดีตัวอ้ายนี้บ่เอ็นอ้ายหวังได้เป็นผู้นอนแต่นคนก่อนนั้นน้องน้องผ่านเลยไปเตอเรื่องเก่าตัวอ้ายลักเมาอีน้องนั้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าวันนั้นตัวอ้ายหาเงินมาบ่ทันเขาเลยมามันน้องนั้นเสียก่อนอ้ายมาขอบอกน้องนางคนงามของอ้ายตรวจเลือดแล้วไซตัวอ้ายนี้จะไปหาเรื่องที่อ้ายกลัวบ่ใจเรื่องของเวลากลัวแต่กลัวว่าอันนั้นก็คือดำลงผ่านเลยไปเตอเรื่องเก่าตัวอ้ายลักเมาอีน้องนั้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าวันนั้นตัวอ้ายหาเงินมาบ่ทันเขาเลยมามันน้องนั้นเสียก่อนอ้ายมาขอบอกน้องนะคนงามของอ้ายตรวจเลือดแล้วไซตัวอ้ายนี้จะไปหาเรื่องที่อ้ายกลัวบ่ใจเรื่องของเวลากลัวแต่กลัวว่าอันนั้นก็คือดำลงนะครับนอกฟังเพลงกันแล้วก็ปิกมาว่ากันต่อครับสารธรรมกำเมืองผมวิโรจน์ อินทนนท์กำลังอู้จาครับเจ้าพี่ในน้องของเฮาในช่วงเวลานี้อยู่นะครับ FM 104.5 คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดป่าหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับเอาล่ะครับประเดี๋ยวนี้นะครับน้องหูตั้งละลุนะครับได้ยินเสียงคำว่างามอีนั่นนะครับเหมือนกับเทวดาลงฟ้าลงมาเกิดในน่ะปะโถนะครับพอได้ยินเนี่ยอันแล้วก็เอาล่ะก็ถามกะโหแล้วเขาจะได้มันจะได้ยังไงน่ะอันนี้ก็ซุยเข้าไปกันนะครับโอ้บัญญัติกับปาราณสียังไงน่ะอันเขาก็ยกตับของหมู่เฮาไปไก่นะไปแผ่วแล้วก็ยื่นจดหมายคือมันถ้ามันยกลูกสาวให้เหียดีๆก็เอามันมาถ้ามันเหมือนยกให้ดีก็ฆ่ามันให้ไก่น่ะก็บอกคือกับเจ้าพญามิถิลาหรอกเจ้ามิถิลาก็เลยเอาหั่นตัวกะโอ้เนาะคนงามอย่างนี้จะมาละไว้นี่มันบ่เปิงอ่ะนะเปิงกับเฮาคนเดียวแต่อันไหนน่ะมันก็ตึงเข้ามาหาตัวเก่าเนาะคนเฮานี่นะอันจะว่าไผก็จ้างเตอะนะครับเนาะอ๋อคนนั้นก็งามแตะงามว่ามาอยู่กู้กับเฮานี่มันตึงปึงกันแตะๆน่ะซะเตื้อมันก็บ่พอตัวเก่าเหมือนกันนะครับเนาะเจ้าพญามิถิลานี่ก็เอาล่ะครับเนาะสั่งทหารของตัวเก่ากับไปหมู่เฮาทั้งหลายเฮ้ยไปเกียมเอาไว้นะสั่งหมู่ทหารทั้งหลายเกียมตับของตัวเก่าดูนะครับเอาได้กันเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วนะครับเนาะก็อันปากันหลั่งไหลออกจากเมืองมิถิลากะครับเนาะพดน่าจะพุ่งเข้าไปหาปาราณสีพุ่นแหละเพื่อว่าอันจะไปเอาตัวของเกสีโลเปิ้นบอกว่ามันงามนี่นะปากันไปนักหนาปาป้านก็บุญหนทางไปกันนะครับเนาะ
เปิ้นว่าบุบุญหนทางไปจักไก่นะครับแต่เอาได้จะเป็นเดือนนะครับจะไปพดแผ่วอันปาราณสีนี่นะเพราะว่าไปพดแผ่วปาราณสีแล้วเนี่ยนะครับก็ส่งข่าวทั้งหลายไปฮื้อกับอันตัวของอันเจ้าพญากะนะคือบอกฮื้อกับตัวของอันจมปูลาดดูนะครับไปแผ่วแล้วก็ไปอันเนี่ยนะครับเนาะเปิ้นว่าแปลงจดหมายก้อมลูกนะครับส่งจดหมายก้อมไปฮื้อกับตัวของจมปูลาดเนาะอันบอกฮื้อกับเปิ้นไปนะบอกว่าดูลาตั้นเต้าพาราณสีเฮามาขอไมตรีต่อถ้อยใครได้นางยอดซ้อยจาญาบ่ใจมารบภาพเก้นขนาบอันใดจักอดใจอยู่ท่าบ่เนิ่นจ้าเหิงนานขอภูบาลยศอาจทรงนางนาฏมาไว้แม่นคัดใจกระด้างหรืออวดอ้างตัวดีบ่ทรงนาลีหนอเน่าเฮาจะเข้าเตจริงธนูยิงเข้าใส่ปราสาทใหญ่หอกวางจริงเอานางหนอเน่าส่วนต้าวเจ้าหอจันเฮาจักฟันฟักฟาดทื่อคอขาดบัดเดียวปดยื่นกำขาดทื่อตัวของอันจมปูลาดไปแล้วนะครับเนาะจมปูลาดครับเพราะว่าได้หันจดหมายอย่างอันแล้วโอ้โหหมู่นี้ก็มากันหลวงกันหลายประเดี๋ยวนี้นะมันก็น่าที่จะส่งข่าวไปบอกคืออ้ายของเฮาปิกมาช่วยเฮาป้องกันนี่หายน่ะก็เลยบอกคือหมู่อันทหารตีห้องกันว่าม้าเร็วเนี่ยนะครับเนาะก็ปั่งกันไปขี่ม้านะครับไปบอกคือกับอันตัวของสุวรรณหางคำครับปุตที่เมืองสาวัตถีพุ่นลงสุวรรณหางคำหู้ข่าวก็ฟังมากันนะครับเนาะอันตอนเป็นแมวนั่นก็เหาะได้รู้นะครับมาเพียตอนนี้เนี่ยนะครับมีของพิเศษอยู่กับตัวแถมอนะครับเนาะก็เหาะมากันนะครับเนาะมาที่เมืองงานปาราณสีเพื่อนนะครับอันเพื่อที่ว่าจะมาช่วยตัวของจมปูลาดเนี่ยกันจมปูลาดปอว่าได้ยินข่าวอย่างอันแล้วบอกคือกับอ้ายของตัวเก่ามาช่วยแล้วยังบอกปอเตือนนะครับเนาะก็เขียนจดหมายก้อมกันนะครับอันฮือกับอมาตย์ของตัวเก่าไปตัวหลงดูลาเต้าเจ้ามิถิลามีตัณหาใครได้นางนาฏไทยเกษีเฮาบ่ยินดีโป่งขาดจักเข้าฟาดแต่งฝันพอใครปันก้าวจี้ว่าตัวเฮานี้สุภาพบ่สร้างบาปเวรกรรมเฮาฟังกรรมสารกล่าวหากหูข่าวหันตันการแต่งฝันลบภาพเก้นขนาบเอาเมืองโยธาเรืองอาจสู้เฮามีอยู่เหลือหลายย่อมสมหมายไฟห้อยบ่กาดก้อยไก่กาพิจารณาคึดส่องบ่แม่นจ้องกองดีการราวีลบภาพย่อมเป็นบาปนานำพิษกองทำแบบเบ้าห้อยฮีดเก่าโบราณการเขียนจดหมายอย่างอี้แล้วนะครับก็ไปบอกคือกับอันตัวของอันนี้โหลดป่ายปอตังอันตายจดหมายนั้นก็ยังเขียนเอาไว้ให้ดูว่าห้อยฮีดเก่าโบราณกั้นตนภูบาลไข่ได้นางนาฏไทยเกษีลาจตีวีเฮานี้เฮาขอจี้ปั่นหมายว่าเต้าตายเกิดอยู่บ่เฮิดหลายตี10 จาดมีนั้นเล่ายังบ่ได้หนอเน่าโสภาก็บอกคือไปตามกะโอ้บัดถ้าไปเกิดจาดหน้าก็ยังบ่ได้แต่เด้ออีน่ะตายเกิดตายก็ตึงได้เฮาตึงบ่ฮื้ออีน่ะก็อันบอกคือกับตัวของอันจะเขียนจดหมายก้อมใส่ไปกันนะครับเนาะคือหมู่ทหารทั้งหลายเอาไปคือกับตัวของอันพญามิถิลาลูกนะครับพญามิถิลาก็พอได้กำจดหมายอ่านไว้แล้วปดโตโรมันตึงโกรธขึ้นหน้าบึดๆแล้วนะครับเนาะพอโกรธขึ้นหน้าบึดๆก็เอากับนี่นะบอกคือทหารทั้งหลายของตัวเก่าลูกไปหมู่เฮาทั้งหลายเอามันนี่มันตายซะกรรมหมู่เนี่ยมันจะเป็นจะได้กันนี่หายน่ะพอเอาไม่ยิงคนเดียวบ่ได้มันบ่ฮื้อเฮ้ยน่ะมันไข่ลองกวยลูกนี่น่ะเพราะว่ามันไข่ลองกวยลูกนี่น่ะก็เลยปาเอาหมู่ทหารทั้งหลายของตัวเก่ากันนะครับเนาะออกมาพบกันกับอันเนี่ยกะหมู่อันทหารของอันจมปูลาดนะครับเนาะแต่ว่าก่อนที่จะเอาหมู่ทหารทั้งหลายมานี่นะครับเนาะเปิ้นว่าลูกนะครับเมื่อค่ำเมื่อคืนมาเอาปืนใหญ่ยิงลูกนะครับตึ้งตั้งอยู่นอกเมืองนะครับอันเนี้ยคือคนในบ้านในเมืองของอันปาราณสีนะรับบ่ม่วนบ่งันป้ากันกลัวตายเหมือนกันลูกนะครับเนาะล่นแวดวันกันไปกันนะครับเอาตายหมู่เฮาประเดี๋ยวนี้นะอันปืนใหญ่เปิ้นยิงมาน้อยตุ้มต่ำอยู่หั่นละอย่างน่ะว่าอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะอันในตัวบ้านตัวเมืองเองเนี่ยนะครับเจ้าบ้านเจ้าเมืองล่นกันมาหาอันเจ้าป่อพญาลูก
เจ้าพ่อพญาที่น่าจะได้กันดีไอ้น่ะเจ้าพญาจมปูราชก็บอกคือกับคนทั้งหลายบ่ทักหัวอันเดี๋ยวกันเตอะจะบอกหมอกมันสกรรมมาขอคือมันเจ้ามันแจ้งให้ก่อนจะบอกหมอกสกรรมมาปูนี่นะไอ้น่ะอันพอว่าเจ้าว่าแจ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็เลยปาหมู่ทหารของตัวเก่ากันนะครับออกมาจากบ้านจากเมืองดูนะครับก็อันปะหน้ากับหมู่ของทหารในอันเมืองมิถิลาครับพอปะหน้ากันแล้วก็นี่ไผ่ตึงบ่ฟังไผ่แล้วดูนะครับเนาะก็เข้าสู้กันอย่างเต็มที่กันนะครับเปิ้นว่าทหารทั้งหลายมีกันตะใดก็ขนออกมาสู้กันนะครับหอกกับหอกดาบกับดาบมีดฟันใส่หัวกันกุ้งๆกังๆแล้วนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้นะอันพ่องก็ตายพ่องก็อันอยู่นะครับเนาะปรากฏว่าอันหนึ่งมันเตียวตางมาหลุดนะครับหมู่ทหารของพญามิถิลามันเตียวตางมาหลุดนะครับมันอิดมันอ่อนแล้วนะครับเนาะก็มาปะใส่หมู่ทหารของอันปาราณสีนะครับเนาะมันอยู่ท่าอยู่แล้วนะครับเนาะพอมาสู้กันมันจะฟันได้สักกี่กำนะครับเนาะมันอ่อนแหงมาหลุดนะครับพอมาสู้กันครับหมู่นี้มันก็สู้ได้บ่เหมือนกันนะครับเนาะเปิ้นว่าทหารของหมู่อันเนี้ยนะครับอันมิถิลานี่นะก็ตายไปกันอยู่ติ๊กๆกันนะครับพอตายไปกันอยู่ติ๊กๆเนี่ยนะครับเอาเข้ามันก็เหลืออันเนี่ยกับอันติดมาตัวกับอันหมู่เจ้าพญามิถิลาเนี่ยครับเจ้าพญามิถิลาหันทหารของตัวเก่าตายไปก็โคตรกันนะครับเนาะขี่จ้างได้ก็ปุ้งจ้างออกมาว่าจะเอาจ้างเนี่ยไปจนกับจ้างของจมปูราชกสกรรมมันจะซักมกใดนี่หายนะปะหน้าปะตากันเข้ามาก็จี้หน้าจี้ตาด่ากันแล้วครับประเดี๋ยวนี้นะอันหนึ่งก็จี้หน้าด่าเปิ้นเนาะนะครับเนาะอ๋อตัวน้อยเดียวบ่ได้ปากเนี่ยมาสวกแตะสวกว่าแล้วนี่นะตัวของอันจมปูราชก็เลยว่าคือฟังแต่โหปูเท่านี่ก็ได้จะได้นี่หายนะพมหัวดำบอกค้างยังไฟอ้างสาวจีเท่ากาลีผีเพศบ่หูเขตวันตายเป็นเท่าได้ปางเปล่าชื่อว่าเท่าสามานเท่าลูกหลานบ่เลี้ยงเท่าบ่เสี่ยงตันหาเท่าปลาลาหมาเห่ากินเข้าเน่าเหี่ยได้เท่าบาปหลายอาธรรมอิโหลนะครับโทษด่าหัวไปแล้วนะครับเนาะเหมือนกับกาดำตัวถอยมักไฟห้อยนางหงมีใจจงไข่ได้นางหน้าไทยยิงลามบาปลายลามมืดเศร้าจักลากเข้าอบายเป็นทุกข์หลายไม่เดือดบ่อยู่บ่เหือดคืนวันด่าหัวเจ้าปัญญากันนะครับเนาะเจ้าปัญญาได้ยินกรรมด่าอย่างอีปะเถอมันก็ซ้ำโคตรนักก็ไปแถมจะใดมาว่าฮือเฮานี่เป็นเท่าบ่ดอกบ่ดายตรงนี้น่ะเท่าลูกหลานบ่เลี้ยงเท่าบ่เสี่ยงตันหาเท่าปลาลาหมาเฮากินข้าวเน่าเสียดายเท่าบาปหลายอาธรรมเหมือนกาดำตัวถอยมักไฟห้อยนางโง่ปะเถอโคตรแตะนะครับเนาะพอโคตรแตะแล้วคนเฮานี่มันโคตรจนสั่นรุ่นนะครับพอมันโคตรจนสั่นแล้วก็เอากะครับเนาะเอาขอทรัพย์จ้างของตัวเก่าปุ้งเข้าหาตัวของจมปูราชก็จะบอกหมอกมันสกรรมนะเอามันตายกับนี่เห็นสกรรมมาบาตัวนี้ไหนนะแต่เวลาของสารธรรมกับเมืองมดเสี่ยงกันไปแล้วครับเอาก้อยมาฟังกันต่อกันแล้วกันนะครับนอกว่าจะสู้กันแล้วจะเป็นจะได้กันต่อไปนะครับวันนี้ผมวิโรจน์อิศนนท์ก็ขอนำรายการสารธรรมกับเมืองจากเจ้าปีนายน้องก็เฮาไปด้วยเวลาเพียงแต่อีก่อนนะครับวันหน้าวันตาก็ปิ๊กมาฟังกันต่อครับว่าจะเป็นจะได้กันต่อไปครับโชคดีมีใจเป็นของเจ้าปีนายน้องเฮาจูผู้จูคนครับสวัสดีครับส่งเสียงเรื่องโน้ดังพอประมาณ FM 104.5 กลางวันFM 104.5 กลางวันขอเชิญทุกท่านฟังรายการดีตั้งวัดไฟอำเภอเมืองเชียงใหม่รุ่งเรืองปุ่มเปลืองแสงสีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีศึกษาวิถีพุทธศาสตร์และศิลป์ส่งเสริมวัฒนธรรมกันดีๆทั้งนั้นสุขสันต์ชีวิต
จากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินเสียงพระธรรมออกอากาศไกลๆทั่วโลกดับทุกข์ดับโศกให้โชคเลิศล้ำผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำไปกัดออกนำสู่มวลประชาสถานีของเราชาวพุทธแสนบริสุทธิ์ของวาจาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาพุทธศาสนามัชฌิมาธรรมสถานีวิทยุสสวส่งเสียงเรื่องโน้ดังพอประมาณ FM 104.5 กลางวันFM 104.5 กลางวันขอเชิญทุกท่านฟังรายการดีตั้งอยู่วัดไฟอำเภอเมืองเชียงใหม่รุ่งเรืองฟุ้งเฟื่องแสงสีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีศึกษาวิถีพุทธศาสตร์และศิลป์ส่งเสริมวัฒนธรรมกันดีๆทั้งนั้นสุขสันต์ชีวิตจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินเสียงพระธรรมออกอากาศไกลๆทั่วโลกดับทุกข์ดับโศกให้โชคเลิศล้ำผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำไปกัดออกนำสู่มวลประชาสถานีของเราชาวพุทธแสนบริสุทธิ์ของวาจาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาพุทธศาสนามัชฌิมาธรรมขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตานเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตานเมียตานลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนอ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบหันทัพมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสาละถิสัทธาเตวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามหน้าที่ของตัวลุงก็คือประกาศพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วจะได้นำเอาธรรมะนั้นมาประพฤติปฏิบัติต่อไปก่อนที่จะได้นำเอาธรรมะมาเสนอให้พี่น้องวงศาคณญาติทั้งหลายฟังจะได้นำเอากรรมบักเก่ากรรมโบราณคนเฒ่าคนแก่บ้านเฮานักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นว่าไว้แล้วก็พากันจดกันจำแล้วก็นำมาเสนอเจ้าพี่นายน้องทั้งหลายคือได้รับกรรมหูจากคนโบราณว่าคนบ้านเฮาเมืองเฮานะมีความหูเท่าใดสั่งสอนลูกมาจะใดสั่งสอนลูกหน้าหลานมาจะใดจนได้มาปัจจุบันนี้จะได้หูว่าคนเฒ่าคนแก่เฮานี่ก็มีความหูเป็นปริศนาเพราะการฟังธรรมนี่เพราะว่ามันชอบเหมือนกันนะเหมือนกับที่ตุลุงนำมาเสนอว่าเข้าเนี่ยบางคนก็ไปชอบเข้าไปชอบขนมบางทีชอบขนมแล้วก็ชอบสีขนมด้วยแถมความจริงก็กินเข้าไปในท้องเหมือนกันบางคนก็ฟังนิยายสายเจี้ยแล้วเอามาเป็นเครื่องประกอบในการปฏิบัติธรรมของตนเอง
บางเตื้อก็ใครฟังกับสุภาษิตแล้วเอามาประกอบความรู้อย่างเงี้ยที่กรรมโบราณเปิ้นว่าเนี่ยฮือเปิ้นฮักยากนักจักหวังเนี่ยฮือเปิ้นจังกรรมเดียวก็ได้อันนี้เป็นสุภาษิตที่นำมาเสนอพี่น้องทั้งหลายก่อนจะได้บรรยายธรรมเพราะว่าคนเฮานี้แต่เนี่ยจะได้ฮือเปิ้นฮักเปิ้นหุมก็พยายามแก้ไขวิธีนั้นเนี่ยจะได้ฮือเปิ้นเคารพนับถือมันบ่ใช่เคารพนับถือกันง่ายๆนะบางทีเนี่ยฮือเปิ้นจังเอาง่ายๆอย่างตุลุงออกอากาศเนี่ยคือคนปิดวิทยุคำเดียวปิดกันหมดละบอกว่าการทำบอกว่าการบอกว่าการคิดถ้าพูดผิดผิดก็คนจังละการคิดผิดก็คนจังละทำมาอย่างที่ผิดพลาดก็คนจังละอาทิเช่นอยู่บ้านไกลเฮือนเคียงกันเนี่ยบัดทุกล่งบัดทุกบ่ล่งกันเปิ้นจังกันเนี่ยเพราะว่ากรรมเดียวนะเนี่ยจะให้เปิ้นฮักเปิ้นชอบเอาอย่างไปเอี่ยวไปอย่างยังบ่ได้ง่ายๆเด้อกรรมสอนนี้เปิ้นสอนมาว่าฮือเฮาเนี่ยทำคุณงามความดีไว้จะไปฮือเปิ้นจังจะฮือไปฮือเปิ้นบ่เคารพนับถือเพราะว่าการที่คนจังกันเนี่ยมันปลูกฝังสัทธลูไว้รอบบ้านรอบจองเหมือนกับคนโบราณปลูกต้นเขียนี่เป็นว่านชนิดหนึ่งที่มีหนามเอาแป้งหัวรอบบ้านรอบจองเมื่อเกิดอันตรายขึ้นมาล่นแปลงใดก็บ่ได้เป็นหนามเขียประตกประเสียนปักแล้วบ่จะหายง่ายๆการที่อยู่หิมกันนี่เป็นสัทธลูกันนี่เหมือนกับหัวที่เป็นหนามบ่ฮู้จะไปโล่นหาไผเป็นหนามเป็นเสี้ยนหมดเพราะฉะนั้นขอให้ทำคุณงามความดีให้แก่กันบอกว่าบ้านไกลบ้านไกลผิดน้อยถูกน้อยอนุโลมกันไปโบราณเปิ้นว่าเนี่ยฮือเปิ้นฮักเนี่ยยากนักจักหวังคือเนี่ยยากจะฮือเปิ้นฮักเปิ้นชอบนี่บ่ใช่ง่ายต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเสียก่อนใครฮือเปิ้นม่วนใส่เฮาก็ม่วนใส่เปิ้นเสียก่อนบางทีจัดม่วนก็ยังบ่ถูกหัวใจเด้อก็มีทำมาอย่างก็คือถูกต้องกันมีอย่างทรงคือกันกินไปแล้วก็ป่ามาหมู่นี้เป็นต้นจะเป็นคนดีนี่ของสังคมนี่บ่ใช่ง่ายๆเปิ้นปรึงบอกกรรมไทยว่าอย่างนี้ให้หันคนดีพอที่การกระทำให้หันผู้นำพอที่การเสียสละอันนี้เป็นกรรมติดโบราณเปิ้นว่ามาหรือว่าอยากเห็นผู้ดีให้เห็นที่การกระทำให้หันคนระยำพอที่ทิ้งขยะกวาดขี้เหงื่อไปบ้านเปิ้นขี้เหงื่อเป็นขยะที่บ่มีไผต้องการเฮาก็บ่ต้องการกวาดเข้าบ้านเขาจองเปิ้นอันนั้นคือคนระยำเอาเศษแก้วเศษขวดเศษอะไรยำหัวจงเข้าในหัวเปิ้นคือจำไว้ว่าบ่ใช่เป็นคนดีนะคนใดทำนะคือคนระยำคนที่บ่น่าคบหาสมาคมเพราะฉะนั้นสุภาษิตโบราณเปิ้นถึงว่าเนี่ยคือเปิ้นฮักยากนักจักหวังเนี่ยคือเปิ้นจังกำเดียวก็ได้อองปอองปล่อยกันมาจัดดีถูกล่วงกันมีเวลาจะจังก็จังกันง่ายๆบ่เข้าหน้าเข้าตากันแล้วโดยที่บ่ฮู้สึกตัวเลยไผเป็นคนผิดไผเป็นคนถูกบ่ฮู้เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทั้งหลายคือสุภาษิตนี้ไว้ว่าพยายามทำแต่ความดีบอกว่าพ่อว่าแม่ลูกเต้าหลานเหลนต่อไปนี้จะได้นำเอาคำว่าบุคคลที่บ่น่านับถือคนใดใครให้เปิ้นเคารพสักการะบูชาน่านับถือก็ให้เว้นจากสิ่งเหล่านี้มี7ข้อบ่ได้ 1. มุ่งแต่ผลประโยชน์ 2. มุ่งสักการะ 3. มุ่งชื่อเสียง 4. บ่มีหิริ 5. บ่มีโอตตัปปะ 6. ปรารถนาเลวทราม 7. เห็นผิด7ข้อเนี่ยอย่าไปหวังว่าใครจะเคารพนับถือปากันทำแต่สิ่งที่เพื่อเคารพนับถือมุ่งผลประโยชน์ส่วนตัวล้ำไปอันเนี้ยบ่มีไผเคารพนับถือบอกว่าคนนั้นจะเป็นตู้เจ้าพระนายเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นครูบาอาจารย์เป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเป็นหัวหน้าคนเป็นลูกน้องคนเป็นผัวเป็นเมียเป็นอะไรอย่างก็ได้เถอะ
เป็นลูกก็ได้ทำมาอย่างลงไปก็หันกับมุ่งผลประโยชน์มุ่งแต่จะลาบได้เงินได้ทองบ่เสียสละบ่ช่วยไผทำอันใดก็จะเอาผลประโยชน์ส่วนตัวนักลำไปไผใครฮื้อเปิ้นฮักเปิ้นเคารพนับถือนี่ฮื้อเว้นจากสิ่งเหล่านี้เหี่ยเวลาได้ก็ได้พ่องเวลาบ่ได้ก็บ่ได้แต่ก่อนนี้หมอตำบ้านตำจองหมอเป่าหมอห้าหมู่ปูเลยหมอเจ็ดหมอแหกนี่ตอนถึงเดือนดีปีใหม่นี่เปิ้นจะเอาผ้าเขามาไปดำหัวเอาเข้าแคบเข้าแตนไปดำหัวหมอประเดียวนี้บับมีไผ่ไปดำหัวเพราะว่ามุ่งผลประโยชน์ก่อนละเรียกเอาเงินเนี่ยก่อนถ้าบ่อั้นบ่ยาหมอตะกอนนี้ได้ต่อใดบ่ได้ต่อใดบอกว่าไปเยี่ยมไปใจคนป่วยคนไข้ตั้งขันก็มีตั้งขันก็บ่กี่บาท5 บาท6 บาทสวยมากสวยปูเหี่ยถึงปีเดือนดีปีใหม่มาเปิ้นไปดำหัวตรงกันข้ามกับหมอประเดียวเนี่ยบ่มีไผไปดำหัวบอกว่าจะเป็นหมอรัฐบาลกับหมอส่วนตัวก็ตามเถอะหายจากพยาธิพยามแล้วก็หายกันไปนะเพราะว่าเอาเงินมุ่งหวังผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วการเคารพนับถือกันก็บ่เคยมีมุ่งแต่ได้อย่างเดียวผัวก็จะเอาได้อย่างเดียวเมียก็จะเอาได้อย่างเดียวคานกันอยู่หั่นละบ่ลงหัวกันครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็อย่างเดียวกันมุ่งผลประโยชน์อันเนี้ยจะบ่มีไผเคารพนับถือถ้าว่าอันใดดีเอาอันใดบ่ดีเอาเฉลี่ยเกลี่ยกายกันไปพ้องคนโบราณว่าสุมะกันเอาคนน้อยคนน้อยคนน้อยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้จะบ่มีไผนับถือเนอะไผใครเปิ้นเคารพนับถือนี่ก็คือเสียสละพ้องจะไปก็ได้อย่างเดียวบุญคุณก็จะไปอ้างบุญคุณอย่างเดียวก็บ่มีไผนับถือทำไปหั่นเถอะ2มุ่งสักการะฮือเปิ้นมาเคารพนับถือฝ่ายเดียวฮือเปิ้นมายกย่องตัวฝ่ายเดียวตัวบ่มายกย่องไผบ่หานความสำคัญของไผผัวก็บ่หานความสำคัญของเมียก็บ่สำคัญหานความสำคัญของผัวตุเจ้าพนายก็บ่หานความสำคัญของศรัทธาก็บ่หานความสำคัญของตุเจ้ามุ่งเฮือเปิ้นมาสะเก้าดำหัวมุ่งเฮือเปิ้นยกย่องสรรเสริญอย่างเดียวจะเอาของเปิ้นอย่างเดียวตัวนี้บ่ไปยกย่องสรรเสริญไผบ่ไปอวดไผบ่ไปอ้างไผมุ่งเฮือเปิ้นมายกย่องสรรเสริญอันนี้ก็จะไปนึกจะไปฝันว่าไผจะมาเคารพนับถือไผจะมาสักการะบูชาจะไปนึกจะไปคิดแล้วเพราะตัวเองบ่ทำมือเปิ้นก็บ่ทำมือตัวอันนี้เป็นข้อที่2เด้อนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายว่าไผใครเปิ้นเคารพนับถือนั้นจะไปมุ่งหวังลาภสักการะเกินไปการไปงานมีการไม่งานอย่างมาเหนือบ้านใต้ช่วยพี่ช่วยน้องก็จะไปมุ่งหวังผลประโยชน์ไปหั่นน่ะเปิ้นมีการมีงานอย่างตำบ้านตำจองเฮาก็เอามีดน้อยไปเหียเอามีดยับไปเหียเอาตองไปเหียสักแลบเอากระดาษสีไปเหียตัดเจาะตัดตุงช่วยเปิ้นอันน่ะจะไปหวังอย่างนักช่วยเสียสละ2จะไปมุ่งหวังอย่างคือเปิ้นมาสักการะตัวเองตัวต้องสักการะคนอื่นหูสะเก้าดำหัวหูไปเยี่ยมไปใจเปิ้นพ้องแน่นอนละหมู่นี้นะถ้าตัวเท่าแก่มากัดถึงมีคนมาเคารพนับถือจะเป็นหมอนวดกาหมอบีบกามมาอย่างพ้องนะบีบมือคนอื่นพ้องโดยฟรีพ้องบ่เอาสตางค์อย่างเดียวและบ่มุ่งหวังจะไปให้เปิ้นสักการะตัวเก่าอย่างเดียวคือเคารพนบนอบกระเปิดเปิ้นพ้องอย่าไปกระด้างกระเดืองถ้ากลัวด้าตัวกระด้างกระเดืองคนอื่นกลัวกระด้างกระเดืองเรื่องราวต่างๆนี้เพราะว่าได้สังเกตมาลูกศิษย์ลูกหาก็ถึงวันเกิดในป้ากันมานอนเฝ้าก็มีป้าลูกป้าหลานป้าพี่ป้าน้องมาก็มีปีในหันหน้าหันตากันเตื้ออย่าไปว่าคนธรรมดาเขาเลยแม้แต่พี่น้องชาวเขาที่เคยอุปการะเขาก็ป้ากันมาเพราะว่าเขาสักการะเขาก่อนขาดวิทย์อะไรยังเป็นถ้วยโถโอจรกับเป็นเครื่องนุ่งห่มผ้าผ่อนต้นสบายเมื่อเขามาอยู่แต่เขาแต่ก่อนเขาก็คนไปให้เขาช่วยพี่ช่วยน้องเขามอลูนเขาก็มาสักการะเขาเหมือนกันนะนำของป่าของดอยมาพ้องอยู่ทั้งใกล้ทั้งไกลก็ป้ากันมาหมู่นี้เป็นต้นอันนี้เป็นข้อที่2
3ใครเปิ้นเคารพนับถืออย่าไปมุ่งแต่ชื่อแต่เสียงใครเปิ้นกระจายชื่อเสียงเฮาในสถานที่ต่างๆแล้วก็เฮาทำมาอย่างจะไปมุ่งแต่ชื่อแต่เสียงถ้ามุ่งแต่ชื่อแต่เสียงมันก็ได้จ้ะนะได้เบาๆนะคนที่บ่มีไผเคารพนับถือนี่หวังชื่อหวังเสียงนำไปเนี่ยอย่างน้อยก็คือเปิ้นประกาศลงหน้าหนังสือพิมพ์พ้องประกาศวิทยุพ้องหมู่นี้เป็นต้นมุ่งหวังชื่อหวังเสียงทำเพื่อหวังชื่อหวังเสียงทำแล้วก็แล้วนั่นน่ะบ่มีบุญคุณอย่างกับกันบ่เหมือนกับคนที่เปิ้นตั้งอกตั้งใจทำเพื่อสงเคราะห์ทำเพื่ออย่างกันมีบ้านหนึ่งวัดหนึ่งตุลุงเกยเปิ้นมาขอทอดกฐินที่ตุลุงก็ว่าเปิ้นจองไว้แล้วเนี่ยจะได้หาใครทอดกับตุลุงเนี่ยนะเอาอย่างนี้ดีกว่าจะปาไปวัดที่เปิ้นบ่ได้เปิ้นกำลังก่อกำลังสร้างเนี่ยเปิ้นก็ตกลงโดยใจตุลุงปากันไปทอดแต่โจรตะฮอดบ่เดียวศรัทธาวัดนั้นกับพ่อออกที่ไปทอดกฐินน่ะพัวพันสัมพันธ์กันตะฮอดบ่เดียวถึงเดือนจีปีใหม่เดือนดีปีใหม่นี่คนเฒ่าคนแก่ในบ้านกรรมการปากันไปดำหัวคนเฒ่าที่มาทอดกฐินตะฮอดบ่เดียวเพราะว่าคนที่ไปทอดก็บ่มาหวังชื่อหวังเสียงอย่างนั้นหวังให้ทอดกฐินน่ะบ่เคยทอดกับเตื้อเนี่ยถ้าไปหวังชื่อหวังเสียงหวังเพิ่นประกาศแล้วปีใหม่เดือนดีปีใหม่ต้องไปดำหัวค่านี่อย่างนี้อย่าไปหวังเด้อใครบ่ให้ไปละเขาถึงหูบุญหูคุณคนเดียวครับไปทอดกฐินเฮือมาได้มาเบาละก็ยังมาดำหัวอยู่นึกถึงบุญคุณหนูนี่เป็นต้นเพิ่นถึงประกาศขึ้นคนเดียวเพิ่นจะไปหวังถ้าหวังชื่อหวังเสียงแล้วบอกว่าจะเป็นตู้เจ้าบอกว่าเป็นพระนายนี่ก็ฮือพยายามปฏิบัติตามนี้เถอะวันนี้จะอธิบายได้3ข้ออย่างก่อนเพราะว่าเวลามันน้อยจะได้มีโอกาสอู้จากกับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนักแถมน้อยเหตุที่บ่มีไผนับถือ7ข้อด้วยกัน1หวังผลประโยชน์2หวังให้เปิ้นมาเคารพนับถือสักการะบูชา3หวังให้ได้ชื่อให้ได้เสียง4บ่มีหิริ5บ่มีโอตตัปปะ6ปรารถนา7เห็นผิด7ข้อเนี่ยจะบ่มีไผเคารพนับถือตู้ลงได้อธิบายมา3ข้อมุ่งผลประโยชน์มุ่งสักการะมุ่งหาชื่อหาเสียง3ข้อได้อีกก่อนแล้ววันพุธจะต่อบ่มีหิริบ่มีโอตตัปปะแล้วก็บ่มีปรารถนาเร็ว3อาหารพิษหมู่นี้จะได้อธิบายแถมวันพุธต่อไปวันสังขารล่องพี่น้องทั้งหลาย30นาทีแรกนี้จะเป็นธรรมะที่มีแก่นมีสารเพราะฉะนั้นจึงขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่มีกรรมที่หูกรรมกันนี่เด้อตอนเจ้านี่บ่โทรศัพท์มาเตื้อแล้วก็ตอนต้นเมื่อรูนนี่แถม30นาทีป่ายนี่ก้อยโทรมาหากันลองสังเกตพอเถอะถ้าคนใดมุ่งอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าบ่มีไผเคารพนับถือพ่อแม่ก็เหมือนกันอ้างบุญอ้างคุณให้ลูกให้เต้านักลำไปมันบ่อยลำไปลาเอาแผ่ว่าให้นาสาโทที่ต่างที่บ้านที่จองกูอย่าขายกินเนี่ยหมดบ่ฮื้อไผซื้อไผซ่านสักคนอู้เลิงลำไปบ่อยลำไปโจรบางคนจนอดบ่ได้อยู่ทั้งวันนี่บ่หวังทรัพย์สมบัติอย่างไผเด้อให้ขายยังบ่ขายอดบ่ได้เห็นแล้วเพราะคนเท่านี่ว่าเลิงลำไปว่ามันลำไปอ้างบุญอ้างคุณนักลำไปเลี้ยงเต้ามาหัวตะโกประเขียดนี่เขาถึงหูคนเดียวของพ่อแม่เนี่ยจะได้คือเขาถึงหูคนนี่ไม่ใช่เหมือนงัวเหมือนควายเหมือนเป็ดเหมือนไก่เหมือนสิ่งสารสัตว์เขาจะหูกุลคนเดียวเขาบัดห้าเอามาอ้างจะไปมุ่งหวังผลประโยชน์ถ้าว่าการอันนี้งานอันนี้พ่อแม่ก็ทำมาแล้วประเดี๋ยวนี้บ่มีบ้ามีแห้งละสู่เขาทำไปเถอะกินไปเถอะอย่างนี้ก็ยังแฟนหน่อยเขาก็จะกล้าทำกล้ากินกล้าใจหมู่นี้เป็นต้นอันนี้เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้รับทราบคนเฮานี้ถ้าอยากเป็นคนดีนี่จะไปอ้างเอาสิ่งเหล่านี้ไปว่างอู้นมู่ผลประโยชน์ตานก็ตานแตะตานว่าอย่างหมู่เนี้ยบัดถ้าเอาไปอู้ไปฟังเพิ่นถึงหูคนเดียวเพิ่น
แล้วก็วางผลประโยชน์เกินตัวลงไปแล้วก็กำปากไม่ยั้งแล้วก็พฤติกรรมไปยั้งเนี่ยเบื่อคนได้เคารพนับถืออันนี้ก็เหมือนกันเด้อโอ้กูเติงหานอนพอบรับนี่นะอันเนี้ยตู้ลุงก็เคยได้ยินแล้วบ่มีอย่างนั้นล้ำเหลือเฮาก็หูตัวเฮาลูกเฮาไปได้ทำประโยชน์อย่างที่เขานอนพอบรับมันโมะเขาใส่บันไดโป้เขาใส่บันไดเมื่ออันก็ได้ทำอันนั้นเมื่อได้ก็ทำอันนั้นเนี่ยวางผลประโยชน์คือเปิ้นตอบแทนบัดฮาโคนมาอู้โคนมาว่าอยู่หั่นเฉยๆหั่นเปิ้นตึงจะหูคนเดียวเปิ้นลองคิดพอเด้ออู้มาใดก็อู้อันเก่านะได้เอารถไปส่งเปิ้นไปโรงยาป้าถามกับว่าเอารถไปส่งเปิ้นโรงยาเนี่ยหวังเปิ้นจะตอบแทนมันอู้เข้าก็มือก็น่ายเหมือนกันของเหล่านี้ไปอ้างผลประโยชน์นักนำไปมุ่งจะให้เปิ้นมาไหว้ตัวสักการะตัวเก่านับถือตัวเก่าแล้วก็มุ่งจะได้ชื่อได้เสียงเนี่ยอย่างให้หวังชื่อหวังเสียงในบัดเนี่ยละเคยทำมาแล้วหันก่อนนายกทำมาอย่างมากกี่ปีละ5 ปีละความดีที่นายกทำหายไปหมดแล้วคนที่หูก็หูนะคนที่บ่หูก็อันน่ะลบลายหายสูญมาบดีสักอย่างที่ทำไปบดีสักอย่างเพราะมุ่งหาชื่อหาเสียงมุ่งลาภสักการะล้ำไปฮิมาก้าขึ้นมีโชคมีลาภเหมือนกันกูคนเอายกมือไหว้เนอะตุลุงอย่าปั่นปอนสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตวนตาลาโยสุขีทีคาโยโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายิโนยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์053-226-058-406-053-943-691ว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่ชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขา
ดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาก็จะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันบุญตักบาตรทำบุญมาฝึกสมาธิเนี่ยเพื่อต้องการให้ใจของเราเนี่ยให้ประณีตขึ้นให้สงบมากขึ้นทีนี้ถ้าเราทำบุญไม่รู้จักทำใจเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรทำบุญเราต้องรู้จักทำใจจะทำใจยังไงให้มันประณีตลงก็ต้องทำสมาธิสิทำสมาธิเนี่ยจำเป็นถึงพุทธเจ้าไงพระพุทธเจ้าพระโมคคัลลาสารีบุตรพระสาวกต่างๆก็ทำบุญอย่างนี้ทำบุญให้ใจสงบทำบุญให้ใจประณีตจึงจะชื่อว่าได้บุญมากตักบาตรแล้วรีบกลับบ้านไม่ได้อะไรหรอกโยมเพียงสละทานคือการให้ทานยังไม่ถึงบุญบุญต้องเข้าภาวนาบุญต้องเข้าซึ่งศีลต้องเข้าใจให้สงบมากขึ้นบุญอันนี้จึงจะช่วยเราได้จึงจะทำให้เรามีความสุขในชีวิตประจำวันได้ บางคนไม่เข้าใจคำว่าบุญนั้นคือต้องพยายามทำให้ถึงซึ่งความสงบทางจิตใจเขาเรียกว่ายอดบุญคืออะไรยอดบุญคือสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาพอเจริญสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาศีลทานที่เราทำนี้เป็นผลบุญหมดเลยเป็นผลพลอยได้หมดเลยแต่นี่บางคนเขาไม่กล้าทำใช่ไหมสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนานี่สูงเหลือเกินฉันจะเข้าวัดเอาแค่ทำทานอย่างเดียวนะฉันไม่เอาเข้าถึงภาวนากลัวมันทำไม่ได้แต่ความเป็นจริงไม่ใช่หรอกนะพระพุทธเจ้านี่ท่านต้องการวางศาสนาไว้ให้เราถึงเรื่องปฏิบัติข้อนี้เราก็ลองทำสักหน่อยหนึ่งก็จะได้เป็นนิสัยไปสัก5 นาทีให้มันเป็นนิสัยไว้ลองหัดใจให้มันมีพุทโธใจมันมีความโลภได้มีความโลภได้มีความโกรธได้มีความวุ่นวายได้เราก็ลองทำใจให้เรามีพุทโธไว้บ้างหัดภาวนาให้มันเป็นยอดกุศลยอดบุญเราเพียงเรากำหนดรู้ว่าหายใจเข้าเป็นอย่างไรหายใจออกเป็นอย่างไรนี่ก็เริ่มทำจิตให้มีสติสมาธิก็เป็นบุญหายใจเข้าเราก็พูดหายใจออกเราก็โธกำหนดรู้ไว้ที่ตัวเราเนี่ยเมื่อจิตใจของเราสงบนั่นแหละจึงจะได้รู้การเข้าวัดจึงต้องเข้าให้ถึงวัดให้เข้าใจถึงความรู้สึกอันนี้ที่ศาสนาคำสอนพระเจ้าที่วางไว้อย่างนี้นะคนจะทำบุญไปสวรรค์นิพพานได้ก็ต้องรู้จักฝึกจิตให้เป็นสมาธิทำปัญญาให้เกิดขึ้นถ้ามาตักบาตรอย่างเดียวนะโยมไม่ได้อะไรหรอกมันได้แค่ทานได้แค่คนรวยบอกทานทำให้คนรวยศีลทำให้คนสวยทางใจเจริญภาวนาทำให้เกิดปัญญามองอะไรทะลุปลุกปลงได้ทีนี้คนเรามันโดยมั่งชาวพุทธเราก็มุ่งเอาแต่ทานอย่างเดียวคนรวยแล้วขี้เลไม่มีประโยชน์อะไรฮะคนรวยหน้าตาไม่สวยแหมไม่ดีคนรวยไม่ฉลาดก็เก็บทรัพย์ไว้ไม่อยู่ฉะนั้นจึงว่าต้องทำบุญให้มันครบทำบุญให้มันมีทั้งรวยมีทั้งสวยมีทั้งสติปัญญาแต่คนเราก็ไม่ชอบก็เอาแค่รวยอย่างเดียวคืออยากจะได้หมดแต่ว่าไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติเอาแค่ตักบาตรทำบุญอย่างเดียว
ไม่ได้เจริญศีลสมาธิให้เกิดขึ้นฉะนั้นเราเข้าวัดเราต้องเจริญให้ได้ทั้งสามอย่างภาวนาให้หัดไว้จะเป็นเพื่อนตายได้จะเพื่อนเจ็บได้จะเป็นเพื่อนแก่ได้จะเป็นเพื่อนแก้ทุกข์ได้เราคุยกับใครไม่รู้เรื่องก็คุยกับพุทโธก็เลยกันพุทโธไม่ทะเลาะกับใครไม่โกรธกับใครไม่ด่าว่าไม่อิจฉาริษยาใครทำใจให้สบายก็เป็นสุขพุทโธเป็นฝ่ายพุทธะเป็นพุทธเจ้าคนไม่มีพุทโธเป็นฝ่ายเทวทัตโกรธคนโน้นเกลียดคนนี้อิจฉาคนโน้นริษยาคนนี้ก็ขี้ริ้วขี้เลทางจิตใจนั่นเองพอได้ละอัตภาพนี้ไปแล้วก็ไม่ได้มนุษย์สมบัติไม่ได้ความงามทางกายทางใจเพราะอะไรเพราะไม่ได้ทำใจฝึกไว้ให้มีพุทโธข้าวันลองหัดทำสมาธิอยู่ไม่ต้องสงสัยทำไปเถอะแล้วรู้เองแล้วเห็นเองแล้วเข้าใจเองทำไปเถอะแล้วใจจะดีคนขี้โกรธก็ทิ้งขี้ได้คนขี้โลภก็ทิ้งขี้ได้คนขี้หลงก็ทิ้งขี้ได้เหลือแต่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็สบายใจคนเราลงทำใจไม่ได้แล้วไม่มีอะไรแล้วเป็นสุขในโลกนี้ถ้าทำใจสงบได้แล้วอะไรก็ดีหมดคนเราจะอยู่ด้วยกันนี่ก็ต้องอยู่กันแบบมีใจเป็นธรรมะมีใจเป็นสุขสงบไม่ใช่อยู่กันแบบวุ่นวายไม่ใช่อยู่กันแบบเดือดร้อนแล้วจะอยู่กันทำไมล่ะผัวเมียอยู่ด้วยกันอยู่กันแบบไม่เข้าใจกันอยู่กันแบบทะเลาะกันอยู่กันแบบไม่มีธรรมะจะอยู่หาความสุขแต่มันไม่ได้ความสุขมันก็ไม่ถูกต้องฉะนั้นมนุษย์เกิดมาแล้วไม่มีสุขเลยจะเกิดมาทำไมเกิดมามีแต่ทุกข์ก็เหมือนมารับกรรมเท่านั้นเองเกิดมาทรมานตนเกิดมารับกรรมรับเวรไม่ดีอย่างนี้ไม่ฉลาดเราต้องก็หาธรรมะพุทธเจ้าให้มันฉลาดมากขึ้นทำอย่างไรเราจะให้เป็นสุขใจบ้างจะกินจะเดินจะนั่งจะนอนอยู่กับครอบครัวให้มันเป็นสุขในครอบครัวบ้างอันนี้ชื่อว่าเราได้ดีมีบุญอย่างนี้มีวาสนามีบารมีอย่างนี้ศีลทานภาวนาจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทำบุญไม่ต้องหวังอะไรแต่มันก็ได้นะขอให้ทำถูกต้องอย่างเดียวมันก็ได้ผลทุกอย่างปรารถนาอะไรมันก็ได้กำลังใจนี่สำคัญพอทำอะไรแล้วกำลังใจดีมันมาเองลาภยศสรรเสริญมันมาเองไม่ปรารถนามันก็ได้คนได้กลับไม่ได้นะคนโลภกลับไม่ได้ฉะนั้นเรื่องจิตใจนี่สำคัญพระพุทธเจ้าจึงได้สอนให้ทุกคนเข้าถึงทางด้านจิตใจเราจะพิสูจน์บุญก็รู้ที่ใจเราจะพิสูจน์บาปก็รู้ที่ใจเราจะพิสูจน์เรื่องสวรรค์นรกนิพพานก็พิสูจน์ที่ใจจะไปถามคนโน้นไปอ่านตำรับตำราก็ไม่รู้วิธีทางเดียวเท่านั้นแหละเราจะทำศีลสมาธิภาวนาให้เกิดขึ้นเพราะภาวนาแล้วมันก็รู้ได้ฉะนั้นเรามาวัดต้องรู้จักภาวนาโยมฝึกไปซะทำไปซะทำว่าสงบเป็นอย่างไรไอ้ไม่สงบนะรู้แล้วมันวุ่นวายไอ้สงบมันเป็นอย่างไรสงบแล้วมันเกิดสุขกับชีวิตเราไหมถ้าสงบมันเกิดสุขเราจะได้รู้อ๋อชีวิตยังมีอีกมุมหนึ่งที่มีความสุขชีวิตที่ไม่ต้องพูดคุยกับใครที่ไม่ต้องไปซัดฟอกอะไรเพียงทำใจเราให้สงบอย่างเดียวนั่นแหละก็สุขได้แต่คนเราอยู่ที่ไหนเราใจร้อนแล้วไม่มีความสุขหรอกอยู่บ้านก็ใจร้อนอยู่วัดก็ใจร้อนมันก็ไม่มีความสุขปัญหามันยิ่งอายุมากมันยิ่งคิดมากโยมยิ่งอายุมากมันก็มีอดีตมากขึ้นอดีตมากขึ้นอดีตมากขึ้นไอ้ตอนน้อยๆก็อายุก็มีแต่อนาคตอดีตไม่มีพอแก่ตัวไปอดีตก็มากอดีตมากก็เอาอดีตมาเป็นทุกข์อีกเอามากังวลอีกแต่นั้นธรรมะนี่จะเป็นเครื่องตัดอดีตอนาคตถึงจะอายุมากอายุน้อยก็ภาวนาไม่เอาอดีตก็พุทโธอนาคตก็พุทโธทำใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำใจว่างเฉยอดีตไม่เอาอนาคตมาใจที่เล่าร้อนใจที่วุ่นวายก็ไม่มีพอไม่มีก็ตรงนี้เองที่จะอยู่จุดยืนของมนุษย์ที่จะมีความสุข
ถ้าเราไม่มีจุดยืนของพุทโธนี่เดี๋ยวก็คิดอดีตบ้างอนาคตบ้างเรื่องอย่างนั้นเรื่องนี้การบ้านการเรือนทำมาค้าขายนี่มีปัญหาตลอดมาไม่ว่าใครทั้งหมดแต่แตะต้องเข้าไปกับโลกแล้วมันเรื่องเดือดร้อนทั้งหมดเลยมันมีกำไรมีขาดทุนมีได้มีเสียอยู่ตลอดเวลามันก็ต้องกังวลเพราะเรายึดถือว่าของเราเสร็จแล้วนี่เราก็ไม่อยากให้เสียหายอยากจะได้มาอย่างเดียวแต่นี้ถ้าเราไม่มีธรรมะมันก็เกิดความกังวลกระวายทีนี้เราก็ต้องเอาธรรมะสิมันไม่มีทางขาดทุนมันมีแต่กำไรชีวิตอย่างเดียวมันก็ปล่อยวางปลงตกอันนี้จึงว่ากระแสธรรมธรรมที่เป็นเครื่องดับทุกข์ของทุกคนได้คือทำความอยากให้น้อยลงแต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะงอตีนงอมือไม่ทำมาหากินทำแต่ไม่ให้มันกังวลไม่ให้มันมีทุกข์ทำให้มันมีศีลมีสมาธิดีกว่าเดิมเพิ่มพลังมากกว่าเดิมเมื่อก่อนเราไม่เข้าวัดเราไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่เข้าใจหลักปฏิบัติแต่ตอนนี้เราทำมาหากินแต่เข้าใจหลักปฏิบัติรู้จักพักผ่อนจิตใจรู้จักขวนขวายหาทางสงบใจมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมอันนี้ถ้าโยมทำได้โยมจะรู้สึกนะว่าอ๋อชีวิตของคนเรานี่จุดยืนมันอยู่ตรงนี้เองพุทธศาสนานี่เอาไว้ให้เราโชคดีถ้าเราไม่ได้เข้ามาประพฤติปฏิบัตินี่เราคงไม่โชคดีเลยไม่พบแสงสว่างเลยแต่ถ้าโยมทำใจไม่ได้โยมก็ว่ามันก็ธรรมดาเหมือนกันทั้งนั้นแหละใครๆมันก็เหมือนกันมันก็ตีราคาเท่ากันเลยไม่รู้จักอริยทรัพย์ภายในว่าประเสริฐกว่าทรัพย์ภายนอกคนเราไปตีกันแค่เงินแค่ทองก็ประเสริฐแล้วแต่ที่จริงอริยทรัพย์ภายในนี่ประเสริฐเลิศกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้แต่คนที่จะไปรู้จักทรัพย์ภายในบุคคลนั้นก็จะต้องนำทรัพย์นั้นให้เกิดขึ้นกับตัวเองคือให้มีศีลสมาธิในตัวเราใครทำไม่ทำสมาธิจะไม่รู้เลยทำกันแล้วยังโยมลองทำดิทำสัก5 นาทีโยมนั่งวันนี้ไม่ไปไหนแล้วอยู่มันสัก5 นาทีดูหนังต้องเที่ยงคืนยังดูได้เนาะอย่างนั่งทนปวดทนเมื่อยเสียเงินก็เอาได้มาวัดลองหลับตาสัก5 นาทีทำใจว่างๆอย่างเงี้ยลองทำใจว่างสิโยมเป็นไหมมันวุ่นมาหลายปีเลยเนี่ยมันวุ่นมาหลายปีหลายชาติแล้วชาตินี้ลองว่างสักชาติสิอย่าไปเสียดายมันนะลองทำใจเฉยๆปล่อยวางให้หมดเลยทำใจว่างๆมองในใจเรามองในใจเราว่างๆใจเราไม่มีอะไรทำใจให้ว่างดูสิเป็นไหมเป็นนี่แหละเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีหลับตามองใจตัวเองให้ว่างไม่มีอะไรมีแต่พุทธลมเข้าโทลมออกอย่างเดียวเอาสิหลับตาสิมองตัวเองมองตัวเองเงียบๆเนี่ยมองมันอยู่คนเดียวในโลกทำโลกนี้ให้ว่างเปล่าไม่มีใครเลยมีเราคนเดียวในโลกมองโลกให้ว่างเปล่าไปหมดทุกคนเกิดทุกคนแก่ทุกคนเจ็บทุกคนตายละลายหายไปจากโลกนี้หมดเหลืออยู่เราคนเดียวนั่งอยู่ในโลกทำใจให้ว่างเฉยปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยึดถือไม่ติดอะไรทั้งหมดกายเราก็ไม่ใช่กายเราใจเราก็ไม่ใช่ใจเราก็ทำความรู้อย่างเดียวหลับตาหายใจเข้าแล้วก็พูดหายใจออกก็โทหายใจเข้าเราก็รู้หายใจออกก็รู้ตั้งสติไว้ที่ปลายจมูกของเราแล้วก็ทำจิตให้ว่างให้หมดไปนี่เนี่ยเราจะได้รู้จักธรรมะของความสงบธรรมจะเป็นที่พึ่งกระแสธรรมจะได้เกิดขึ้นในดวงใจแสงสว่างจะได้เกิดขึ้นในจิตของเราจิตเราจะไม่เศร้าหมองไม่มืดมนทำใจให้ดีเพียง5 นาทีก็ยังมีประโยชน์กว่าเราคิดนึกตลอดวันเราค้นหาความสุขคิดนึกตลอดวันตลอดคืนก็วุ่นวายตลอดวันตลอดคืนไม่เคยเจอความว่างเลยไม่เคยเจอความสงบสุขเลยตอนนี้เราก็ทำใจว่างเลยรู้ตัวรู้หน้ารู้ตารู้ใจตัวเอง
หายใจเข้าแล้วก็พูดหายใจออกก็โทติดไว้ที่ปลายจมูกของเราลมเข้าไปในกายเราก็รู้ลมออกจากกายเราก็รู้ลมเข้าไปในกายลึกไปในกายแล้วก็รู้ลมออกจากกายก็รู้อยู่ที่สองช่องจมูกพอเราเกิดมาได้ลมหมดไปได้ลมอยู่ได้ลมลมพาไปลมพามาเราก็ตั้งสติรู้ตัวไว้เรามาทำบุญเราก็ต้องทำใจให้ได้เราจะได้เอาบุญติดไปบ้านเราทำใจไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าบุญอยู่ตรงไหนเราก็ต้องทำใจให้มีสติมีสมาธิหลับตาเห็นตัวเองเป็นองค์พระนั่งเฉยสงบรู้ตัวเองเห็นตัวเองนั่งอยู่หายใจเข้าแล้วก็พูดหายใจออกก็โททำสติอย่างนี้บุญจะได้เกิดขึ้นในดวงใจของเราเราก็ปล่อยเราก็ละเราก็วางอะไรได้บ้างเพราะเรื่องตอนนี้เราไม่ต้องไปคิดอะไรเพราะเรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็ทำใจอยู่ตรงนี้ทำใจให้ว่างไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเรามีเขาไม่คิดนึกอะไรอดีตก็ตัดไปอนาคตก็ตัดไปอยู่แต่ปัจจุบันว่าขณะนี้เรารู้ตัวอยู่ตลอดเวลารู้ว่าเวลาลมหายใจเข้ามันเข้าไปอย่างไรเวลาหายใจออกมันก็ถอนมาอย่างไรอยู่ที่สองช่องจมูกการรู้ตัวนี้เขาเรียกสติรู้ตัวติดต่อไปเขาเรียกว่าสมาธิสมาธิเกิดจึงทำไปนะครับแล้วเกิดญาณเมื่อเกิดญาณแล้วก็เรียกว่าปัญญารู้ความจริงในสภาพของจิตใจตัวเองทำใจอย่างนี้จะได้ประโยชน์อย่างมากที่สุดเขาบอกว่าทำชั่วช้างสะบัดหูชั่วงูแลบลิ้นตายเลยยังไม่ตกนรกยังไปเป็นเทวดาอานุภาพของทำสมาธิเนี่ยบอกว่าคนเรามันไม่มีเวลาว่างถ้าว่างแล้วมันจึงประเสริฐใจจึงมีพลังจึงตัดกังวลตัดความวุ่นวายได้ชั่วแวบหนึ่งมันก็ยังดีเหมือนกับบุคคลที่ตาบอดมาแต่กำเนิดพอเห็นแสงเดือนแสงตะวันเพียงแวบหนึ่งพอมองเห็นโลกได้ที่จะมืดไปก็ยังดีกว่าที่บอดตลอดชีวิตเรียกว่าคนเห็นแสงธรรมะครั้งหนึ่งก็ยังจำได้ไม่รู้โอ้ธรรมะคำสอนคุณเจ้านั้นมันสว่างไสวเลิศประเสริฐดีใจเมื่อคนตาบอดได้ลืมตามาเห็นโลกครั้งหนึ่งแล้วก็มืดต่อไปฉะนั้นธรรมะนี่ไม่ต่างอะไรกันเลยคนเราที่ยังไม่รู้ธรรมะก็เหมือนคนตาบอดนั่นแหละก็เหมือนอยู่ในที่มืดเนี่ยถ้าได้รู้จักธรรมะเมื่อไรก็เหมือนได้เห็นครั้งหนึ่งแล้วก็หลงต่อไปอีกพระอรหันต์ท่านนั้นเนี่ยที่เป็นบุคคลที่ตาสว่างตลอดมืดแล้วมาสว่างก็สว่างตลอดไปฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าที่จะนำชีวิตของเราให้มีความสุขสงบกันบ้างไม่ใช่ว่าสิ่งนี้จะไม่ใช่ไม่ดีสำหรับเราเป็นมงคลชีวิตสำหรับเราเป็นเทพาอารักษ์ที่จะรักษาจิตใจเราทำเท่าไหร่ยิ่งมีความดีเข้ามาหาเราตลอดไปทำจิตทำใจได้นี่มีแต่ความดีเข้ามาความชั่วจะไม่มีเข้ามาหาเรามีแต่สิริมงคลมีแต่ชีวิตที่ประเสริฐอย่างเดียวเอาละโยมถ้าใครมีสติปัญญาก็เข้าใจได้นะที่พูดที่บรรยายมานี้ชั่วระยะหนึ่งก็คงจะจับความเข้าใจได้ว่าอะไรคืออะไรเราก็จะได้มีนิสัยมีการประพฤติปฏิบัตินำชีวิตของเราให้เข้าหลักเข้ามุมถูกต้องในข้อวัดปฏิบัติคำสอนพระพุทธเจ้าให้ยิ่งขึ้นไปวันนี้อาตมาก็เห็นสมควรแก่เวลาขออนุโมทนาความดีที่ญาติโยมได้มาบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำจิตใจของเราให้สงบระงับจากอกุศลทั้งปวงก็ขอให้ญาติโยมทุกคนจงมีความสุขความเจริญในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเตือนธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะโมตัสสะภ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปชิตตวานิรุชชันติเตสังโฆปะสโมสุโขติโยมนั่งตามสบายวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่พวกเราชาวพุทธได้มีโอกาสเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมเนื่องในงานธุดงค์เนสัญชิกังธุดงค์ด้วยการจัดให้เกิดขึ้นในวัดบัวลอยณสถานที่แห่งนี้โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสมีเมตตาธรรมที่ดำรงหลักปฏิบัติในการทำให้เนสัญชิกเกิดขึ้นในวัดบัวลอยอาตมาในนามผู้บรรยายธรรมะในคืนนี้มีความรู้สึกว่าเป็นฐานะที่สมควรแล้วที่พวกเราชาวพุทธกระทำสิ่งที่ดีงามที่พุทธเจ้าทรงสรรเสริญทรงยกย่องได้รับปรมัตถธรรมด้วยการประพฤติปฏิบัติเป็นพุทธบูชาเป็นการปฏิบัติบูชาฉะนั้นญาติโยมก็เป็นคนหนึ่งที่มีบุญมีกุศลที่จะได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาและประพฤติปฏิบัติด้วยการฝึกเนสัญชิกด้วยการเข้าสมาธิให้เกิดขึ้นการที่เราได้มีโอกาสอย่างนี้ก็ถือว่าเราได้อุทิศตนเป็นการปฏิบัติอันสูงสุดแม้แต่สมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงยกย่องธุดงค์ข้อนี้มากถือเป็นธุดงค์ยอดธุดงค์ด้วยการนั่งไม่นอนตลอดราตรีหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงยกย่องโปรดพระธุดงค์บอกกับพระอานนท์ว่าพระธุดงค์ที่สมาทานธุดงค์ต้องการจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเมื่อใดได้ทุกเวลาไม่ต้องรอพรุ่งนี้เช้าถ้าพระภิกษุที่สมาทานธุดงค์จากป่าก็ดีจากป่าช้าก็ดีหรือจากประพฤติปฏิบัติอันข้อวัดก็ให้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ทันทีเพราะพระองค์ทรงยกย่องการถือธุดงค์ธุดงค์แปลว่าขัดเกลากิเลสตอกถอยกิเลสชำระกิเลสให้เบาบาง เพราะคนเราเนี่ยมีกิเลสในการกินกับนอนแต่ที่จริงแล้วสภาพร่างกายคนเราก็ต้องกินกับนอนเป็นเครื่องพักผ่อนแต่มันมีความอยากเข้ามาเจือปนก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัตินั่งสมาธิได้ดังนั้นเนสัญชิกข้อนี้จึงเป็นข้อ
ธุดงค์เพื่อให้เราเนี่ยไม่ง่วงเหงาเขานอนกำจัดความง่วงเหงาเขานอนดังนั้นถ้าเราถือนั่งตลอดรุ่งได้จิตของเราก็จะเบาบางจากนิวรณ์ความง่วงความซึมความอึดอัดขัดเคืองก็จะเบาบางลงฉะนั้นการถือธุดงค์เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงยกย่องเป็นยอดบุญเป็นยอดการปฏิบัติเป็นอุกฤษเป็นการที่กระทำให้ถึงซึ่งมรรคผลได้เร็วเป็นการเสริมสร้างบารมีตนให้มากขึ้นทีนี้การปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องเข้าถึงตัวกำลังที่เราจะปฏิบัติให้เกิดเนี่ยให้ได้ผลเนี่ยต้องเจริญปีติโสมนัสเอิบอิ่มเบิกบานในจิตใจทำให้ใจของเราเนี่ยลื่นเริงในหลักของธุดงค์การที่เราจะทำให้จิตใจของเราลื่นเริงเบิกบานเนี่ยเราต้องเจริญสติปัฏฐานสี่จึงจะถือธุดงค์ได้แต่สติปัฏฐานสี่เนี่ยถ้าเราถือธุดงค์ข้อเนสัญชิกเราก็งดการนอนงดฐานหนึ่งคือใช้เพียง3 ฐานเดินยืนนั่งไม่นอนแต่เมื่อกี้พระคุณเจ้าท่านเจ้าวาดพระเดชพระคุณได้บอกว่าทำสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยท่านเจ้าวาดองค์ก่อนได้ทำมาก็เท่าที่จะทำได้บางคนก็อยู่ได้แค่เที่ยงคืนบางคนก็อยู่ได้ตลอดสว่างก็นับว่าเป็นของฝึกที่ทำได้ยากฉะนั้นการฝึกธุดงค์ในสัญชิกเนี่ยถือว่ารวมหมดรวมการบวชการประพฤติปฏิบัติอยู่อันเดียวหมดบางแห่งเขาก็จัดบวชเนกขัมมะบวชศีลจารินีหรือบวชชีพราหมณ์อย่างนั้นก็เป็นการสร้างศีลบารมีเนกขัมมะบารมีแต่นี่เราเข้าถึงอุกฤษคือการถือธุดงค์คือการไม่นอนท่านก็ถามว่าเคยไปเทศที่ไหนบ้างในการบวชหรือว่าปฏิบัติแบบธุดงค์บอกไม่เคยมีแต่บวชศีลจารินีหรือเนกขัมมะแต่ที่วัดสังฆทานนั้นทุกกึ่งเดือนจะมีญาติโยมมาทำกันทุกกึ่งเดือนแต่ไม่ได้จัดงานแต่เขาทำกันประจำทุกกึ่งเดือนหรือบางทีก็ทุกวันพระก็จะมีเนสัญชิกกันแต่ว่าเท่าที่คนจะทำได้ที่คนทำได้สังเกตดูก็คือพวกที่เคยฝึกทำบ่อยๆไม่เกี่ยวกับร่างกายว่าคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวโดยมากจะทำได้ทุกคนถ้าบุคคลนั้นฝึกสมาธิเป็นสมาธิตัวนี้เลยเป็นตัวที่ทำให้มีกำลังนั่งได้ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยอยู่ได้ตลอดคืนดังที่เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงมีสมาธิพระองค์ทรงอธิษฐานอยู่โคนโพแล้วขอตายในตรงนั้นถ้าไม่สำเร็จพระองค์ก็ตั้งสติมั่นคงโดยการหันพระพักตร์ไปทิศตะวันออกหันหลังสู่ต้นโพก็กำหนดลมหายใจคือพระองค์ทรงทำความเพียรมา6 ปีเนี่ยจิตไม่สงบถึงเข้าฌานได้แล้วแต่จิตก็ยังมีนิวรณ์
แต่พระองค์ทรงรู้แล้วว่าวิธีที่จะพ้นทุกข์ได้จะทำให้ดับทุกข์ได้นะวิธีเดียวคือที่เราเคยทำเมื่อครั้งสมัยเป็นเด็กๆใช้อานาปานสติคือกำหนดลมหายใจเข้าออกอานาปานสติเนี่ยเป็นบทอานาปานสติปัปพะกายปัปพะเป็นวิธีที่พระพุทธปฏิบัติได้ผลมากในสมัยพระพุทธเจ้าและสมัยนี้ด้วยอุบายการที่พระองค์ทรงกำหนดอารมณ์หายใจเข้าออกเนี่ยทำจนจับลมได้จับลมอย่างไรพระองค์ทรงพิจารณาว่าลมเข้าของเราเนี่ยเป็นอย่างไรลมออกของเราเป็นอย่างไรแล้วก็พิจารณาจะเห็นว่าสั้นบ้างยาวบ้างหยาบบ้างละเอียดบ้างร้อนบ้างเย็นบ้างจนเกิดสมาธิคณิกะสมาธิเกิดขึ้นกับลมหายใจจิตก็จะไม่ค่อยคิดอะไรมากก็จะมีความรู้ความเห็นกายตัวเองตามความเป็นจริงหลับตามืดบ้างหลับตาสว่างบ้างใจสงบบ้างใจไม่สงบบ้างใจเป็นสุขบ้างใจเป็นทุกข์บ้างใจเฉยบ้างเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วการฝึกอย่างนี้เราเริ่มเป็นพุทธะขึ้นมาแล้วเนี่ยพุทธะเกิดขึ้นแก่พวกผู้ปฏิบัติทันทีที่ตื่นขึ้นแล้วเบิกบานแล้วเป็นพุทโธแล้วแต่สมัยนี้บางคนก็ใช้อานาปานสติกำหนดลมอย่างเดียวก็สงบตลอดบางคนนี่ทำได้ตลอดคืนบางคนก็ได้ชั่วโมง2 ชั่วโมง4 ชั่วโมงสุดแล้วแต่ที่บุคคลนั้นตั้งสติได้ชอบแค่ไหนระลึกได้ชอบแค่ไหนความเพียรได้ชอบแค่ไหนชอบที่ทำได้เกิดขึ้นตอนนี้เมื่อคนเราได้เกิดการเข้าใจลมหายใจตัวเองแล้วเนี่ยจิตจะไม่ค่อยคิดอะไรมากอดีตที่แล้วมานี่ก็จะค่อยๆลืมเลือนไปอนาคตที่หวังไว้ก็จะค่อยๆดับไปก็จะเหลือแต่อารมณ์ปัจจุบันเห็นกายตัวเองนั่งเห็นใจตัวเองคิดแล้วจิตก็ค่อยๆถอนความยึดมั่นถือมั่นอะไรหมดไปเหลือแต่ลมเข้าลมออกสั้นยาวหยาบละเอียดนี่เป็นอานาปานสติที่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยยังก็ไปรู้เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องลึกซึ้งละเอียดอ่อนเนี่ยก็รู้เริ่มต้นจากการกำหนดอานาปานสติใช้กำหนดลมหายใจนี่เองพระองค์ทรงกำหนดลมหายใจจนได้ฌานปฐมฌานก็ถึงอุเบกขาก็ชำนิชำนาญในการถอนออกมาตั้งปีติใหม่ทำจิตให้มีปีติทำปีติเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยเป็นการกำจัดทุกขเวทนามากเลยจะทำให้ความเจ็บปวดความง่วงเหงาหานอนเนี่ยหมดไปและมีกำลังใจที่เห็นว่าเนี่ยอยากจะปฏิบัติมากขึ้นแล้วก็เข้าถึงบุญมากขึ้นเข้าถึงกุศลมากขึ้นใจเนี่ยผ่องโตขึ้นอยากทำความเพียรให้มากขึ้นจะเข้าไปถึงความสุขสงบมากขึ้นจนถึงอุเบกขาเขาเรียกว่าทวนญาณอนุโลมญาณหรือทำฌานให้เกิดขึ้นจนจิตเนี่ยนิวรณ์ดับไปการที่คนเราจะรู้เนี่ยต้องให้ความง่วงดับไปจึงจะรู้ความปวดความเมื่อยความง่วงเหงาหานอนความฟุ้งซ่านรำคาญใจความหดหู่ท้อถอยความลังเลสงสัยในธรรมะเนี่ยดับไปจะเหลือจิตสว่างอย่างเดียวรู้ภายในนั่นแหละจึงว่าอตีตังสยานอนาคตังสยานปัจจุบันนตังสยานญาณจะเกิดขึ้นกับผู้สงบใจย่อมเข้าใจในหลักธรรมพุทธเจ้าว่า
บุญนี่มีจริงๆนะสวรรค์นิพพานนี่มีจริงๆเพราะจิตเนี่ยฝึกได้สงบได้การที่เข้าไปรู้ไปเห็นเรื่องจิตใจเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยตอบปัญหาในหัวใจตัวเองได้ว่าการประพฤติปฏิบัติเนี่ยให้ผลแก่ตัวเราดังนั้นคนเราเนี่ยการปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยกำหนดลมหายใจเขาออกเช่นสมัยนี้ก็ใช้ว่าพุทโธพุทโธให้เกิดขึ้นพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นหรือให้ใจเข้าพุทให้ใจออกโธบางแห่งก็ใช้กำหนดที่ท้องว่าพองก็ว่าพองยุบก็ว่ายุบพองก็ว่าพองหนอยุบก็ว่ายุบหนอหรือบางแห่งก็ใช้สัมมาอรหังหรือกำหนดรู้จิตเกิดดับเป็นวิธีที่เข้าไปถึงสภาพจิตใจของตัวเองเพื่อค้นหาความสงบเพื่อหาที่เกาะของใจที่อยู่ของใจแต่หลักของอานาปานสตินี่มีอานิสงส์มากคนโยมมาวัดเนี่ยทำงานมากเหนื่อยเป็นภาระแก่ลูกแก่หลานเหน็ดเหนื่อยมากแกเข้ามาวัดหน้าแกนี่มีริ้วรอยเรื่องที่ความเหนื่อยเหน็ดโทรมมาเลยบางคน70-80เนี่ยเพราะไม่มีเวลาสงบใจพอมาอยู่วัดเนี่ยเพียงอาทิตย์กว่าๆเท่านั้นแหละให้ทำอานาปานสติหน้าตาเนี่ยเบิกบานผ่องใสขึ้นมาทันทีเลยเปลี่ยนจากริ้วรอยของความทุกข์โศกเศร้าหมองหมดไปฉะนั้นคนที่ทำอานาปานสติเนี่ยใจจะผ่องใสหน้าก็จะเบิกบานจะไม่มีริ้วรอยถึงความทุกข์ใจแสดงออกซึ่งหน้าฉะนั้นอานาปานสติเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยไม่หลงในเมื่อตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างมีเวทนาแรงกล้าจะคุมสติตัวเองอยู่แล้วเมื่อจะแตกดับตายไปเนี่ยก็ไม่ไปที่ชั่วจิตจะเป็นผู้นำวิถีของตัวเองเนี่ยไปสู่สุคติถ้าไม่ถึงนิพพานจิตก็จะเข้าถึงความสงบสุขก็คือการอยู่เหนือทุกขเวทนาฉะนั้นการทำอานาปานสติเนี่ยทำให้คนเราเนี่ยไม่หลงแก่ไม่หลงเจ็บไม่หลงตายเนี่ยเป็นที่พึ่งของเราคนเราจะหาที่พึ่งกันทุกคนที่ดิ้นรนทำมาหากินกันทุกวันเนี่ยเราก็ต้องการได้รับความสุขได้รับความถูกต้องเพื่อได้นำมาถึงชีวิตที่ดีแต่ทางโลกเนี่ยก็ได้อาศัยอยู่อาศัยกินอาศัยหลับนอนอาศัยมีชื่อเสียงอาศัยมีความสุขแต่ที่พึ่งทางใจเนี่ยไม่มีอย่างอื่นนอกจากศีลธรรมถ้าเราไม่ยึดเหนี่ยวทางนี้แล้วหาความสุขไม่ได้ในชีวิตนี้บั้นปลายชีวิตของคนเราทุกคนเราเนี่ยเราต้องนึกกุศลไว้ก่อนถ้าคนเราเนี่ยถ้าไม่ทำกุศลของเราให้ถึงพร้อมแล้วเนี่ยอะไรล่ะเราจะนึกได้ในยามเราจะแตกดับเราจะสิ้นไปเรื่อยามมีทุกขเวทนาเนี่ยจิตใจบางคนเนี่ยเร่าร้อนมากไอ้ที่เร่าร้อนนั้นไม่ใช่อะไรเพราะตนเองไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่ได้สะสมไว้จิตจึงเร่าร้อนคนเราที่เยือกเย็นนั้นเพราะอะไรมีความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้จะถึงชีวิตสิ้นไปในขณะนี้ก็มีความเยือกเย็นเพราะบุญกุศลนั้นทำให้จิตใจของคนนั้นเยือกเย็นและนี้การฝึกเนี่ยเราจะมาฝึกเพียงวันเดียวก็ไม่พอเราต้องฝึกกันมาตั้งแต่ตลอดไปเรียกว่าเราได้เข้าวัดเนี่ยเราเข้ามาฝึกเลยเข้ามาฝึกการประพฤติปฏิบัติเพราะว่าวิธีการประพฤติปฏิบัติเนี่ยไม่มีใครจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราฉะนั้นจึงว่าที่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันสั่งสอนพวกเราเนี่ยก็สอนเรื่องนี้เองที่พระองค์ตรัสรู้ก็ตรัสรู้ธรรมะอันนี้เอง
ที่ว่าท่านเห็นอริยสัจสี่ก็คือเห็นวิธีดับทำใจให้สงบนี่เองวิธีละวิธีปล่อยวิธีวางก็คือเริ่มต้นจากพระองค์ฝึกสมาธิทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งอันนี้เองทีนี้เมื่อเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้านะเราจะเข้าถึงด้วยวิธีใดถ้าเราไม่สงบแล้วเนี่ยเราจะเข้าถึงได้อย่างไรเราก็ต้องเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาอันนี้เองไอ้ที่เราให้ทานกันทุกวันเนี่ยเราให้เพื่ออะไรเราให้เพื่อสงเคราะห์ตัวเราและสงเคราะห์ผู้มีศีลธรรมสงเคราะห์ตัวเรานี่ก็คือเราต้องการสละความโลภออกไปความตณีออกไปเพราะใจคนเราเนี่ยถ้ามีทรัพย์ไปมากแล้วเนี่ยเวลาจะแตกดับตายไปจิตมันจะเศร้าหมองเพราะจะเอาของวัตถุไปเมื่อคิดถึงแต่วัตถุแล้วก็เอาไปไม่ได้ฉะนั้นจึงต้องทำเป็นทานให้เป็นทรัพย์ภายในจะได้นึกแต่เรื่องอารมณ์ที่เบาสบายนึกแต่สิ่งที่ดีที่ตัวเองทำเมื่อตนเองสละความตนีได้แล้วก็สงเคราะห์ผู้อื่นก็คือผู้มีศีลธรรมที่ไม่มีหม้อข้าวเตาไฟไม่มีเหย้าเรือนให้ท่านได้ประพฤติปฏิบัติศีลธรรมต่อไปงดงามยิ่งขึ้นไปเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปเพื่อนำธรรมะอันนั้นมาเผยแพร่มาให้เกิดขึ้นแก่พวกเราพุทธบริษัทการที่เราได้ทำสละความตนีของเราออกไปเนี่ยถือว่าได้ชำระกิเลสให้เบาบางและการเป็น